เขาอยากไอ้เทพมันก็บ้านได้เราไปเรียนแล้วก็ไม่ก็เลยมันบ้านมันก็ไม่ใช่เราต้องเรียนกับห้องมิชนะแต่ใครไม่เข้าใส่ตรง chairman meeting chairman ของกันจิโร่เท เว้ยนี่ไม่ใจกายมีละครผมนะอาการเฮตอนมงคลชนิดกงลูกทุกโปรแกรมเฮตานเท้าข้างทันทุกกระนั้นทุกโปรแกรมเฮทุกก็เสียบตรงไหนก็มงคลจะทุกดรอนไอ้กงสกูโปรแกรมก็เสียบเหมือนกันก็เดินนะคงลูกเอาไว้ใส่คงลูกเขาโปรแกรมตุนดานนั้นไม่เดินนะคนเขาพวกไอ้ก็เทก็มงคลจะตัดบางคนเช่นทุกอาการเฮอันนั้นไม่ตรงตามก็เกี่ยนั้นไม่กลัวที่เขามาตั้งใจขังเขาหนักครั้งทอร์ก็จากกระใสเฮจังในไม่ตรงเซมินาร์เฮดราในใกล้กว่าอีกคนนะกระดมเฮดราในแต่เราในตรงที่มีก็เตรนะแล้วคนคงลูกเกมีกันก็เตรนะinaugural sessionชนะก็นะบิเลสตรง chairman Donor Education Officer JDU Nonete ทุกสนาเราตรงเทก็มีคนที่กับขังสีเดนะขังน้องไม่นายที่น่ะไอ้แต่น้องมาแค่ที่น่ะก็ไม่นี่กายกับคนอันนี้สากตามุนที่น่ะก็มันจะร้อนนี่เตตรงไซตรงเลสโอทริตินกวยนี่ตาเราเทคนไม่ได้รู้เขามาลังไม่ไกลคงตรง President วิลวนที่นี่แกเรานะแกชอบ honor กับสุรเทเอาเกิดนะดรานี้เบธนีบัพติสต์เชอร์ตรงพาสเตอร์ดรานี้ที่นี่เบรสันที่เราตัวน่ะพาสเตอร์ดรานี้แกตั้งมาตรงไหนผมนะเบธนีบัพติสต์เชอร์ตรงพาสเตอร์ดรานี้ละสารก็ไม่ปูโอ้เขาบอกกอลไม่เตะกลิงทุกไม่ทุก district supply officers นะ civil supply department ก็ไม่ทุก DSO สุนะพงษ์เรา retire ตรงไหน retire สุไม่กันก็แต่อารามเบธนีตรงพาสเตอร์เตะพาสเตอร์พงษ์เราว่าไม่กันก็มาเล่ากันนะPasar pun bam gam tu malau kana kum na kamai te kading khano ko mai to pasar se so so de kamai betini to pasar gam phong tu nge but ai pension phang me pu de DSO so na ai pension phang me pu de kum jang kan ai ra wong tong tan to pasar to tani ai tu lo tu lar ge te na kum na dra nai khau we program na me pu yes order so na ko tho bo gol mai lat tan na sa lo me pu de kum na kamai he pasar so na tu lo bla ma ge kamai kan aiตัวบลาร์เกตนะขณะกระเท่าไม่ปุยเตะลิเซสายช่วยขณะกระไดมิสุไม่ปุยเตระนาลูเตระนามีไม่ให้เตระนา SIB ตัว officer สุนทรภ์ขณะกระล้างไม่ปุยลูกระล้างปุยเตระนา dentist สุน surgeon BDS สุนดักหูจอมตัวดักเตอร์สุนขณะลูกกระทุ่มวันนะก็ไม่ให้ขณะป้อขัดพอลงตัวมากันนะลูกกระทุ่มไม่ให้ก็ไม่คุ้มนะหลวงนะบ้านไม่เตะอันนั้นไม่ต้องภาษาสุนขังโซลันนะภาษาสุนทรมาแค่ตั้งกันนี่เท่ตั้งกันนี่เท่ถึงไปที่ก้มปุ๊บไม่ก็ไม่ให้Resignation tenders ตรงเท่นารามีนะพงเราตัวเราคนสานาใส่เฮที่กุมลูพงเราไม่ต้องภาษาเจ้าด้านไหนกุมเราก็ไม่บัดตัวที่เราเด็กกังนังนะกังนังมองเขากุมเราแกสโอร์สโรโต้ตันด้านไหนก็มูเดตาเราตรงเท่ไม่ตั้งนักก็เตะทอร์ไรไม่เขาให้ป้องจัดตัวน้องตรงลำเขาลุงท้องไม่ต้องปรีก็เตะด้านไหนเตะลุงตรงลิสก็ตัวกันกูเรียกเขาไม่ตัวกูควรเป่ามาลักไม่ตรงให้เด็กไม่ด้านไหนมากูควรเป่ามาลังไม่แต่นะให้เตระนะ president มาลังไม่ใครคงตรงให้พอจะโดนตรงดำตัวปรีกุมเราเราตรงไม่ตั้งแต่เขาพอไม่ได้เจ้าอินกา president ปุยนักยูเนียนตรงนั้นอาจจะนี่ก็ไม่เฮเสียงไม่ถูกไม่ Indian audit and account service ตรงบ้าไม่ป่วยที่ตัวก็ไม่ bulk retirement ลาร์นะก็ไม่เฮปุยไม่ตรงลำก็ไม่กระทายนะ research ส่วนก็ไม่บ้าไม่ตรงให้กุมจางกระดานนี้ก็ไม่สัตว์ส่วนหันนี้สารวัตไอ้เจ้าไม่กันก็ไม่นุ่มไม่กันก็ไม่เห็นดรานี้แต่ไม่ได้เจ้าไม่ได้เจ้าไทยก็ไม่ท้องไม่ได้เจ้าเห็นก็ไม่ IAS ก็ไม่ก็จำ service ก็ตัวก็ไม่ตาลำบ้านไม่ตรงก็ไม่ดรานี้ปริลาบ้านไม่เตะก็ไม่ปริให้เป็ดอะไรให้เป็ดไปก็ไม่พูดจำ history จำลำก็ไม่ให้เป็ดอะไรดรานี้ก็ไม่ปริลาบ้านไม่กันก็แต่ไม่พูดตรง history ตรงอะไรอุตสาหกรรมไม่ตรงอะไรไปฟังงำเถอะ
เอากระนาเสถาบกุมบาบะ Royal Chronicles of Manipur เฮกไม่ปาเทไม่รู้ก็ไม่เฮอินทรนัมบูบจงปรีปาเทกไม่ให้เอากระนามวยรังจำลำบูบามวยรังลำบูบปรีลาปาเทกไม่ให้คนหายเพชรก็ไม่เฮมาสากรณา2020ก็ตรก็ไม่เฮปุยไม่ขังก็ไม่กัดเปล่านะไม่ตรงบัลตีไทยเมนลาร์กันก็เล่าดีก็ไม่บัลตีไทยเมนลาร์กันปุยไม่คงตานไม่ตรงตานปุยไม่ตรงปรีเทกไม่ลาร์กันเถอะปุยไม่เร่รองไม่เร่เลี้ยงไม่เร่เจไม่เร่เอากระมารามไม่เร่อันนู้นก็เห็ดเขากระทางการไม่ได้ก็มันไม่กระเดียงง่ายตรงโซ่ทำไมตรงซ้ำถึงไม่ละสุดละเรากันเถอะไม่ตั้งแต่คนนั้นเนี่ยเราก็ไม่เตะอลูจิกมิสอลูจิกปาไม่เห็ก็ไม่เห็ร้านนี้ก็จะรู้พอได้สันตรง4%เถอะไม่จะรู้ตัวใครร้านนี้ก็จะรู้ตรงกับปูนิ่งนาเถอะก็มีเหมือนกันก็ไม่เห็น General Secretary โรงไม่นาการลูกพร้อมตรงโรงไม่นาการลูกพร้อมมันนี่พูดตรงไปเจนเซตีสุนัขพงศ์บ้าไม่พูดเถอะเพราะนั่นก็ไม่ร้านเตะสาเถอะไม่สกูลนี้ก็ลงก้าวก็สกูลนี้ตานบ้าตรงเงี้ยเถอะนะเพราะนั่นให้เท่านี้ก็ไม่ให้ไปร้านนี้ก็เดี๋ยวตรงนั้นไปก็มันน่ารู้เถอะเพราะนั่นก็ดีจีรู้เถอะนะด็อกเตอร์ตรงนั้นเขามันนี่พูดกับด็อกเตอร์เลยเรื่องไม่เท่าโซ่ด็อกเตอร์ตัวไม่ตรงเซอร์วิสตัวไม่โจ้ตัวไม่ลองตัวไม่ด้วยนั่นไปแล้วเถอะนั่นใส่ให้ใส่ตัวกระไรช่วยไม่ตรงที่มีเขากังเดิมไม่ให้ไปนะก็มันกงนะไม่ตรงนั้นให้Jiren Wang dan abam na kanti me goi ko sana swana ba me goi hetaw he centenary tana tan khana sabna ba me dong the me goi hetan na karam na hona ba me goi he to na taw he me dong hote po kai khamang he kan ting sang na ta me long tong district officer su dak mai he anu 1990s gan hote 1990s gan hote ko na ta me long phongan da me gan ko promotion phang dan naก็ได้เขา Directorate ของผู้สร้างกันนะคน Directorate of ต่อตัว Hills Affairs and Tribal นะต่อตัวอะไรตัว Tribal Affairs Tribal Affairs หายไปไม่ได้ไม่ได้ทายบางคนนะคน Tribal Affairs ของ Office ก็แต่ตานสร้างนะตาเรานะคน Retire ส่วนเป็นสินพังนะบ้านตรงเท่เป็นสินพังนะบ้านเมย์เป้าแห่เลี้ยงไม่ตรงลำคนนี้ไปนะกระทายเหม็นนะนี่ตายมันตรงเท่คนไม่บังเขาตัวไปจังโซ่ติกิได้จังกันดีเขาเสียส่วนนุ่งเว้ยตายไม่ต้องกันสุ่มทองนุ่งเว้ยเรนนะปริลานะไม่ต้องลำเขาปริลาไม่กันเขากันนุ่งเว้ยเรนนะเลี้ยงไม่ต้องลำเขามินนะกระทายกระรู้ได้เกิดบ้านไม่ไหวเท่ตายไม่ต้องตายกันดีเขาปริโลนี่ตรงไปนะไกนะทายนะบ้านไม่มาใส่กระสักไหนก็นะปดอันนี้ไม่ต้องปดใจนุ่งเว้ยความคุยนะบ้านไม่ปูมุตวาบาดูตนะไหนเขากันนะตายไม่จำ history เหตุการณ์มินนะบ้าไม่ต้องก็กลายเป้ากับผมเขาตัว BSc anthropology ก็ไหนก็ไม่ MSc anthropology ล้วนเลย anthropology ล้วนผู้ให้มันพูดตรง history ตัวเราก็เป็นไทยไม่ล้านซาอินทาวจาตนะอันนู้นก็เรื่องนะอภาวที่เหตุก็นะเลี้ยงไม่ต้องนำเขาก็ไม่เหตุก็นะกระทายนะผู้สินนะ retire สุดคนจะนึกไปกระทายนะบ้าไม่ผู้กระเทยทำไมก็นะสัมฤทธิ์จุนบ้านตรงนี้ก็นะชนตัวเสด็จตัวไอ้ของอ้ำเตะไอ้ของอ้ำเอาพอด่าเขากังนะนางสกูลตรง principal ตรง responsibility เท่านั้นจำตาเนี่ยเท่านางมาใส่ไว้ไทยมีการเขากังนะคอยจ่าตัวผมนะกังมีการเขาแต่เอาพอที่ช้ามาบุกนางเท่าโจ้ทำไมเห็นนาง introduce อะไรเดียวผมนะนาง introduce อะไรมีการเขาเท่ากายเลี้ยงกังตรงโจ้เท่าโจ้ทำไมกันสกุลมีการเขาในการเลี้ยงไว้หน้าห้างไม่บำปรีเลี้ยงไว้หน้าห้างไม่บำมีการเขาแต่ถ้าจะการเลี้ยงไว้หน้าห้างไม่ปูกันนะกังมีการเขาไอเฮตนะโน้ตสังกัมเฮเกตนะสังกัมปุ่งเฮก็นั่งทงกะก็นั่งสะเท้าประการก็ไว้ปริคัดสลามันก็เขาไว้ก็นั่งไอเฮกดินจางไม่ทำไมตรงปริเทนังลาปฏิโอก็ไม่ได้นั่งสนมึงบำนี้หน่วยที่เกิดทุสนปริลาเพื่อเป็นงานเขาดังเดียร์หักไม่ตรงไอ้คุณมีบำปริเฮตันสารวัตนะก็นั่งสรุนตาเทปริเทสารวัตเทนั่นคือการเทก็นั่งสังกัมประการพระนาตานิเทตนะก็สันดานเทสารวัตเทก็นั่งสารวัตนะก็นั่งปริลาโรนะด่าไม่กันก็เตลึงน้อยก็คุณเดียร์หักไม่ตรงนะใส่นัดไทยเราเติมเทกับหัวน้องไทยจะมังเทตนะก็นั่งปริลาโรตนะก็นั่งปอร์นี้ไม่ก็ไม่ตรงกันให้สร้างสามคนเจนทอก็ไม่ตรงกันให้ลารอนเทแต่กังเราเมื่อตอนนี้ไม่ตรงรนายสุนับไม่ตรงสกูลตรงออทอริตี้นะเขาเรียกได้ทนกูเว้ยไม่ตรงก็ไม่ตรงกำมงให้กังเรากันเขาแล้วกางให้ไม่จีเรนร้องตัวน่ะจีเรนร้องบ้ามีกันเขาให้ปุ้ยไม่ตรงกันเราเวลาตัวไม่ตรงจางเพราะน่ะไปน่ะทิ้งช้านะกันทิ้งช้าก็เพี้ยนนะก็มึงเถอะน่ะเสร็จเอาการตัวจีเรนร้องปุ้ยตัวไม่ตรงละกางให้สาวนะบ้าตรงให้ก็จางเพราะไม่ตรงปังเขาเลี้ยงไม่ให้
gang no bam gang ko ai sabab tong he oza ga mu mai ka gan ko oza ga mu mai ka bui de tong he ka jam la ri ki thau me gan ko hi thau me gan ko to ai pau da do nong dam hi thau gan ko ga mu mai ka bui de bam tong he ga mu mai ka bui de bam me de kham ko gam na ko mai he epidemic la da na ga mu mai ka mai ta na ka mai ka zan ne ko ta kan ne ga mu mai to ko ma ge te ke to ka bui de bam tong lam ta ka mai ta ko ta kan ne ko na nu ko de na je mai liang mai rong mai kan ni pui mai ko he tan na chro mai tong ram ko ta ka bui te mai tong la kang la ga lo ko mai tong karam ka pa pai na na ko he kai to ta za bam cham to mai jang ron na to bi jang kan na ka bui te ga lo ron na ka mai ko mai tong zo to mai ka kai pong na thai pa ni ko na jang to bi jang so ti ke mai ka bui te mai tong la kang he sin su bam to mai jang ron na mai he mai tong lam te mai ka bui te ga lo ron ka mai la kan ne ai bi jang ron kai liang mai he kung hak mai to a kai ko re a di sai liang mai ka piru ko tamai tong na ko na me te ka na ko to pai na dieng na bang khon chen to sai long sai ko me tong jaga ko to liang mai khat chana long dam bakhe nung ba area nung ba tong noi tong de sing to liang mai ka rong khat na dam bakhe ko me jang ko liang mai to long sai ka me gang ko to ka ling na new brand than chek cheng mai tong bam ni the khau kai ba mi he ko mai dong ko sai he chana mai bon phau me he ta kru kra me tong he sing ko to chim pha dam ne the nung ba ko me jaga to ja ko bo ding ong ko chim pha de the sam tha kai ruang kai gai lau gai chen chim pha de the om ta na oza de chana mai bo le ka nai he dieng ne tina me he gari thau me po to sa na ma chak ra ka ko gari thau me po to kram na bam chen thai ko bai ko thau dung me po hi yama ko te dung ne po to dirap na oza ga mai ka thai ko yama ko te dung pani om de chana me bo le gari he bai ke yama hi thau pani kana nai re na ting jing greng kai te ma sai surun na me la no me ka nai he mai yama thau ta ka mai oza ga mai ka nai he mai ka nai he chap cha me ka nai he pa na gang me nai the mai dru to ko bo tong lam te gan ngam da ke na kan di me tong sam he kai jang kan di ko tai me re kai ro me nong go re ka dai suna ba me kai ro me nong go re pai na ka dai suna kan phan suna pai na ka ro me go pa ro ko le u chi a ko kun pu kula ngan na bai ro na ka ro me gan pa le mai gan go pa me gan ko te ju kam tong lam ko ka se ta ro na mai da tan na ju kam he ta ngan na ko na ba ba me nong go re na ta sang hak kanak the ai ko na ba nong go re na mai tong authority he president he phong de na ta tho ta na si lo la the si lo de me gan ko te ko na gang de na nang ta manu ma he te na mai ko e de na nang bai bai me tong ko tan tin mam chin to nang gang sin de munu ma he te na mai ko e de na ka si to na mai tao ju kam he phong de na tao to tv ko we pa na ba me he asang ka sar agar na chana mai bon phau mai de de hai ka nai he tv ko ba me impact gang de istv company elite tv company agar na iscom company mai ko e he discussion ga me gan ko akai me ja chuna ko na represent chuna ba me he sai tv ko tin pum ha discuss he ai impact ko ja ne ka ko ngan khena chin to ja ne ka ko tv channel ka nai kang chin ka nai ka thum sa do nong the mai dong dam me gai na la ba nong the kom dan na ko me dong polit phung no ba me he se do kan to seminar ga ngona oza ni gai na tin na do me pu the ko me ja ko na oza ni aram me dong zar ko to pai na ka hak me pu ka the ko me dong thai diek me pu na pari ni la ro to anu de diek me to anu to pai na dieng na tin na ma ge ko me ja ko dieng na tin na me ko na oza tong sam au ko na mai ko e ko na la ro ko tho ta na sa ro ta na mai ko ni kan nai pa na ke ro na agan he ko na ko na ke ro mo ni da thung ko holding the ko me tong rong sai ke ro ko gang da na sai he ko me tong ka mong ko gang na agan nai pa mai sa me kung liak me tong agan ni the kai tang no me gan ko seminar do organize so me gan ko sai po ai khamang ne sana me bo le ka dai gan tang no me to program jam lai tieng kai hang me to karon gre kai hang me to pol lai kai hang me tong uro me tong di the no tong kadam ha kom na gang da na me he Dr. Dong Him Rong me ke gang na pani kamar na assistant professor suna ba me ke bai gang pani I don't know oza nung go ito ram ngoni saro pani abong Thomas se general manager DIC tamelong no ne na kamay ni ka jam tong timing sarap kang kom gang ni the ta na
ก็ไม่นี่ไม่กันแต่กันนำมันกังเทศนักไม่นี่กระดับเราควรจะปอกสังเกตเลยกังพระกายเห็นก็มาตั้งก็มีกันเขาให้ก็ได้ส่วนเซมินาร์ให้ตั้งก็มีกันก่อนนู่นตรงกระดำให้ข้องขัดตรงกันให้ก็มานายไปตรงนี้พวกบางคนจะไม่รู้เขาให้ข้องขัดลงก็ทุกก็จะกันให้ก็มาเซนซูร์ไม่ได้แท้กันในข้องขัดเซนซูร์นะไม่กวยให้ตาเราไม่กันเขาข้องขัดลงก็จะสารนะท่านี้มาเอาให้ไม่เขาให้ใส่ให้สปีกเกอร์ส่วนนี้ไม่รู้ก็รู้นะสารไม่ต้องนักการก็แต่ไทยเรานี้ไม่สบายเป็นการก็แต่บาตาสักไม่นายนะไม่ละกังไม่ตรงล่างนั่นจะไอไทยทุกมานี้จะไปตรงลำซ้ำเป็นนายพนี้คนนั้นทะเลาะผัวคนนั้นไม่ตรงสเปซสิทธิ์รวยเหมือนกันเขากระเกยนายพนี้ทะเลาะไม่นายได้ทั่วไม่ตรงอินเทอร์แอคชั่นโปรแกรมตัวนี้ก็นายนะก็ละไงพนี้ไอ้เป็นอย่างคนไม่กวยให้เขานะตั้งใจขังกวยนะให้ก็ตั้งใจหนุขังแต่ต่อตัวใส่ให้ไม่ตรงกระดำให้การประได้ให้ก็ลารอนะมาทั้งตั้งใจเหมือนกันเขาไว้ของในของทุ่มของตัวก็ลอยปนี้ก็เป็นอย่างคนนะพาลกันเดินไม่นุ่นกวยเห็นแก่กันยาวดันนะไม่กวยก็นั่นกันนี่จะเสกก็สวยของเทก็นั่นเลยเลี้ยงไม่เขาต่อให้กันเทก็นั่นปอกไปคำมันกันเทก็ลอดูคำกันเทก็นั่นปอกเทเจริญนะปราวุธ Good morning, everybody. วันไหนเรื่องไม่เข้าเรื่องไม่เข้าดำรงไปปูระวงตั้งทั้งคู่เทอันนี้ครั้งที่ไม่ไกลไม่ละครไกลไม่ปันตีเรานะลุงบ้าไม่การเขาให้กูมากริวนะอันนี้lalu ketai sabkanอันนี้ตรงปรีอันนี้ลุงว่ากันลุงกันมาตรงปรีเท่าไรตุกมาลุงเล่าบ่ตุบีลาสาวเล่าบ่ตุบีตาเล่าบ่ตุไม่ได้ketaiกริวของการไกนะจะเล่าไม่เราจะจังกูเอกันได้ไม่ก็ school ตรง authority teaching staff management body kedai sana namli kewena aku mak kabang gai mako aku matong institution dai na gai ma ren solo ko ma hai prospect pai nan na hang mai te pai na thung ku we thung ku bi ro be mai bam hai kazan tu suwe alongside ko school kha ga me khanai to na tu ai ni suweผมก็จะเล่าสั่นเมื่อกี้ใส่ไรมาใช่ไหมแต่ใครคุกกี้เงยฮักไม่ผมเนเจอร์ตรง beauty นี่เนเจอร์ตรง beauty นี่ enjoy สุดโตแต่ผมไม่ current ตรง beauty นี่เราเต่าตัวไม่ผมบอกว่าผมเงยฮักไม่ผมเขา schooling โลกผมไม่แต่เขาคุกกี้ไปนั่น encourage ตัวเอง inspire นี่ตัวเอง So, school authority, school founder, namely, women employees na bam dai ma position gai ma sungan lam na patan na ako ma social tong strong tong ni ma se non tong masa ta khang seba su ta khang kuma bam gai na arrange lo mam na office tan office tan arrange lo bam te ho di ai ni ai cái mày suni hageda là đi vào đây ai tôi cũng ngắm mà cái ai hay thảo luậnแต่เมื่อลงทั้งพ่อแม่ถาวรมันนำคนเราเย่เลี้ยงไม่ speaking จะเลี้ยงร้องไม่น้อยนี่ก็มาการไม่ลาต่อไปจะไปนั่งถึงกุฏิลาสักการะก็มาดูตรง school principal โดยงานนั้นนะครับวางนับนายเรียนไปเรียนราวังตะกี้ดังมาแค่เย่นะสินะดังมาที่มาตรงกับว่าตัวเป็นโซ่ไอ้ได้ให้ได้มาแค่กวางเอ๋นั่งดังมาที่มาให้ตัวเป็น reason จะไม่ได้ตรงตัวเป็นกันเชียงกันได้กระไกนั่นได้ไม่ต้องกระไกตัวเป็นโซ่นะอันไหนก็มาถามกันตรงไหนกระไกสมัยที่ตัวอันนี้ให้สนาเท่นะก็มาเสนอ
อันนี้สนาพวกมันอันนี้เรื่องร้องสาบานเรื่องร้องให้เรื่องลุงพักไปไม่ลุงใกล้ไม่ปรีทุกจังลุนขันโคตะไคร้ไม่ตรงน้ำนั่นเองก็บ้ามไทยเลยก็การไทยเลยนะแล้วแต่บายนะไปก็ไม่ต้องมิสทรีงักไม่ลาดให้ติกุมาก็บ้ามขันเขาลุงไปเลยตัวนั้นสาลกีปรีนี้ก็บ้ามขันเขาสาวงลองนะลุงบ้ามตะกี้ติกุมาลาดให้ที่ก็ไม่นะตะกันตัวโซ่ทำไมอะไรก็ไทยมาพูดไม่เขาไม่wonder ค่ะเท่ mystery ติกุมาลาบลาดไปกันตัวโซ่ทำไมก็มาคำว่าตรงนี้ก็มาอะไรแล้วไทยมันก็แบบก็ไงแต่ตัวพิสูจน์ตัวมันนั่นตัวพิธีอย่างบอกตัวพิตูนูมันก็ตัวมันตัวกันนะก็จิตก็ไงได้สามบับคนเนี่ยตัวนั่นจะน่าได้นะก็มาปรีเราเรานั่นนะก็มาปรีให้สมินาร์ลำเขามันก็มาเราเนี่ยสันไทยมังสินี่ก็บอกนี่จะเรานี่จะก็มาขัดนี่จะไทยจะเอานะลุงบัมนี่ที่กี่ตัวนั้นเราตัวนี้ก็มาตัวพิกจะรีเทนเขาราคาเปเปอร์เขาตุพรีเซนต์ตุพุยปุ่นนี่โซตัวนั้นอันไหนร้านอาหารแต่ก็มาเราไอ้ตัวเราวังที่กี่จะเลี้ยงอันนี้ลุงเท่าไม่ปรีแต่ลุงท่องไม่ปรีแต่เราก็บอกว่าโอ้ก็มันจะต้อง know your root to ปุ่นนี่นะตัวก็ขับบัมต่อก็มาที่ข้าที่งานได้เขาแต่ตัวบาดามคนนะใครเท่ตัวเบสินี่ต่อไป know your roots ตัวปุ่นนี่ตัวมันก็ know your leaders ตัวเท่ข้าละอันนี้ข้ามันไม่ได้ก็แล้วครับก็แล้วก็สายได้ตัวนั้นตัวนั้น exceptional ก็มาไกลนะใส่เราคนไกลตั้งที่ไกลตั้งปกิสาวไม่ก็มากับบางไกลฮักไม่เขาก็มาบางคนนะไปใน inspire way ไปใน encouragement ไปในรีวิวก็มาตรง know your leaders เลี้ยงไม่สามารถไม่รองไม่สามารถไม่เจ็บไม่ปุ้ยไม่สามารถไม่ตัววิเคราะห์ที่กุมมาท้าวตัวโซ่ตัวไม่ปรีนี่ไปนะคะไอ้ reverse นี่ไอ้ตัวเขาตรงเปเปอร์ที่เราไม่ตัวราคาตัวเดียวตัวรักษาตัวนี้ป้ามาเสียขายเนี่ยตรงเปเปอร์เขาจะเลี้ยงไม่ leader ท้าวลุงบ่าวขันโบลุงต้องการตัวโซ่ตัวไอ้ไทยไร่เขาเลี้ยงไม่ตัวไหนตัวที่ข้างลุงบ่าวบ่เลี้ยงไม่ท้าวโซ่ตัวมันลำเขาเองสาวให้เขาสาวนี่มาอันนี้เลี้ยงร้องตัวนั้นน้ำจันทุบเราเทมันก็ได้เลยไทยเลี้ยงร้องตัวนั้นพอร้องมาไม่หูเขาให้หูทำอะไรนี่รู้วงตรงนี้เองเลี้ยงร้องตรงจันพอกตัว1947เขาหนึ่งไงตัวละนาดุนนั่นดีแก่1947เขาพอร้องไม่จันได้เลี้ยงร้องตัวไหนไม่หูทักนี่ลุงที่มังอันนี้ไม่หูทั้งลุงวงไม่กันเขาอันนี้อุตตัวจันรอย identify สุบางคนบอกตัวไม่แต่อะไรสักตัวอะไรรักขันนี่ไม่ต้องมาเตะข้าก้มปับก้มปากขัดตัวหรอกยังไม่ตัวไม่ครอย It is a historically proven and undeniable fact that the so-called ethnic group of Impui, Liang Mai, Rong Mai, and Zhe Mai are the offspring of the same ancestral parents. Samito, Sabamai, Zapang Zad Impui, Liang Mai, Rong Mai, and Zhe Mai, Sabamai Kudo. Right, ancestral parents, Pipu Harakore, Lungpat Mai, Lungkai Mai, Nandu Nei. Mi hai
proof สุขมา evidence ไหนไหมคันนี้หักยูรับไหมตัวน่ะสังคมมาไหมกลิ้งไปตรง fake day ตัวไอ้สารนี้อาก็หักก็ราคาสักกันตัวน่ะ spelling หิมะ spelling เขาเหี้ย program เขาหิบะไม่ตายก็ไปก็ไก่ปอปอรวยหิมะ spelling หิมะตัวไก่ปุ่งไงเรื่องใหม่ตัวจะ MEI หิบะไม่ตาย MEI เดียนอยู่สามแต่แต่อาเซนเขาเลยไปปั๊มตรงที่ให้เรือไปนั่นเช่นนักเที่ยวตัวลานห้างตัวตรงตัวเราไม่ก็เมื่อกี้ก็ไก่ปอรวยอาจารย์นี้ไก่ข้ามังได้ไหมตัวได้เมย์หรือไม่ MAI ก็มาโรงไปทั่วก็มาสเปลิตก็มาเรื่องหินอ่ะแบบนี้ Z มาสามมาคืนนี้ Z ZEME กันนะกันอยู่รอยฮีกันอยู่รอยฮีมากันอยู่รอยฮีมาฮีบ้าไม่ไทยอะไรนะกันอยู่ตรง spelling นี่ฮีเจ้าตัวไก่ผมนี่นี่ทำไมอะไรเขาไม่มาตาให้เห็นอันนี้ขณะเขาลงมาตรงนี้นะสามตรงนี้ Yangmei group is the core unit in the ethnicity of these groups ให้ปังเขาไว้Yangmei तुम है core group खाते core unit of these groups before dispersion from their original about core Zawang Pongning which was later on known as Makwilong Day they identify or call themselves as Hana or Hamai the term Hana oblique Hamai encompasses the ethnicity of the above mentioned groups and is found used in the time at the time of establishment of new village. Mr. Athon Samro Niume of the Melong village, convener of the Hana Ethno-Historical Society and author of a book entitled Hana, recorded the first settlement ritual incantation of the Ramping Kabin as follows. Athon Samro to my Purai. Anyway, Makwilong to one pony Koroi, Lunkai to me to me. The way in the side. Sani Sabamte, Kasani Kasamte. Makwil to one pony Sabame, to one pony Sabame. Nam Zantai Sak Lung Makwil Long Di to Nenikona, Luong. And the Makwil Long Di Hore, Lungwong, but to me to my Luana Sangamde. Makwilong di Colombo, the high and you tap disperse about Tampa Mame who call a new Popeye, Nunray, Rai, Columcame Popeye, Nunray. To we Zanko na Kanuta identify about to so to me the Kataina Aton come to announce to a Aton to Nakawe, Rako, hey, Jiri Parking Ho, Samara Hotel to the Lobama Papa Pineza Putai at the Aton Samara Panai, come a new way, new Makai Hong Tong, come a by Napuna, Toto to Penila. ก็ได้นึกเขาจะนูท่านนั่นนะก็ไม่ให้ว่ามกันเขาก็ไม่เลยก็เห็นแล้วไม่คันเลยก็ไม่เลยทำไมฮานาตัวไม่ให้จะเลี้ยงร้องตัวน่ะพอมองไม่หูเขาถ่ายบ้าไม่ละกัน identify ใช่ไหม when they identify themselves with the name Hana ก็มาก็บังคนนี้ใช่ไหมก็ไม่ก็มาทะเลาะเทก็มาเรื่องคันนี้เองแต่ฮานาตั้งแต่บุลุงได้หักไหมเป็นไปประเดี๋ยวไปมึงกันเต้นใช่ไหมเรื่องคันนี้เราเองให้เขาที่นี่ก็มารีก็ใช่ก็มาเรื่องก็มาสาก็มาเนี่ยก็มาฮิโร่สาเราบุกเขาต้องมาฮิโร่มาแค่ก็ตัวสเตมันเขานี่ที่เราเนี่ยก็มาฮิโร่มาตัวไหนเฮนดาฮานารัมปิงกบินเนสวาแต่ตัวกันเนี่ยก็ไม่ลุงปัดเรสวางวงพงนิงก็
รำนำชิวไรสัวทำไมไรนึกอะไรกันได้นู่นสบายไม่ละกันแต่ก็มันโกบจนก็มันไม่นี่เลยได้สัวเฮได้ฮานารำติ้งกบินรำติ้งกบินlong ago ทำไมตรงเต้นได้สัวสมัย long ago รำติ้งกบินเขาไทยไกลเขาฮานาให้ลุงบังลุงให้เขาตัวเดียวลุงปารีลุงวังเฮตัวเองตัวกันเนี่ยก็ได้สมมติต่อกันนายก็เขามันใส่ถึงลุงปาลนะวังพงนิงเขานำสู่จีสุนะลุงเลยลุงเอวังพงนิงเขานำสู่จีสุนะลุงโลกคนนี้ตัวเองที่ไม่ต้องใจต้องกระเพาะตัวให้ก็มาให้รู้เขาตัวเองแล้วก็จะน่ะอันนี้จะเรื่องร้องยูเนียนเลยจะเรื่องร้องบาวดีตัวมาให้แต่สังกัดน่ะเปเปอร์วอลสุดนะไปนะนิ่งมาไม่ปังทั้งอะไรตัวนี้ relationship สิฮัทนะมาตากันลงปาราเวนิงso 2010ให้กลมได้ไม่เขาแต่ให้กลมสุดว่าไม่ให้เปเปอร์วอลไม่ใบไม่ตรายใบไม่หูตัวไม่ซักหางไม่ตรงเท่อันนี้จะเลี้ยงร้องตัวละดีจะเลี้ยงร้องบาวดีกันจะเลี้ยงร้องอินเดียนฮัดดี้กันกายนะบ้าไม่ให้เขาสิลังเท่ตัวน่ะร้องไม่เลยเลี้ยงไม่เจไม่ปุยไม่ leader council กันตรง council ตรง leader ก็ไว้ service organization ตรง executive secretary worker ไว้จัดการนะอาการม community hall ก็2010 August ตั้งรูปวินงอันนี้ meeting นี้ก็นี่จะเลี้ยงร้องยูเนียนเลยจะเลี้ยงร้องบาวดีตัวนั้นสามารถก็ให้ตรง constituent unit based อันนี้อุตานี่ organization เลยอันที่เอกมาอันนี้แค่เป้าสมัยเลี้ยงไม่ร้องไม่เจ็บไม่ปุยไม่อันนี้รายเนี่ยบ้ามาตัวซุ่มมาใครไก่มาใครกริวเขากริวเนี่ยตะบุยสู้ที่เด็กไม่ให้ reconcile สุดลงมาตรง negotiating table เขาพวกตัวนู้นนี่สู้ตรงนั้นอันนี้discuss กับเพื่อนสาวคนนั้นแล้วก็เรื่อง community ก็นะ try ปัจจัยตรง leader นู้น service leader นู้น social leader นู้นก็นะ meeting สู้อันนู้น meeting สู้เขาเตะอันนู้น meeting สู้ meeting นู้นแต่เพียร์กันกุศินัง of Dalong village สามบุตรไทยมาคนนี้หน่วยแต่สิ่งของเชื่อตัวนั้นไม่บริสุทธิ์เลยก็มาให้ผู้รวย paper กับ present ดีอันนี้ผมไปมาแค่ไม่จำพวกอะไรบาวดีเลยยูเนียนเลยสิเรื่องน้องยูเนียนเลยตัวสิเรื่องบาวดีนะไงบ้างมาตัวไม่ให้ไงมาแค่อันนี้รวยกระทันขับผมพลังละสุดที่โคตรนะ paper กับ present ไว้ไม่ได้ลงแกงสาวไม่พูดไม่กระสับถ้าบางคนนี่หน่วยก็บนตัวแค่ของนี่ลงแกงแต่นี่ก็ได้พูดได้อันนี้ตรงปรีเขาอันนี้ตรงฮานาตรงปรีเขาก็ไม่ไทยมินนะไทยทุกนะไทยบ้านไม่พูดกระบอกอะไรให้ผู้คนรวยก็ไม่ทันแล้วนะก็ไม่เปียบเปรสินข้าสุขให้นุ่มแต่ก็ไม่สินน้องไรก็ไม่ได้ให้เนี่ยให้ก็ต้องเปเปอร์ต้อง proposal ตัวอันนี้ให้ก็มาตัวบ้างนะใครให้ตัวจะเลี้ยงร้องตัวคนรวยจนจำเอาไม่ปารีตัวอันนี้ไรเขาผู้ปกนั่นเลยสาวเราก็ไม่สาววงก็ไม่จันคนรวยก็เลยวงเดินอันนี้ organization ให้ฟ้องสุดที่เขาตัวไม่ตรงนี้ก็ไม่ให้แต่นี้ฟ้องสุดแต่นี้ solution มาได้แต่นะคำกันนี้ให้น้องแต่นี้ให้น้องให้ตรงก็ไอ้เป้าลงแกงคนรวยก็ไม่ก็สุดสารไม่ได้ให้แต่นี้ได้สวะเลี้ยวฮานาลุงกุมจิวรำติ้งกบินกันอยู่ปาเลสวะให้เป้าเรื่องสามัญที่นี่สวงพนิงกุมน้ำทวนเนสวะปลวงลุงพุนเนสวะไปเบกลุงมลัดสุเนสวะลุเนสวะด้วยมันเนี่ยให้ตรงปริกนี้สักlong ago
ไรเท่าไรเลยนะเขาฮานาสามไม่ให้รำติ้งกับเบียงกันเลยลุงปนาจวงพงเลยก็นำชีนำตัวดิสูนะลุงเล่าไว้ได้ที่ไม่ต้องปรีได้ให้เจอไม่รู้อะไรรีพาชนะสารเนี่ยไม่ตัวอันนี้จะเลี้ยงร้องสาบานไปตรงกลาสัมแต่จะเลี้ยงร้องตุจันพวกทั่ว1940เป็นคนฝรั่งไม่ตรงได้ให้หูทั้งเรื่องนี้รู้ว่าไม่ตรงได้กระทั่งตรงเราไม่ให้กันคนลุงปารับตรงเราไม่ให้หูจะร้องจะเลี้ยงร้องจะคัมโพสนะคัมโพสิตเนมเขาฝรั่งไม่มาพูดชาวเราก็ไม่ก่อบังก็ไม่จันทร์ฮานาตัวนั้นก่อคนนี้ตัวนั้นไอ้หลังไม่หลังก็ที่นั่นก็มาชาวเรานี่ตรงได้หลายที่ไม่เลยก็มาตัวนี้ เรื่องร้องสบายไม่ให้ท่อซะตัวทอร์ลงปัดตัวซะตัวลง migration route จะว่าจะท่านตัววงบางของเนี่ยที่กันได้นั่นเขาท่านอันนี้ตัวทั้งเรื่องลงวงให้ตัววงตัวที่ไทยตอกกายเขาเลยลงปัดได้ตัวสบายไม่ได้ตอกกันไหนก็เขาเลยตัวมหาตัวไปมหาตัวไปสามารถได้โรงเรียนมหาตัวไปสุดเลยนุกมามหาตัวไปตอกกับลงปัดได้ใช่ไหมมหาตัวไปสามารถไม่ตอกกับลงปัดไม่ตัวไปบ้ามตัวไปตัวรำติ้งกับบินตัวสามารถตรงได้เปล่าเดี๋ยวรำติ้งกับบินเขาเลยไอ้ตรงคือทั้งตรงตัวสามารถนั่งแค่เสร็จตัวรำติ้งกับบินเขาเลยลงปัดตัวมันก็นำดาวไรเลี้ยงไม่นำตัวให้ต่อสภาพไม่ออกลงสภาพไม่นำตัวเดียให้แต่งวงไม่เดือดร้อนออกลงสภาพไม่นำตัวไม่บางคนลงปัดนำสู้ตัวไอ้คนเรากูมาลงกันนะกูลงดีกูลงนะก็ล่าให้สิลงตั้งตัวกูลงปัดให้ตัวปรีตัวสังอันไทยอะไรไม่เคยสับตัวที่ไม่ตัวอันนี้จะเรียกน้องสภาพไม่คุยparents, ancestral parents, people hana hora loka menai kumetung. Ane long disperse mama gang kau, long tam mama hu kau, kabam kau long mama gang kau. Tawe tu na sabang kan tu so tu ite hana tu metung lakang ni. Sambil mai tu kesuai kedam korai, nam dau disu megang korai, saya kamera rasoi korai, lah pemetung labam teh. ไม่ขันนี่กัมพูชาเนี่ยสามารถจะรู้ไหมแต่รายเขาก็มาที่ไทยลงนี่ตรงไทยก็มาเลี้ยงเมนนั่นให้จะไปทำลงบ้างก็เรานั่นไทยบางคนนี่น้อยก็อันนี้ตรงเสียเมียนแต่สักครั้งมันก็มาให้ตัวกระบะกันจะกันเนี่ยตัวเลี้ยงมาขังตัวปันเนี่ยดูห่างจากตรงนี้เลี้ยงมาทำไม่เดี๋ยวทั้งทำไม่ร้องเขาทำไม่สัตย์พิจารณ์เขาต่อเสียงเขาต่อหลวงบ้านนั่นเลยต่อ district new district เรียกกัมพูปีเขาเซนาปากีเขานาคาแลนด์เขาเปรียน district เขายังไม่นู้นขัดตัวแต่ก็ได้ส่วนนั้นให้ตรง area ให้บัมเขาแต่หลวงบ้านไม่จะไหนที่ไทยไม่ตรงเลยยังไม่ตรง leader หลังเขาสาวมาไม่รู้เขาเนี่ยไม่แต่ก้มไปในสารดินก็ดินในดินเขาก็สารตรงแท้ Freedom leaders know your leaders นั่นตรง leader 的还要套说那种 leader สุรทำไมตัวไม่การเขาได้ไม่ตรงตรงโน้ตเขาจะที่เราเขาจะ freedom fighter เขา leader สุรทำไม education เขา politics เขา social issue เขา education เขา or any social other activities เขา leader ใจเรานะลุงเล่ากันมาหนุนแต่กตินนะครับตรงเรากตินเราก็มาเรียบสุขก็วันนั้นเนี่ยป้ามาสิ่งนี้ก็เรียบร้อยเขา freedom fighters ตัวละต่ออะไรมีนส่วนนี้เป็นตัว Indian freedom fighter ของที่ไหนนี่Indian freedom fighters เขาก็จะก็ไม่เรื่องไม่ปังอะไรกันดูดาวนี่ตัว recruit สุดแล้วนะ
About 10 persons were recruited to join Indian freedom movement under the banner of People's Movement led by Munho Jadonang from the Liangmai community. Jadonang Roy, India Dong freedom movement kazao mga ko katuang kazan bayan na People's Movement the kau kanetwe. May mo na so niya is subject to correction. People's Movement to me the kau magan kau day. I kau day liang man anu to we total kazao kambo to me to brief the goes along there. Kuma pri tu na sun hilau matong de kling kiuram kone noe marap ma kiuram bai ma hopam kone noe. Sometimes in 1926, 1925 and 26 Zangko, Silcher ko Mahatma Gandhi katong freedom movement tong campaign suna wone ito na sam sumagang ko katong movement ko kasaw ba man noon liang betong roy ten kamang samepu ano roy Gandhi te silcha ko ariu kang tana a contingent of 2,000 youths 100 boys and 100 girls organized suna Gandhi te silcha ko ariu nei tana kanu lu po na lam practice na lam na lu so na ariu kang arian sa ko nei tui mai ko te mai tong te lu so na so ka mai za ai kada so na ko te ten kamang sa me pu atang khulen dona kawe hai bam ko lung pa mai pu te kamang to rai organization te kamang hai za dono movement ko by na active so nai northern area to northern circle ko kamai commander so na liang mai ram ko commander to organize with te kamang that hai pu rai hai gan ko te kamala lu po na alam na ariu kang lu polo me go ne ka pang ko helo we mai tong pri he the great awakening to the Jaliang Baptist Association the Golden Jubilee tong publications na MP nam pure rai to me long me por rai hilong ba the great awakening to me bu khau tai ko me hilong me khan nei mai tong book the 1971 tong Golden Jubilee celebration nung ta release lo we me dong book ro la ba me te kamara lu te kuma pholo we kuma so lo we apau Gandhi so wang thi wang kin nei me thiu ri nga wang kin nei sri ngam wang kin nei den lu tong la kang the translation ko Master Gandhi is becoming a king. People begin rejoicing. We are winning the battle. Second stanza kar apau tu kiga lungmeng tampi rimin wang sauma ari pikum sanglam hai anam dita lage. Translation go. My grandfathers lived in the cave. No stoppage of flow of heads. There is no head like ours in other places. My village keeps on growing. I don't know about it. My day. กลูชนายก็สาวสดกินสโลปนี้ได้ไทยไม่หลังนะครับเป่ากันทีสว่างที่วังกินเนมาคิวดีงอวังกินเนสรีงามวังกินเนเป่าตัวกี่กะลุงแมงตั้มปีริมินวังสาวมาอารีปีกุมสังลำหายอันนำดีตาลาเกtuna mai lu sona lam na Gandhi te ariu kham aren so ko ne we I wang ta ma ta ka ne tu ko me ko ma ke do mai to translation we lo me te to de ba to sa la ke ko ma ten khang mang sa me po ke liang mai tong
freedom za don nang roi lead na Indian freedom movement ko rise for the responsibility la mai northern area ko circle la mai puwe. The Kamang was the commander of the people's movement launched by Zadonang against the colonial administration. As stated above, he composed a victorious song in praise of Mahatma Gandhi and led a contingent of 100 boys and 100 girls to receive him at Silchar. Being a commander of northern Tamil area, he was targeted first and arrested him and kept in jail and he died there. Freedom fighters, Zadon Nong lead solo the movement called Commander Kasana. Aina Tona Gaina, India Freedom Movement called in both Roma Puakare, Young Mepankorai. The name Nanagamay leadership is Amkrai Kata Nim Right, Kuma Zel called Long Nagamay, Kuma Kapati, Takane. Ai bài mà chỉ cho tôi có một rau nếp thì cửa sau là sáng cùng thế có một cái này mà gọi là Artale Ping Opsiang Village Lang Mei Village Artale thì mình tôi với bạn cái tôi phải nó cái điều này nếu có một số લોકો mình phụ thế. He was popularly known as Artale. He was born in Rebung Tamai clan in 1906. In those days, the then British India government established a mobile school for 2-3 years and then shifted to another village. The same school was set up at his village for about 3 years. In 1928, at the age of 14 years, he read primary school standard of education, primary standard of education. As the school shifted to another village, he joined People's Movement launched by Munhu Zadonang. After about 3-4 years, he attended class 6 course at Temulong headquarters again. There he read up to class 6. Part of the People's Movement, there was a protest against the British forced labor and no tax movement was moved. Later, he joined and helped the Indian National Army, INA, as interpreter. He was honored as freedom fighter by the President of Indian Republic on 9th August 2004 at the Rashtrapati Bhavan, New Delhi. He was also privileged to enjoy freedom fighters' pension, and a women's market set has been constructed in honor and memory of Munho Artale, freedom fighter at Tamai headquarters. Tale Sawepo, the Lorong Union Kodipai, active roles in the program. Gandai Hare, Susugara, Konikamakas, Goes Woman Pute, Hagoma, Kamai Hani, Atong Indian National Army Hokazana, Freedom Movement Tong Interpretation, Kumatana, Freedom Fighter Tong, Title Bana, basically, Katong Benefinilla, local Mapo, Lama Banko recommended Hare, something. Artale was also an educationist. He was the first person who had acquired 3 R's. 3 R's in the Samapane, read, write, and arithmetic, with basic principle of education. 1928, he was admitted to primary school and had passed primary course from his village. Then he pursued further study and passed classes from Temulong headquarters Middle English School. He was good in mathematics and could secure 100 out of 100. Merit scholarship or Peace II per month was awarded to him. After passing class 6, government appointed him as a school teacher in 1934. He served the people as school teacher for 34 years and got retired in 1968. He was not only freedom fighter but also an educationist. Leader Hare, Lama Pankra, leader Hare.
Kuma hai go na hai Babam Bosini. Apart from Tinkamang and our Tale, the Fulani people had also suffered and sacrificed their lives in the people's movement against the British rule. Unfortunately, their particulars was not recorded properly. It was only verbal recording. The people who knew them are no longer with us. They had joined the movement and were arrested and put them in jail at different places. There, they were tortured severely and died there. They had become unsung heroes of the Indian freedom movement. Their names and villages are as follows. Lai Xiaobo of Guilong village was jailed and died. I mean, when you don't Kathai Lai Manun, freedom fighter to movement called Kazao na sacrifice na Dalok Kamen Nuntan, Nim na Rai na Zel Haulau na Zel Hau Thai Kamen Pang Thai Nu Hai. Kuma Kazan Kuma Sawa Mosini Highland Hakuma, I saw no Ponte, Kuma Hote Liang Me Pang Horo Ide Hai. Lai Suang Bo of Guilong, Bahwa Linang of Bam Rei Long, Kai Kham Bo of Bam Rei Long, Mai Poi Na, Zui Na Mai of Bam Rei Long, Huzan Q, Vizan Na Mai of Bam Rei Long, Reng Hibo, Vizan Na Mai of Bam Rei Long, Kai Hilau Bo of Maseng Long, Ngai Sang of Guilong, Hanu Pang, Hate, Kumgan Ru Tau Summit, Hanu Galu, leader freedom movement called freedom fighters to it at Zo, to it, Long My Power to Hanu Pange, Tai Long My Power talk to the Loma Tonde, my school don't recall Kange to it. Social political leaders of Liang Mai past and present. Social political leaders. Lung Lin Bo Salun Mai. Lung Lin Bo Salwa Zakha. Sinapati District Tangte. Zakha Nam Khawe. Mr. Lung Lin Bo Salun Mai was the first socio-political leader from among the Liang Mais. He was born sometimes in 1901 at Zakha village under the then Manipur Northwest Subdivision. The subdivision headquarters was installed in 1919 at the Melong, Khunzao. Mr. William So was the first SDO of Manipur Northwest Subdivision, the Melong. After some 3-4 years, the headquarters was shifted to the present location. The then Manipur Northwest Subdivision encompassed Henglep Block of Sampu District, Yanghulen, Razamai, Zakha, and entire Koburu Range, Western Range of National Highway number 2. I call Manipur Northwest Subdivision to the to any long side highway need headquarters, the Melong headquarters, the Melong Manipur Northwest Subdivision called Kazao area. Henglep Subdivision Goina, come a Kobru Range Goina, National Highway to Western area way, Manipur Northwest Subdivision Call. My take the Melong go in a Caribbean to me. I come a Suway, Megan Cote, 1954, 55, as I'm called. The Melong Manipur Northwest Subdivision to have SDO so my who let keep getting to the hotel. Come a guy who Tanghopo keep getting to the Kugipo senior knee, Niburutum, the Takato, go out on his ambassador to the Nome Pota. My pure, I got photo to Manipur to Union Territory, Bamagan Hotel, Hill Commissioner to Humamto. Hepure SDO Hotel Sana, SDO Kukulet Kibir Hotel, Camera, advice along. Nang application kana hilo to. Kuno na tong lambu way ten diudo na. I hope bame nang way that. I the Melong headquarters town has na pu company
gun license renew sekali di ta na new tang du lang tanga ma ke ai tong sadab local and the transfer to the whole to the non roi hito lambu ten diu lo na lambu no roi headman no go to signature collection to the diu lo na kuma signature collection na SDO roi kata address lo hilong ma city dai kuma roi hill commissioner mani important proposal lo the transfer so kan to nei to dei but on 1954 sam ho it way I come at the kamai bakte kuma 1919 ko Manipur Northwest on subdivision inauguration installed kilometer tingkum patai bu bai nametang lunglin bo samepu sakha tang ba ma pu lambu ko kai na lambu ti su na katong physical tan lo wei tue kuma lunglin bo te as the office ko recruit lo it is assumed that Lunglin Bo Lilmai was recruited to the service of Lambu, a grateful employee in SDO Temelo, SDO office in 1924, sometimes 24-25. He was the first government employee among the Liangmais. He was a man of strong will and firm in his determination. He had a patriotic spirit with courage. In 1934, the Meitei King Maharaj Surshan Singh was honored with the title of Knight Crown Star of India and Commander of British Empire by British Crown. To facilitate the Maharaj Surshan Singh, every community in Manipur was instructed to bring gifts and present to the king on his felicitation program. To procure things or article worthy of a gift to a king, Kabui Samiti had gone raising fund separately without consulting the Liangmai Kasanagar. Having come to know the movement of Kabui Samiti, Lunglin Bo initiated to raise funds separately for the Liangmais to give to let the people know that Liangmais also exist, live in Manipur. Lunglin Bo, along with Artale and Kasongui of Jiang village, started collecting funds from every Liangmai village. His initiative had sown the seed of community-level organization for the first time, though there was no formal structure of an organization. The information of raising funds separately by Kabui Samiti and Liangmai Kasanaga groups had reached to Mr. William So SDO Temelong, and he immediately called them together and advised them to go, not to go separately, but to go together. On the advice of the SDO Temelong, they raised funds together and bought a brass plate subject to confirmation from Kolkata and presented to Maharaj Surshan Singh. Lunglin Bo Samepu Liangmai Krapao Sakha Kumai Nam Hole. Kumai He Kutung determination ni Kuluni smart on the home go as the already Lambu Su County na Nimkai na Lambu to the sort of Lungla way to it. Kuma Bamagan Hote Maharaj Roshanpur, Maharaj Roshan Time Wong, British Crown right. Knight Crown Star of India KCSI Temetong title Kani Commander of British Empire Pute British Crown Rekata Sukhong Suna Award Katilo Metong Te Manipur Long Kolumbam by community go Rekata Sukhong Suna Kuto Felicitation Program Ko Present Akakatini Day Salona Driveway Hey Kutong present gift to the fundraise to come again for the Rakatu Kabui Samiti to the Sabakita. Kabui Samiti, my Nundre,
ก็วิ่งไม่หลังนะครับรองไม่หลังนะครับก็ข้าบ้างไม่ได้เฮาเลยนะลงเรียนไปเลยให้ก็วิ่งไม่เรานะครับที่ว่านี่ตัวเราไม่อันนี้ก็สร้างนักบางทีที่นี่ได้กันนะพุ่งเท่าเลยนะก็สร้างนักตรงพัน separate นะ race นะแต่บ้างไม่กันก็วิ่งเลยก็วิ่งสมัยที่เลยก็สร้างนักกรุ๊ปเดียวหายไปนะแต่บ้างไม่ได้SDO เลยท่านให้นู่นนี่ก็มันนู่นที่กรุ๊ปนี่ได้นู่นที่ขันได้ก็มากรุ๊ปหายไปนะแต่บ้างไม่ได้นะ SDO เลยก็กรุ๊ปนะนั่นนี่ก็เลยฟันนี่ collection เดกรุ๊ปนะสู้เขาตัวปุ่นอาคาเลสุนที่โยตุนะบ้านสุนนะที่เราที่กันนี่ด้วยไม่ได้กงแต่มหาราชสังผู้เขา present ที่ขังgive ที่ขังตอนนี้ไม่กันก็มันตัวนี้อุตกุมตาขดนี่ตัวสัมนารีให้ตัวสัมนารีตั้งนั้นนะบ้าไม่กันที่นะสัมนารีเขาตัวสัมนารีกันเขาตัวตากริวนุมาตุกริวนุมาเจกริวนุมาแล้วก็นี่ก็สู้ริมาแต่พอนายไม่ถึงนี่ไม่นุ่ยทำไมแต่ตากริวนุมาเกตุจังกริวนุมาเกก็มาตากริวนุมาไม่กันเนี่ยอันนี้วงขัง present gift ที่เขาตัวอันนี้ตุกุมาตานาสังนารีตรง intervillage feud ตัวเลยอันนี้ตากรูนุมาเกะโอ้ตากรูนุมาไม่ใช่ตัวนี้ตัวอันนี้ให้สุกการุนะปั๊บแต่ cleansing of souls sins ส่วนท่านนะเอาละครับอันนี้ตัวนุ่นนายไม่ตรงนายไม่ว่าแต่โกลอกรีมักสั่งตัวอันนี้ตากรูนุมาเกะตากรูนุมาเกะตัวอันนี้ตรง give the work give present ที่ไม่ตกว่าตานตัวตุกุมาตีน่ะตัวน่ะนะครับเขาได้สังวรเขาได้ใบมะเขือปากสังใบมะเขือนี่ตัวสุกกาสุกการอไม่ได้ตันไรนี่นะเท่ตัวน่ะสุกการอไม่ตรงตันมอสานตัวอันนี้ตากรูนุมะเขือตุกรูนุมะเขือแล้วก็สุกการอไม่นี่เท่ตัวสุกการอคำเรียนสุดท้ายก็มันจะสู้กับเราเขาเรียนสุดท้ายได้ไม่กันเขาแต่ก็มาสมัครสารเขาสู้กับเราเขาสุดท้ายเรียนสุดท้ายไม่กันเขาแต่รำก้อยนะเรียนเป็นแต่สำคัญเท่แต่วิบังเขาสู้เขาต่อแต่ก็มาสู้เขาต่อตัวนั้นแต่บางแต่พอได้มากันก็โรงเรียนเราสร้างไม่ปูเลี้ยงไม่ปูจะขาดเท่านั้นใครไม่ปูได้ให้ปูแต่ก็ติงกุมเขาตัวก็ไม่กันได้มาตัวเราไม่ก็ไม่กล้าไอ้อันนี้เขาคิดว่ามันไม่ได้ไอ้ท่านเขานี่ไอ้ท่านเขาแต่สิงห์เขาเรียนนำเขาเรียนด้วยสิงห์ตัวแม่นำแต่ตัวทั้งสองนักขี่บังด้วยนำบังด้วยสิงห์ไม่ปูน้ำท่านเขาเลยเฮ้ยตัวใบบเขาถูกสุนีเจ้าเลี้ยงไม่ปูโรงเรียนบอกใครเขาสุนีที่เกก็ติงกุมกันได้มาเกี่ยวกับอันนี้ปังเขาตัวเลี้ยงมาเลยตั้งปีแล้วนะลุงก็ไม่ปูกันได้ไหมเฮ้ก็ท่านโรงเรียนบอกใครเขาสุนีเท่านะไอ้ก็ท่านเขาเลย propose นะโรงเรียนบอกใครเขาก็สั่งเขาไอ้สู้กับเรา1934 first April เขาได้ก็สู้กับเราให้เขาตัวนี้ลุงนายไม่ต้องมาที่มันลงนะก็ดูตัวตาเท่าไหร่เลยแล้วใช่ไหม1934เขาสู้กับเราเราไม่ได้จะลงร้องจันปวดมาคนไรสุขไม่ตรงได้ไม่ก็สาวเรื่องก็มาจะเรื่องร้องสุขเป็นต่ำแล้วสุขไม่ได้สู้กับเราเขาละดิ่งเสียงร้องไม่ได้ไม่นุ่ยตัวน่ะสาวไม่นุ่ยสุขไม่นุ่ยกี่การกระดิ่งกูตัว1944 47เขาเลยดีก็มาสู้กับเราตัว1934เขาเลยดีก็มาสู้บาข้อตุกตัวเราไม่ก็มากินลาวันได้ก็มา
ราคาไม่เป็นตัวตรงนี้ก็มันลงเรียบมุงไก่ครอยจุสุกรอกตัวทุกสุกรอกเทนู่นไงไม่ตรง restriction tabu ตัวไม่ตรงไม่หน่วยสมัยตัวมาแค่แต่กริ้วน่ะงงเขาอันนี้ตาหน้าที่โคตรน่ะให้กันเขาเทจะเรื่องเก่ามาแค่ให้มันจะเรื่องเก่ามาจันกริ้วหาหน้าตัวนี้เก่าน่ะตามมาแค่อันนี้จะนอนนุ่นเทจนน่ะตามมาคนนี้ก็จะมองมันก็ไม่ก็จะจะสาดอะไรตัวไทยไม่ได้ถ้าอะไรนักเรียนก็ไม่ต้องกล้าสักไม่งั้นจะนู้นสักไม่ดิสูนำสูนสูบกันเขาราสวยฉันก็ลงไม่จันจะต้องให้แต่คำนึงผมจะคงให้ก็หมอลุงลินบ่ให้ social leader เขาเร่ pioneer เขาเร่เลี้ยงไม่ปังเขาไรจะเลี้ยงร้องไม่ปังเขาจะเลี้ยงร้องที่จะเลี้ยงไม่เขาเลยเท่าสู้ตัวจะสายใจลุงลินมันจะกระสันมูนุ่มมาไงมุงงามมาขายได้จนแต่สาวตรงไหนก็นั้นไม่ขอทุยโบได้ไหมทุยโบแต่ตัวนี่ก็เนี่ยก็เนี่ยมันก็ไม่ตัวสัตว์มาเลยก็ไม่ตัวนี่มันก็เนี่ยถ้าเฮ้ก็ไม่ทะเลาะเขาเลยไม่ควรตรงนี้ก็มาร้องเป่าเขาที่ลุงเล่าแต่เทนำที่รำของนี่ลุงเล่าเทก็มาวงจรพันของนี่ที่ช่างนั่นลุงเล่าเทก็ไม่ให้Twibo was appointed Joint Secretary of the Liaodong Union in 1951 and he was assigned to edit a journal entitled The Samdin. In the meantime, elders of the Liang community, Pari Wangbo, Pamai, Maisi Niumai, and others requested him to collect and compile Christian hymns for use in Christian fellowship meeting. He accepted their request to write a Christian hymn book in Liang Mai. He collected hymns and compiled to a book and brought it out in 1952. It was the first Christian hymn. It was the first Christian hymn in Liang Mai called Christian Louis. There was a directive from There was a directive from the government of India to constitute electoral college in every union territories. There was no legislative body. Constitution of electoral college was required for election of Rajya Sabha member of parliament from union territories. Accordingly, electoral college was constituted and election to the college was announced. People's representatives from every specified area constituency had become rather mandatory. Atuibo hai 1951 kore Liaodong Union tong joint secretary suna kata boy suna na journal akhat the something to me journal akhat newspaper akhat ko kata assign suna na to me editor suna tamang pane tamba magan kote India Union Vietnam Roy electoral college Union Tori Guai niko electoral college aga kasi din the day to na announce pa directive ka wong me ka ko Manipur khoni Union electoral college ka establish ba bamagang khote kata 1952 ko Liang Long may ganda nun roi kata tay nang tamay Aimol constituency ko nang election ding lawo na kata hoy sa kamay election ding le kuma 1952 hote kuma election kante electoral college to members na kamay ute kuma kata election today union ra kata sponsors ute nang siyempre katside ting kasi ano re campaign ta na nang union to candidates na ding so to na kamay union candidates na 1952 ho election to na korai the Haitang 50, Haitang first time loyal metang
territorial council to la kazanta bon kalai padal na 1957 ko ni nang kuma ding to to na kama ding dan na ku da moi the kuma hai tang hai 1957 ko Union Territorial Council members na election sulaw mai tang 1959 ko kata Zeliorong Union tong president sudah kata election sudah anda nora nang president solo naro tu na kama dona tuyu de 1958 ko rakat Zeliorong Union tong president sudah kamai tingkum ketum 1964 kamai Union tong president solo de kamai president subah magan ko Hagan ko de naga underground to national council NNC samay group right. Kata tapay na disturb suwi. Report misinformation raka underground nung raso na. Zalong union to India matong spy day. Ano to movement hay report siya ano to laya. Kuma disturb sa mga tong tayo ito na. Report sa law ito na. NNC, National Council manunroy. President tong, Zeliorong Union tong function ni pay na disturb sa na. Takalunong mga, impal khoroy na bang na, takalunong mga, sing zang tanong mga, kanhay sa na bang ko nito. Kuma saya kumpa metu ni utan tanu makai organisation tu singzang tanda organisasi ni dah. Kuma tapanu ma. Capital punishment mona timne threat, life threat suna tong la rana sawo kani hai tak pangama. Kata ni balokan tu deh. Ai kalau me foto. Kuma bai makai anu nagang metong nagang le anu kau kuma relation mga tano makaya na emisary diulo ko na masay group ka tawla na Zeliorong Union na tamba metanto nang niuto suppose ba matong day nimzai kai pu ko bel ko lo pu ko zel ko lo pu ko bel khang ne zamin kan anu da sab lao da thai su ba ko ne bai lo ma kham tan lo da kai lo phung ta khang ge ne transportation ni Thái số mà bốn tên đi xuân tăng na tăng quang mày phom thế nhưng nếu ta khai sinh đi số mà cái tên là prirana understanding phung ta mà tăng cái thế có mấy thầy cái thế có mấy thầy Zeliorong Union sao mà Zeliorong Naga Union tuo Naga tu mình là căn ta lâu tu là cái điều đó sao nè cái tu sự khó nó đi kì nó là simply bảo đảm cái câu Zeliorong naga tu mà tung la căn ta ngầu tu là na Zeliorong Naga Union hay thì cái sản phẩm của bạn bạn hay của tu Zeliorong Union tu cũng này tao sao bạn là cũng hay cũng mà quang là mày reconciliation tu Zeliorong Union le NNC ka ko reconciliation tu cũng đó là tao quang đó đấy kuma Aku makutong tam wakar na 1960 ko punglo na 51 koray 57 koray 57 koray pungang damay kamay nakatikong po 62 po ko mong dati kuma kamay tambam ko MLA Territorial Council member subamagan ko school punguta kamay lathaw lo kamatong social service ko de community lo kane tam loina tam loina goma ko 1967 ko 1977 ko de mai congress ticket ko ding the na bang ko ta NNC ka ma election boycott so de election boycott su pazam khrai naga mai go he vote law ma ke Denzenam kibir same po aimol constituency karong Simon ha comment ha kapure nomination partner
แล้วก็ไม่ว่าจะโบสภายนูที่มาหมดตัวกูกี้ไม่โบสพักพนัยนั่นเลยโบสลงนะดินสลามเตก็ตัวต้องไม่กันเสียชีเขาใจไม่กูกันตรงนี้ก็มาไปนะทุยโบสมาให้จะเรื่องยูเนียนขังไปนัดตันตลอดไม่ป่วยก็มาซ้ำนะสานะตรงของพระโคสุปราก็มาเดี๋ยวจะลองเด็กกูกันเทก็มา second term for the second ก็มาตั้งเขาก็มา election ก็มาบัมมาให้ตั้งเขาเด็กก็มา social service ไปนะส่วนนั้นนำเรื่องทางนี้ทางใน election นี้ก็ค่ะpastor นี่สลาวเตจะเรื่อง Baptist association ตัว president นี่สลาวก็มาอันนี้ social field เขาตั้งไปนะไงนะตลอดไม่พูดกันก็มาไอ้ตรงซ้ำนะสาวงนั้นนะราคาตรง1985เขาเซ็งเมรงตรงซิโลโนยูเนียนแอสเซมบลีเขาตัวเลยก็แต่ president ส่วนนั้นก็ตลอดเตะ second term president ส่วนยังกันนายไม่ป่วยว่า president ส่วนยังกันนายนะซิโลโนไม่เขาตั้งตลอดไม่ป่วยเลี้ยงไม่ตั้งเท่าไรเลี้ยงไม่พร้อมมั่งเดี๋ยวเลี้ยงไม่ก็มา second term Union President สุดท้ายเขาจะนี่ไปนั่นที่สตาฟสุกันนี่ไอ้ให้ตัวไอ้ก็สอบไอ้ไทยทั้งเจ้าเด้จึงไม่ร้องตรง Assembly รวยรับตัวไม่ต้องเขาได้ให้น้องตัวนี้จะเลี้ยงร้องไม่ยันให้จะเลี้ยงร้องสามารถจะหาไม่เก่าหรอกโอ้ตัวนี้ resolution หลักนี่หาไม่เก่าโอ้ตัวนี้สามารถจะระบำได้1959 กุมเลยไม่ต้อง resolution จะลารายกันตรงนี้1959 คุยหาไม่ก่อโคดไม่ต้องหาไม่ต้อง proposal แต่นี่รำดีกำมังสามัยเดี๋ยวเราไม่เป่าเลย proposal นี้ไงนายเป่าสามัยลงร่างไม่เลย second date ส่วนนั้นไงเท่ original สันเทก็มาหาไม่ก่อโคดนะเดี๋ยวเราก็ไม่ลงไม่เขาวางด้านนั้น1967 को होनी लोमाई खोरेनी हमें को होते ना जो एको ही लाओ मगे इंफॉर्मेशन खांदे 1967 को नहीं लोमाई खोरे जल्लों रों तुम्हें जानता है हमें कौर को हमें इन्हें कौर को रेजोल्यूशन लाते मैं तो second term confirmation तो ना सिंह में रों तो 1985 तो मीटिंग होनी हमें कौतर को होता रेजन लगे है खाओते कसा opposition नहीं opposition है कंधे है कोते कुमा तक कोते next annual assembly उन्दमांग माय हु होते कनु तो खातो जल्लों रोंग union reorganization committee माय कसा फॉर्म सुना union तो functioning कोते disturb सो करने राते Zilong Union Reorganization Committee popular na panel atoy betong first term khoni underground disturb na so gani second term godam khoni to samay Zilong Union Reorganization Committee ro disturb so takan to may tong disturbance te to we shini may to kumbam no makay अथई बते ककाई खोले वांगना माय का सारे वांगना जिर का सारे वांगना अटैक्स कोने फिजिकल अटैक्स कोने वांगना डिस्टर्ब कोने ते में लोंग जलियों solidarity तों मीटिंग खां तबा में को सिलोन को बास तो न वांग में का कोने जिर का सारे कता खोते इम्पोज होना जाय काय ना में आइने खाने न तो कुम डिस्टर्ब कोने जलादें को तों रेसिडेंट को Omega तो मैं सोंगाम तो कहीं में पू मैं रेवों में खामला मगे थे इन्हों ते नहीं हाउसी हाम पानु में तो सिस्टम पकान तो में फेस कंटे ने है वो एक ये है नंदा सुना यूनियन तो प्रेसिडेंट सुना कुम को है ये ना साब ना होते नंबर सुना काउंट सुना अनु मगे कौन ना लोनी ने पाने लुंग दाए ना कुम को लोग है कुम में तो रंग का वो में का होते ऐसा खुद आशा क्लब तो ना तेरे लोगों को खालिंग लोगे
asa club rồi Zeliong Dong Union Reorganization le Zeliong Dong Union ta ho ta sego ta la na ani sego ta la wrong so the ex president go the context so the prominent leader go the context so the apa rani to ngan ko pa ko na ari na hai ko ma ni long ma Zeliong Dong Union to form the reorganize so the ka na disturb so the pa tan tanu ma ba mine ai nó tụng lại bài tụng số tụng ai có hàng được xong nếu đông hồi mà có cái ta không ai về ai cũng bàn nụ mà cái nó nhiều lo nó hay là làm thay yo ba băm nụ mà cái reorganization cái gì này thì nó số hay là giàu sinh tiêu mà băm nụ mà cái tức là cái này bài số rồi cũng mà sự gọi hôm nay 26 round of consultation su cái này ai nín tàu đấy asa club to metong club member ai ni so na aga ko ta 1985 ko ta na office ai office ni ko kan the kuma pai ne kha disruption na kuma so ga to last ko to ka thai wang ti ki few min na few wang ti ki reason beli reorganization the beli reason to mang dong kuma defect we do defective hoda the constitution called elected members from among the Zeliong Dong should be the executive member of the union but the provision ka hilo pang na political elected member non right Zeliong Dong union the executive member so ni nei timetong pala hai ko re politics bulan na form thai na ba Zeliong Dong reconcile so long me tong constitution amendment body ka na so ambong ko mai ka pa khanik pa na active so na ko zawen hai gan pata thau la ka sa tu mu da kan oh Zeliong Dong union ko pa na active so mu ha oh ha oh spear puta apa tu panen terdelong tam agar handa kuma constitution men sodana elected member Zeliong Dong mana elected member no ni executive member so ni sama tong la kan dili so kan tong na ma kho ra politics ba din te na kuma reconcile so na reorganization committee le Zeliong Union reconcile so na tang ti tang sam na kan tong ni adong khanina ka de hai tang the kuma atoi boroi hai over the above Zeliong Dong metong liang metong Zeliong Dong khang tam metong over the above naga integration committee tong founder member ni sometimes in 1968 khota ra khoto naga restaurant na LGB ni khona gani so ha khau de naga metong leader way na way meeting na ni naga mai way he ka bam bai bai de long bam mai integrate su na ka bam khau long ti the ani pum tan pa ni tan la sa lo son kai pne to na Zeliong Dong naga integration committee ka anung te naga restaurant khoroi 1968 ko form so ni mono to me po monsang me putera chairman laute kata vice president laut vice chairman laute risang roi secretary sana naga integration committee to secretary to risang laute next year ko 1969 ko Manipur corona naga integration ngai na glue bam tina movement bam tina wai pula he effective so ni to no me hajang khoroi Nagaland ta ko na Nagaland ta na Nagaland ko ni kariu na aga pa ho ki se se ma si minister su ne su pa me na ha ko na na kuma wang na meeting kariu na central naga integration committee to na form so na bamazo roi chairman so na naga central naga integration committee so na hai khau te ni are sani me to
เข้าตัวนี้ที่ประเทศ members ส่วนไหนทีมส่วนไหนก็ไม่รู้ส่วนนั้นทางเราไป leader หัดส่วนนั้นโน้อยู่ leader ที่มาตรง heading เขาแต่ก็ไม่ว่าชัดต่อเราตรงนี้ก็ตั้งเขามาจีจวนังเมื่อนั้นถ่ายมาเข้ามาประเทศจีจวนังให้นี้อันนี้จะเลี้ยงร้องไม่ขังหรือใจไปนะกันทีนะแต่เราไม่พูดขาดเลยก็มาให้ทอร์เขา Soul Service Commission ก็เลยมาของเขาก็ตัดให้กระจายเลย1980เขา election National Congress พอที่เกี่ยวกับมา election contest สุดท้ายก็มา Minister State Minister นี่สุด State Minister นี่สุดเลย Cabinet Minister พอ Tribal Welfare Minister พอก็มาสุดเลยก็ได้สิมาทุกนาก็เจริญรง ZPC Zeliorong People's Convention Zeliorong People's Convention ตรงทีมเต Prime Minister Indira Gandhi เตอาริวของ delegation กันมันลีดจุดนั้นกันไอ้รานีรอย President เฮ้จะก็มองมาเลย Working President สุดนะก็ว่าเนี่ยก็มาเลย handle สุดตรงนี้ก็มา Zeliorong People's Convention Zeliorong Homeland ขัง separate สุดนะ delegation list สุดนะทับจังคนไร cabinet คนไรก็มาก็จะ drop สุดกันนี่นะก็จะ drop สุดกันเถอะให้ตั้งที่กุศลมาแค่resign ตรงการเขาตัวก็มาข้าศึกนี่กูต้องกำขนาดแต่ให้ตรงเลี้ยวลง delegation the lead prime minister เรียกกันมาลีสุดตรงนี้ separate identity separate territory union state น่าเย่ตัวมันสังกัดกันเด็กที่มาสุดตรงนี้ไม่ให้ for the cause of the Zeliorong people for the cause of the Zeliorong people เนี่ยก็มาหวยแล้วป้ามาสิ่งนี้ก็มาเลี้ยงรถให้แต่ราคาเขาก็มากระลาเขาวางเท่าเขาก็มา Hill Area Committee Settlement ตามกันให้สวย second term ก็ได้ราคาเขาได้ Joyce Chandra Roy resign แต่ละปาร์นะ Joyce Chandra RK Joyce Chandra Roy si minister สุวรรณทำไมงานเขาได้ Manipur Land Reform Land Revenue and Land Reform Act ได้ amend สุกันไม่ต้อง close ตู้เขาได้ตู้เขาได้ Section 2 ของ Manipur Land Revenue and Land Reform Act it shall extend to all over the state except hill areas except hill areas ไม่ต้อง phrase นั้นJoyce Chandra กันของลากันแล้วนะไม่ต้องเอกมันนี่ปุ๊บปุ่มกูนะครับสิ่งจังใครมา implement สุนีเนี่ยตานานี่ตานาคนนี้เด็ดไม่ถูกบิลค่ะ pass กัน assembly ไม่กันเขาได้ decision นั่นเลย Hill Area Committee ตรงเส้นนั้นใช่ปะคนนี้ Hill Area Committee ตรงเส้นนั้นส่วนนั้นก็ไม่ไปนะ oppose นะไม่ตาม assembly เขาต้องassembly ก็ตัวนี้ tribal ไม่ถูกไม่รอดได้บอลละเขาตัวเดียว voting เขาได้ pass นะบอลละมันก็แต่ไม่ว่าตัวไม่ตื่นนู่นนะ support กันได้ tribal ไม่ถูกกันนู่นนะสิ่งนั้นได้เรื่องใดไม่ตรง against ก็สู้เรื่อง assembly voting เขาต้องงำมั่ง bill ที่ pass กันตัวนี้ bill pass ไม่กันเขาได้ไม่แต่ตัว tribal ไม่ตัว interest hill dwellers ของตัวไปนะ affection ช่วยpolitics ตัวนั้น hill area ตัว committee ตัว chairman ตัว capacity ไปนะ president ของมา president ไปนะที่สิ่งที่นะไม่ต้องให้ land Manipur land reform land revenue and land reform act Central Act ไว้นะไม่ให้ president ตรง ascend ลาขังปัดไปกันเขา ascend ที่เราเรียวไม่ against the interest of the tribal people บิล pass กันเนี่ยตัวไทยอันนั้นตรงรังไว้เนี่ยเขาว่า
นี่เป็นเลนซีลิงวงนี่เท่ก็มาเลนออนเดอร์ไว้ให้นะครับวันนี้เท่กูบอกสุกันนี่ตัวเลนออนเดอร์ไว้นี่ก็พอสุดเดินนี่ตรงนั้นเท่แล้วสังคมไม่ต้องบิลตรงเอเซนต์ที่เรียวตัวนั้นดิฉันรู้กันตันน่ะสานะเอเซนต์ที่ว่าfurther re-examination ko return sa wang dana tanggal to may ito contribution time na kare ako ma dago may leader kare dito kuma sa loob nde matang ko tun daw sa me buhay may ni tolon menay kuma tun daw buhay ni kapu thái giải cần thế nào rồi nó thế nào đến đó nó long thong mẹ bụi có mấy cái nền tiếng chút nào mẹ bụi có mà tôi biết bụi xuống nào rồi leo đông union là xong rồi leo đông union đồng pion suy rồi leo union đồng pion su là thì cùng cái này cái thuộc phong long mẹ ta private high school tu nào thì mình long khảo Zaleo union rồi sponsor sumai private school khalin thôi mấy họ the school managing board trong chairman cái mày solo ấy có mà solo mà cũng mà cái mày đây hay thế school private school trong managing committee trong chairman solo mà tao union trong president ni sotari cái mày Union Dong President Sumatin Kumte, he was 1952-57. He was the only president. 52-57 เขาทำไมUnion Dong President มาจากกำปงโลเว้ก็มา Christian Endeavor ตรงนี้ members เจมส์โลเว้ก็มาลูบุกให้ลูกคนละคนก็ตัว contribution สามก็ตัวสิลังรงUnion tong pion suna school managing board tong chairman sudan hatang zilong union tong president sudan ko zilong mai khang tan talo to mai krapao emileni tam khatu folong mai poe tena pana ko samna ko salote man thonang te mukanda samang he me ko le to ta suite man thonang de tholo menai cái tàu hôm nay Gloria nó sẽ không khai bilo hay nó thường đang tàu cái tàu bụi thế ESD loại nó cái mày bấm bụi thế cái mày hay gram sibok số nào village level worker số nào cái mày ta lau khoản này mấy tầm mà tôi là biến mà khi nào district council constitution nào election suni oktomen to tan palaw na BLW khore palaw na tesi kausen to election ka jaw na election ko na tesi kausen to chairman sulowe kamai hato hu khode Christian organization ni pa ni involve so lo me boy kuma ra leo me non ka student anthem to na lu ka sa ni follow me dom lu to không có sản phẩm bằng phố, còn để xin công xin tổng election của lo, để xin công xin tổng chairman số lo này mới cuối, còn hai tổng liang mai tổng literature society tổng secretary ni tiếng sang là phong lo mới cuối thế, không khâu union tổng president hoàng số thế, union tổng president số na pal lao dana, nagao ho tổng vice president ni cũng tăng nói, còn mà leader số na thâu leader số lo bo đối cái cái này ngâm mày mà sai khai cái này thì cái đó hai tăng vấn đềเขาđi cầm bùi hai này thu nhập mình nó nằm thu nhập mình nó càng thùng hay chỉ nên thùng president số lo ấy hai này thu nhập mình nó thế cái mà đi cầm bùi này cái mày thôi ra khỏi đó uzao số nào số bao nhiêu này uzao tận tận bao lâu là resign số nào district council election của là district council election của sắp định là election council to president như sau thế 1980 hoặc 83 po sau thế cũng mà thế nên hai quốc có thể ziliang rong
Union Tamelong Zone tong Semen Su lo me tong Union tong President Sudat ai ko ma kagan kho kamare President Sumame kho talo tu me tan akha remarkable sumetong tan akha talo me to maram manun le aniu ziliang ro mai ka kho aniu kabang bite thore batong tori thore dot kan maram mai le aniu ziliang ro manun le kabang khon lung pa to ngai tu na sama me lung diang na lung na no lung ti me to ram dui lam kho boundary kho ram rai kho problem para ram to me ajang khol kam president general to president subham me ga kho maram me le ni zeliano mai ka kho ancestral land boundary to sukhong suni de sukhong suni nai maram me le ni zeliano mai boundary ka bam thai na hai maram me ram me zeliano mai to na gai bon no thorai ni kho me boundary to solo me kho de sukhong to ne encroach suru mage to me to memorandum of understanding ka maram union le zeliano union te ko tum pire ko me to agreement ka sa sula ka to me to agreement thai lai na akha de encroach suru mage to na to ni kuma kha ma to de atang mangai po tadi mai ka sa to thang khong e mangai bani school uzani sulawe BBA college sector organization sulawe hai tang mai zeliano union kani tan pa na talo te tan zeliano union ko tan na tamam ko election ni kame contestation na election ni ko na cabinet minister ni sulawe cabinet minister ni sulawe kuma katong kamay kagan ko kamay talo kamay tong te deputy inspector office te temelong tame headquarter ko hata katong constituency bang long ko tinete kuma linglo te employment exchange office ni tame ko te central information center to sheple temel tame ko solo te dai center tame ko phonglo te 33 11 kb sub center tame ko linglo te PhD building tame kani to shep ko long te ba ko ma mangai bani glau bom sini akhang song to lau de glau bom khon sini leader khasuna ka kan di khang ka za nu kho ta tan ji me tan ka sa to ta long me puwe de no the awang bo to phuma me mele pu the ma hani glau suna glau su ba ma gang khro social organization ko pai na luning ko na talong mai moi the mai hani kuma ka mai tamam ko zeliano su de union silong to president silong acting president silong te kuma acting naga su de union silong do ni acting president silong social and cultural secretary nehu su de ne silong te president liang men naga kati na rong di ni president silong ha ma school ko ni vice president silong LPF tong ni to hai Manipur sector to president sura to minister sura cabinet minister sura to ni ko ma ko te ko ma ka gan kho ko ma dong liang me tong saga festival sa me saga ni to hani government recognition ko ma parsu sura ta dong me ko khate ai ni ma ani ma ga na to so to be sura ko to thai ka ni ka sa lu mai young and present leader Bangkok manja khate ko minister no mai ni minister no mai ni law no khora ko social activities ko panel ko loning ning law no tamam poe ko ma forest service ni solo te forest service ko rai resign so na MP din na pini tam ko lo ko pote recommend solo tan talo kame tan sai te president Yama Student Union Town Sulaute, Joint Secretary General Student Union, Assistant General Secretary Naga Student Union Manipur, founding member of Naga Officers Club, President Naga Forum Delhi,
first gazetted officer of organized service เรื่องไม่ปังของมันอะไรไม่ช่วยก็มา also committee environment and forest consultative committee ทำตรงนี้ forest environment ตรงนี้ก็มา MP สุวรรณของสุราเว recipient of glory Indian award สุราเวให้ก็มาเรื่องตลอดไม่อันนี้นะครับแต่ตลอดมาปังของมุกลังนี่มานะครับอันนี้จันให้ต่อตัวแม่ก็สอนเลยร้องลี่เอลิสุน้องใหม่ก็บุยตัวเด็กพอร้องใหม่ก็สานนกาตัวน่ะพอร้องใหม่ก็บุยจะแม่อันนี้ก็ร้องไม่ปังขอก็บุยเหล่านี้แม่นี่ก็มันนายแบบนี้อะไรมาเกิดก็ไม่กี่การมาเลยตัวก็บุยตัวอันนี้ออริจินัลรักแม่ร้องไม่ดีเด่นนะทำไม่ดีนะเลี้ยงไม่เลยเจมคนนี้ภาษาหน้าก็สมัยตรงไม่ตรงเลย derogatory meaning Hindustan context ก็สายแต่ derogatory meaning ภาษาหน้าก็ตัวนั้นจังไรก็พูดตัวไม่เลยภาษาหน้าก็ตัวไม่ impose tribe names นั่นนี่ชิมคนนี้ไม่แต่ correction สุดท้ายคำ original สังก็ correction สุดท้ายคำตัวไม่แล้วไม่ก้าวเส้นร่องไม่ก้าวเส้นเจไม่ก้าวเส้นบุยไม่ยูนินกรำเลยว่องตรงนี้ที่การสังสีเนี่ยกรำว่องไปแต่ก็ไม่ MP กูบัมหนักมันนี่เลยก็ไม่ MP กูบัมหนักเขาไม่ให้สโลมาตุนุมาเฮตัวนั้นอันนี้มันก็นะ support สุดนะแต่ material supply สุดนะก็ไม่เลยดันนะไม่ขันนะก็ต้องเปรียบเขาเลยไม่ประสุตรงที่ declaration โทก็ไม่ MP สุดท้ายไม่ตั้งเลยป้าตรงนี้ก็ไม่กี่ประสุสุดนะรวยเราดูไม่ดู cabinet decision แล้วไม่พอดูก็ไม่เลยกระบวนตรงนี้ไม่ก็ต้อง contribution ไทยไม่เย่แต่นี่มูลนิธิไม่ก็รับมาบ้างแต่ไอ้ตั้งตัวอีกคนบอกสามีอีกคนบอกแต่นี่ไม่สุดท้ายอินเดียนี่ลีดเดอร์สุดแล้วแต่บุคคลนี้ปันเนี่ยตลอดแต่ MLA นี่สุดแล้วแต่ตามเขาอเมริกันที่เลี้ยงมันโดนเรื่องแต่มูลนิธิไม่ขาดทุนก็ไม่ MLA สุวรรณเมกันพอแต่เลี้ยงไม่ dialect ไอ้นี่ one of the major tribal dialects in Manipur governor recognized this so loud na school ko liang lat chana samnu kha to rong mai nun ni to rong lat ko roi samnu te exam ko ni long nu exam than ni de bang te plus 12 for jam le thani ro me long ni ko ma liang me ni class 12 for liang lat language paper sun ko ma samba meไม่เห็นที่คนบอกไม่ไม่เลี้ยงสุขภาพปีกันบอกตลอดไม่ตันนี่ให้ก็มาเลี้ยงไม่ปังเท่าไรตัววิตลอดบอกเท่าไรจะเลี้ยงลงไปตัว greater interest กันเท่าไรนักการมีตัว interest เขาตัววิตลอดบอกตัวไม่ตรงไอ้เป้าแต่ผู้เรียนตัวไม่ปังให้นี่เลี้ยงไม่ปังเขาตัวดีจะแต่ปังเองตัวนั้นให้ตัวเป็นสมินดาของ president เขาตัวแต่อีร้องไม่ไหวตัวป้าปั๊มนักเรียนก็สามสิบนาทีนี่ก็มาให้เริ่มมาใหม่อิลบายเขา leader education field ก็ social service religion อันนี้ใหม่นี่นายทุกที่ให้ไว้ตัวไอ้การนะครับการกุ้งอะไรอันนี้ไอ้เปเปอร์เรียกให้หลังทักวัฒนะไม่เห็นเราทำโอเคก็มา know your leaders สามีตรงตัวปีเขาเรื่องไม่ปังเท่าไรสาโคตัวสักไม่ปังเท่อันนู้นตรงลีดเดอร์ปังเท่เรื่องไม่ตรงลีดเดอร์นี่เท่เรื่องเราไม่ตรงลีดเดอร์นี่เท่นะเรื่องสโลตรงเท่สักสักคนสโลไม่คนเดียวกิ้งเราไปสังคนทั้งคู่เท่พอเรื่องงานกันนี่เท่ส่วนข้างสารวัตรใส่กระทันนะอันตรงซ้ำนี้สุโรเทกวยใน2011เขาอินเดียกอเมลทุนเรา2012ตรงจันวารีบุเขาพอลงไปตรงอินเดียกอเมลตรงเกจเลยกระต่ายให้พอสารก็ไม่ MP มันนี่จะเรียนไม่กับปนไม่กับบุยอินปุยรองไม่
ตนาปลอมไม่ตรงจันปลอมไม่แต่ไม่ไปนะการจะให้ไม่ตรงตานไว้เทก็จะต่อทุกการให้ก็จะต่อทะเลจะต่อทุกสนาพวกแต่การนี้ที่เราเนี่ยไม่ไว้ก็แต่กำบังก็ต่อใส่สปีกเกอร์ส่วนการเราเนี่ยไม่กันไหนแต่ก็น่าอีกจันส่วนการเราต้องไม่ก็แต่สเตจของคณะทารอนะบุโลกังพออบุงโทมัสเจเนเมเนเจอร์ TIC ตะเมลงคันนี้โนเน่แต่เขาไงบางคนเราคังจังหวะเขาเคยน่าดักเตอร์ลุงเฮมร้องไหมนั่นร้องไหม Assistant Professor มันผู้ผลิตนี่ไหนกันนี่กันจ่าทีนี้ของเราจ่าเท่ไอ้จ่าจ่ามาจูให้ลาตนะก็ไอ้ก็ทุกจันทุกชุดขัดเก่าไปถึงอัปราจิตาสายเตะก็แต่อย่างว่าทุกอัปราจิตาแต่มุนตัวโจบลูปีให้ตัวนี้ขัดใจไหมฮะก็ไม่ตรงสารนี่เด็ดเท่ผมจะกังนะการในจุดที่นักใจสังคิดเกี่ยนะมันตาคำตาเท่ที่ใช้กันนี้โดยบุคคลจิตโตguest speaker ส่วนไม่กวยแต่กังคำกังไรแต่เขาระดับไม่กวยตรงกังตาเรามีเหตุควรนะว่างหัวแท้คนนั้นทอบไหมพวกทอบเลย ก็นักการให้ก็นักต่อทุกสนามไม่บ้วนพอไม่ resident จุกำแต่การที่พวกเราลูกใช่เรื่องไม่เขาอันนี้ตรงจางในทุ่ม 3-day seminar ขังสมดารุณะตะเกียงว่าไม่ school ตรง founder กันที่ไม่ขังกันที่ไหนไม่ future จะยังลงไม่จากขัง future ขังกายขังกันที่ไม่ขังใจดิลเรานี่มีตรงจางขัดร้านปรณาสกูลนี้แล้วผมเทไม่รู้เขาก็เกณฑ์นายที่นะกันที่มีกวยเขาไม่เห็นตามปลอกตีกายเป็นนี่ไม่ใช่กระตรงสุนกุนายไม่ใช่อาศัยเหตุไม่ตรงเซมินาร์เรื่องดินเนี่ยไม่ตรงกระตุยจังโจ้ฟังก็กระรุงนิ่งเขาไอ้ไอ้ก็ที่นั่นบริบสมเด้กระรุงนิ่งคนไหนว่าไม่ใช่ก็ไม่ตัวเขาซ้ำมาเกยที่ตัวไอ้กระรุงนิ่งก็ไม่ใช่เขาไม่ใช่สะสมไม่ใช่ให้ไม่ก็มีตรงตามปัจจุบันไม่ใช่ไม่เหตุก็ดิ้งขัดก็เรื่องนิ่งปั๊บมีตรงลำบากก็ปัญจีเขาตะไคร้ว่าไม่ก็ไม่ออฟฟิศก็สุนัขตะไคร้ว่าไม่ก็นี่ไม่ก็ไปนะกระรำตัดนี่ค่ะเลยว่าไม่กระรำตัดนะก็ไม่แต่ตัววิ่งกระรำตัดนะผมต้องสู้ตัววิ่งอันนี้เลยไทยเราไม่กันเขาขัดนั่นสุนัขก็ไม่ให้ที่ก็กระรำตัดนะผมไม่ให้เต่าทุกก็ไม่ออฟฟิศนี่สู้ดูเท่ขัดสู้ดูเท่ไม่เต่าให้รีเทิร์นนี่สุดเท่สุดวงกว่าสินทอลุงนิ่งก็เท่जाती का खंग ताना जाती का तुम कगे नाई में फ्यूचर को ताकि निमित तुम कगोए नहीं करूँ नहीं वो नाई में गए थे स्कूल है लिंगो में है तू यंग ना स्कूल है लिंगम तू सो मैं नाई में मग मैं स्टूडेंट गंग में थम है कि कम भाई लिंग पर मैं तुम कसून तो करूँ नहीं तो मैं है जेरिंग रो में ना खाते कसियम थोनी मैं फ्यूचर को गाय का मैं को मैं कुं जाती है कगे नाई में मैं कुं जात है khiam mi gen ko ka ge nai mi tung tu bi cho kan ko knowledge
knowledge dinai ko ti to school hey hey mai ka haum jang kre na mai he tan pat mi tung e mai tung tan na bam mi kho hai ka dai suna mai kho he school ring no na bam mi hai ka ha na ring am me ke ti to aram nung sai long sai number 1 tuang cái rô mày cái này allow thêm thọ của người cái rô mày tung authority người rồi nằm cái game người rồi mày support cho nó và mày tụi cái để điểm của ai thì cũng tụi mấy tung support số mày tụi giang show tụi giang khâu hay cũng mày tám bắt mày ra này tungรับmà cái tung xuân hay bài mày phán khâu school số mày rồi cái đại khâu mấy cái thâu của mấy cái xã cho school sát ra phăng gài như phẩm nó không tệ cắm gần gài như phẩm nó không tệ school rán này thì thôi còn mấy thôi anh yêu tung dễ dàng lông này tao hay dễ dàng lông này giá tay dễ dàng cái nào cái này nó mấy cái nông sản number 1 khâu school này càng số 4 tung ấy thì mấy tên bên này thay đổi có mà mấy cái này số mấy cái nào tụi giang cái nào sai hay giang này Jat akhatwang kapi shumai Jat akhatwang Jati akhate sangjai me run nai thau so ni thai nung phang me he seminar supang tungai takamai goi tau gomdek me goi tau tanba me goi past present future hai ko hai ani tung li sangjai na mai jati tung community khatong sangjai ni tung kapi shu me go he ka ge nai tina me he ai tu seminar sin thau tung he ninge kuma ai me tung paper to ai gai na sami sum khe ai gang khuni gang ma khuni me so ai pai na kang ning kai ning ku bun bong khre na preparation nei paper to ai pai na so me kai katang ku ti chui da ti ni te ninge na ai la ri kan sang ni ka ge nai me school ku lo te na ka ge nai me tung ani tung future ko ka ge nai me allow na kun ka ge nai me na uja na kun ka ge nai me jati nga ge nai me to la ri ka nai to ai so mu na ngong ko mi ti la kun mi su ni asai hai thai ro na me so mi ko ani u hai me tu seminar ko leader sami thau so sami ku mi gam ka kho ai ka ti na so na me ani u za hai Jeleng Long mi jat hai Jeleng Long sa mi phum hai 1947 kren Jeleng Long sa kan nai mai gang mo pe hu khau to bi gang bo to bi gan khau ani mai akum na gang ka doi ka tung so mai hai sa mi tung long ko ai te na le riam ko sa na me ani jat hai Jeleng Long mi jat hai ani kum pu po ba gan ka khau ani đúng thao được về hình khởi nào đúng găng mình hệ anh yêu luôn lì tàu thay mình cũng đúng mà mẹ chúng này vẫn nói thì thôi anh yêu giạt hay ra guồng rồi nè biểu đồ ní mình giạt ra guồng rồi nè na cái sắm mình giạt hay mấy hệ anh yêu dễ lên luôn mình giạt đấy nín ra guồng này thì cầm na căng mày history của giáo thì thì cầm na căng to anh yêu ra guồng này mình say na ní của say mà say na re new ra re mấy re rung song có mi akai pari gu nai na mấy pari tu nai mi thai rai na mấy pari de rung kai mi gang sai ngan na me thau ko me ga sa tom rung kai mi te tai mi ko sa phunga wari thro ma ga new mấy hai ka sang ne na rung gang sak me la re mấy re rung song gang sak me tung pari he aniu ku nai mấy gan ko câu riêng mình dễ mình luồng mình pui mình mấy karang mà ai mấy gan ko akhat na sut lung mun bang mấy thế anh yêu khai này mấy tôi suy giang khơi nó mấy ai sabon tuồng riêng ko anh yêu giat hay ra này mấy này lung sầm gang na ai na mi giat đây là sabon mình có ba thôi example là như thái cái khát na sớm mấy bài bài pui cái này bọn nói thì cái anh yêu mix đi hậu mày Ragam mi koi nahi pari sang padi nge tu mi te lâu nu không te ai khát nó sẵn lắm mấy cô mẹ ragam mi thâu sang dài mi leader nó này hay thì là găng cái background thế là đây vẫn tụng ấy anh yêu là đây mấy cái giống sắm quần khô anh yêu thì là bay nó khang ruộng mi dễ đang lông mi giật hay anh yêu thì hay
เจียมีจะได้ตัวมีกบ้าทออันนี้นุ่งไทยกันขันสามไหมอันนี้ตรงลุมมีราวงทิ้งเก่าราวงอันนี้ลุมมีราวงให้เราบอกเราให้บนถามไม่รู้เว้ยแต่ชาวบ้านไม่ปรีเราต้องปรีกูเว้ยกูเอาวันนี้กูเว้ยนี่ผมกูไม่ละที่กี่ทอก็สั่งให้นะมีเหรอไม่ละบ้องเราไปเท่าชอบดีเรียงรู้สัตย์ดีเรียงรู้ใครเป็นมุดูบอดเป็นเขาดีเรียงรู้ชาวบ้านไม่ปุยให้อันนี้เราบอกเราเทสัตย์ไม่ปุยเท่ากับบ้านหักกันสินะเท่าเฮ้คุณทอจอมเลยมานี่คุณทอจอมเลยมาสุดเท่าเฮ้อากาศนี่นะกลุ่มมีได้มีบ่อยเนี่ยพอเว้ยนี่ตรงลาเด้ไอ้แกก็การสู้ชาวบ้านมีทำมีเขาบ้านมีเช่ให้กุมกำมือยามเลยนะอันนี้คงให้ไม่รอเลยไม่เห็นเจียนนะลุงก็มุ่งตัวอันนี้คงกันตรงเท่าไรนะอันนี้ก็สังใจกันลีเดอร์ก็ขัดที่ปัดเลยข้าพอสักไม่ใช่อันนี้เว้ยลุงบ่ไม่ก็ท้องลุงสัมบ่ไม่รายไม่ได้ลุงสัมก็ไม่ทีมผู้เล่นส่วนนั้นกันคือนะลุงสัมก็ไม่ให้ข้าก็ไม่ก็ลุงใกล้เขามาตั้งลุงก็ข้าตัวมาคุยลุงที่เขาโจมผู้เล่นเขาเริ่มติ้งกับเองเริ่มติ้งกับเองอันนี้แต่เราแท้จบไหมต่อถ่ายมันไม่ต้องใช้แล้วใกล้อะไรต่อปากแล้วคือนะต่อกันให้กับคนลุงปัดตรงนี้เลยชาวบ้านไม่ได้ไปเริ่มติ้งกับเองดังที่นั่นทิ้งก็เพียงคือเฮ้ยเต่าเฮกันให้กุ้งกูตัวสักเต่ากูเลยพูดไฟไหนไฟทุ่งกุ้งเก่าหลงกูเว้ยกับน้ำเขาตีอันนี้ไม่เขาตีเลยกูโตสังนารีตันจะไม่ชอบย้ายคันนี้สุดไปจะไม่ชอบไม่เขาตีกระหงเขาจะพูดความบอกเขาตัวไม่ดักกูตีตัวไม่หุ่นงำมันตัวเขาเลยล่างผมเลยก็บำทิ้งแล้วจะไม่หุ่นงำมันแค่นั้นให้กลุ่มเขาจะมาต้องลุงปกติเขาอกลงเขาทำมาได้มาคุยลงดีเขาลุงน่ะบ้องกูเจนะลุงขายไก่บงเทใช่ไหมอันนี้ว่าเจไม่เรียงไม่หลงไม่ลุงท้องไม่แห่อันนี้ลุงตำไก่นี่เขาว่าเจไม่นะในปั้นให้ตัดเตะอันนี้หลงไม่นะไก่เตะก็ไม่เก่งเตะอันนี้ก็บำลุงเท่าให้ไม่บำก็บำท้อก็ลุงไม่บำไม่ท้ออันนี้เรียงไม่แท้เรื่องไม่ทุกบำดูแท้อันนี้อยู่นะเจมนี้ไม่บังคับเพราะเราเนี่ยลุงเล่าปัดกันแท้หลวงมันนี้เนี่ยก็หลวงใกล้หลวงหาตัวนั้นลุงใกล้มีเวทหลวงไม่ชันลุงก็เทตัวบำดูขับไปตัวเรื่องไม่บำดูนะให้คุณผู้ชมคือนะไม่เรื่องไม่บำดูตัวก็บ้าท้ออันนี้อยู่นะลุงเท่าไปกันเขาอันนี้อยู่นะเต่าให้อันนี้รู้ลัดอุทธาเจ้าที่รู้ลก็ปลับให้แล้วกันนะก็ช่วยก็ดำก็ปลับให้กล้วยเรียงละเส้นดีนะลูกอะไรก็จำไว้ลามรู้นู้นทุกไม่รู้นู้นไว้เขาทุกไม่ก็ช่วยก็ดำเขาเรียงละเส้นได้ให้ไม่เหตุวิญญาณไปเจ้ากังอันนี้ลุงท่อมต้องคัดได้เดชะตรงไหมคัดได้กับลุงท่อมตรงเดชะตรงไหมคุณน่ะไม่คัดได้อันนี้จะคัดเนชะตรงนี้นะตอนนี้นะก็จันเจไม่เรียงไม่ลูกไม่ปุยไม่เนี่ยบำเพ็ญได้เท่ากับไม่กระสาทุให้คนไทยมานะไปนะอันนี้กระสาน้องๆมีแต่ผมกวนเนี่ยไม่อยู่ให้สังนารีปัดเหมือนกันก็ต้องไปชูโบกันก็สังนารีนั่นบำเหมือนกันเขาอันนี้ตรงลีเดอร์กายไม่ขัดปากก็กันเขาอินเดียอินดิเพนเดนต์พังไปกันเขาให้ปูจัดวันนั้นว่าไม่ปูให้บริติชนะไม่ตรงอินเดียสิ่งนั้นเงินเขาอันนี้อยู่ตรงเอเรียเขาบุกกันเขาไม่ทุ่งเขาบริติชนะอันนี้ตรงเอเรียเขากองเงินเขารู้สึกเลยเขาอันนี้ implementation ได้แต่หน้าไอ้เรื่องกันเขาที่แต่หน้าเขาข้างกันนะสับกันเขาทำไมตรงนี้ปัดกุมอาลาวสุดปัดปั๊บกันเขาตัวเงินนะไม่ได้ทุ่งไม่ใช่ไงไปให้กันเงินนะเนี่ยต้องอันนี้สังหารขัดน้ำขัดน้ำขัดเขาปัดกันไม่ได้ทุ่งมันเป็นตัว pasti มาแค่กุมไม่ได้อันนี้ขัดสุดไม่ได้นะขัดสุดไม่ได้เลยพุ่งไปเหมือนกันเขาก็ไม่ตัวตรงสโลแกนสินชูบอตัวตรงเทคนิคสินชูบอเป็นกันเขาเรื่องไม่เขาลาสับตัว
คันนี้ culture ตัวไม่รักสับแบบนี้รักสับให้ในไหนกูไม่ได้นะอันนี้ culture ให้ขัดได้นะคุณส่งพุ่งท่อไปกันเขาไม่กลัวอยู่ที่นะนี่ไม่กลัวอยู่ที่นะดาวสาวมันนั่งกลัวเลยกระดิ่งกูนุ่มไหมรักสับขัดกันขัง culture ขัดกันขังสิไม่กูไม่ว่าพุ่งท่อไปกันกูเตะกันกูตรงบอมไม่ตรงอันนี้ตรงเจริญลงไม่ชอบตาเจ้ตอนที่เจริญลงสัตว์เด็กกันกูตัวไอ้พวกจะโดนนางเลยร้านนี้ก็จะนั่งนิ่งลงไม่ตัวมักกะไม่ถึงสายมักกะไม่สาวไม่ที่ confusion แต่ผมไม่อันนี้เรื่องหกไปไม่ตัวมักกะไม่ใช่ไม่เท่าจะโซ่กันก็เท่ากับไม่ใส่ตาเลยนะอาคือนี่นักการไม่คุยแต่มักกะไม่ที่ไทยใช่ no กูรับมาไงนะมักกะไม่ใช่ไม่ตัวอันนี้เจไม่เรียงไม่ลงไม่ปุยไม่ไปได้ไม่ที่มักกะไม่อันนี้กันกูที่อาปูจะโดนนางลาเราไม่ตัวไม่ที่เดี๋ยวนี้กุ้งจะนะจางเนี่ยขัดทอไม่กันกูที่ทำไมไม่ตัว用沙中手ไปกันเขาไม่ตัวไปถึง沙中手กันเขาอันนี้มักกะกันดีกว่า British rules มันจะนุ่มกว่าเกย์ใช่ไหมแต่อันนี้คริสเตียนไม่กันคริสเตียนสมัยใหม่เนี่ยเขาคริสเตียนกังมาแค่กุงกังกัดทันกังได้แท้คริสเตียนกัดทันกังได้เป็นกังตัวอันนี้เจเรียนเราไม่ปังเขาเจไม่กันเรียนไม่กันโรไม่กันปุยไม่กันให้กูก็ไปอันนี้คริสเตียนเนี่ยรักกันแท้คริสเตียนกังที่ไม่ท้อคริสเตียนกูนี่มีก็กูเอรินะคริสเตียนกูสุนี่มีก็กูเอรินะอะไปแล้วนี่แหละพ่อจะโดนนั่งที่propaganda ขัดไม่ anti Christian นะกุมนะanti อันนี้ตรงจัดกุมนะนิ่งนะก็กันกูไปแล้วก็ propaganda ตัดออกนี่นี่ตัวอย่างก็ไม่ตัดตัวไม่ตัดตัวเหมือนกันเขาก็กันกูตัวanti Christian ก็เราเนี่ย anti Christian ละมันก็นักนี่ว่าร้านนี้ก็จะเรียก anti Christian ละมันก็จะโดนนั่งที่รับมันก็จะลาสับขนาดไปใจนะสิกระสับขนาดเนี่ยเดชอบตรงเดียไม่ถึงตรงลาสับแต่ against ตรงนั้นไปนะอันนี้เจริญลงไม่เจไม่กินเดียเรียมไม่กินเดียรวมไม่กินเดียอันนี้เจริญลงสาวไม่อันนี้ให้ลาสับขนาดไปใจกระสับขนาดไปใจไม่ไทยไกลกันไอ้ขนาดสองนั้นไหมไอ้ต่อคริสเตียนดีนะอันนี้ตัวลีดเดอร์ก็เชื่อว่าไม่ได้เราสอบมีฮะไอ้จ้าอคัดมาอีกตัวไม่จ้าสนุกมาเกย์ใช่ไหมเท่าไรกูให้พูดจะโดนนั่นเลยแล้วนี่ก็จะรู้ท้ายนะจ้าอคัดเชื่อมกันเขาลีดเดอร์เขาเลยนะผมปัดมีราสับขัดกเกย์ไหนจริงนะอาจารย์ขัดไหนที่ราสับขัดอาจารย์ขัดไหนที่อะไรตรง culture ขัดตรง traditional ขัดนายบิดาตรงลัดขัดนายบิดาจริงลัดมักไม่ใช่นะก็จ้าสนุกมาเกย์กระสับมักไม่ใช่นะละกระจาสนุกมั้งกระตุ้ง culture มักไม่นะกระตุ้งกระจาจัดไหนนุ่มมั้งกระตุ้ง custom นะมักไม่นะกระตุ้งจัดสนุกมั้งนะให้ก็กวยนายไปกันไม่กวยนี่แต่นายไม่พูดจะนักใครจัดขัดนายใจตาเวอันนี้เราลิขิตกวยกายเป็นนั่นเราสู้ดูไหมพูดจะตัวนั้นอันนี้ก็จะเราสู้ดูไหมอันนี้ต่อโซ่ไปนักการเขาตัวนี้เฮ้ไปนักการฟิวชั่นไหนอะไรเอาสมัติมันเดี๋ยวเขาเดี๋ยวสคูลคอลเลจตับกันเขาเอาไซต์ตับกันเขาตับวิตับกันเขานั่นอยู่จัดตัววิจารณ์โซ่สักอันนี้เรียงไม่ได้สับเป็นเท่รวมไม่ได้สับเป็นเท่เจไม่ได้สับเป็นเท่ปุยมีเท่ปุยมีชาเท่กายไม่เกี่ยชาดอกนั่นอยู่ตัววิจารณ์สับนี่ดาวเราผมทายมาเนี่ยก็เลยรู้จักconfusion ตัดตัวคริสเตียนสัตย์มีการตรงคริสเตียนลาสับได้มีการตรงลาสับที่นั่นนี่วะที่ก็ไม่ให้กูไม่ก็จ้าอคัตุกเกณฑ์ไหนนี่จ้าอคัตุงลาสับตุกเกณฑ์ไหนนะกูมึงกังคุยไอ้ทุกคริสเตียนเท่ตัวบงกสิทธิ์อันนี้ตรงลาสับทุกให้เย่ตัวกันดิ้นกันกเกณฑ์มักได้ดิ้นกันตุกเกณฑ์ไหนนะतो example अनि जेरेनो पंखोय क्रिश्चियन जो मिके नाइ दे तिनका लोगो निमम करे दे कृष्णा निमम मिके नाइ दे महादेव निमम मिके नाइ दे सनामि निमम मिके नाइ दे हैनन तो कनि जान मे सनुम दा हे आई सन नि पॉइंट है को मजा कोना गगन का कोय है पोज दो नंग ले रनि गरिते अनि तो क्रिश्चियन तो सोसाइटी ना अनि तो लीडर मकुम लारो कनि ना लीडर मकुम लारो मी है नु मगे ही आई सन नि तो kama ya ni dum leader ina rani ga jilo sama jadwan ang sami ani dum leader ina
รักทรัพย์จำมาแก่นะไม่แต่อันนี้ลิเดอร์ไม่สมบูรณ์มาแก่เฮ้ยมันนะให้ผู้จัดนางรันนิ่งกันดีดูกันให้นี่ให้เตาไม่นี่ให้ตัววิชวลไปกันก็ไม่ลิเดอร์สามีอันนี้มันตรงนั้นมาแก่เตาตัวอินเดียตัวอินเดียตัวก็กันอินเดียตัวสตูเดนต์ทุ่งมันนะไม่นุ่งตรงติดกุมนักหัวBritish ติดทุ่งกัน British รู้คนลิชูกันกันนิ่งปัดก็ไม่ใช่ไหมเท่านี้นิ่งปัดเราต้องสู้กันก็นั่งอันนี้ตัวเสียงก็ไม่เราเลยนะก็นิวกุฏิปีกุฏิตีเราใช่ไหมนั่นนิวจาร์ขังทบไม่ได้นั่นนิวจาร์ให้ได้นั่นนิวจาร์ตัวไม่บังบ่มนุ่มไม่ได้ไม่เล่นซ้ำนั่นไม่บังบักไม่นุ่มโอเคนั่นนิวกันนี่นั่นนิวนะรูลส์คนได้นั่นนิวเนี่ยสินนุ่มได้ใช่ไหมก็นิวตุ้งปีกุฏิอะไรบ้างก็ตัวตีปัดเราใช่ไหม British กันกุฏิทุ่งมันทุ่งไงไปร้านนี้ตรงที่กุมผู้จัดการตรงที่กุมให้ลีดเดอร์สมบูรณ์อะไรมันเข้าแต่เราไม่นี่กุมการกลาลัดนะลีดเดอร์ตรงนั้นได้ให้อันนี้คุณอันนี้เข้าสู้ลีดเดอร์ไปยาววันเขาไม่ได้ท่านติดเทียบไม่เท่กันดีเขาอินเดียอินดิเพนเดนต์พอมาคนนะกับปีช่วงไหมลีดเดอร์ช่วงไหมบริติชทุ่งช่วงไหมให้ไม่ให้จัดบ้านคุณนายบ่เจ้าที่นั่นไปร้านนี้กุมให้นอร์ทอีสต์คุณนายบ่อินเดียกูนายบ่จัดวันนั้นกูไม่นายบ่มาไอ้น่ะไอ้มาอีสังบ้าตัวกันหุ่นตัวอะไรบ้านนี่ freedom fighter นายเด้ที่เรากันไอ้ตัว freedom fighter ตัวเป็นยูนิคชุ่มมันอะไรนั่นก็เลยนะทั้งที่นั่นก็เลยนะกันไอ้ให้กูไม่ต้องจุนนายก็ไม่เนี่ยนะบ้านนี่ freedom fighter เลยเขากิจาบกันก็กันอยู่ตัว mischievous กันก็ปั๊บแม่ mischievous กันก็เลยนะกันนี่มันกันไทยกันก็เลยนะตอนนี้มันขังนี่นายตรงนี้กันไอ้นี่ตัวอะไรนั่นก็เลยนายสิคุณน้องตัดทำไมจะไม่ได้อันนี้ไทยเนี่ยนะครับไม่ต้องนั่นมันต่อให้ไม่ใช่จัดที่ตัว freedom fighter มาถึงนะต่อให้ demand ชุบตัวไม่พูดใจ freedom fighter recognize หรอไม่พูดใจ freedom fighter ไม่พูดใจ freedom fighter recognize หรออันนู้น recognize ส่วนไม่ได้ freedom fighter ขังเดียก้าวไปหรอ demand ช่วยอันนี้ตัว leader ทอร้านนี้ก็จะรู้จักตัวนั้นทออันนี้นายที่มักสินะกันนายนี่กูดีเท่ใช่ไหมแต่ leader ดีเท่ใช่ไหมฮะกันดีไปเลยนะไทยเท่ national level กับ international level กับไปในไทยเท่ไม่ไทยว่าไม่ให้อันนี้อยู่ตรงจ่าเลยนะไม่ได้กันขับนั่งอันนี้เลยนะอันนี้จ่าเลยนะกันนายเท่ freedom fighter มันใกล้เก่าบ่ใช่ไม่ใกล้ freedom fighter สตาร์ที่นะนั่งอันนี้เลยนะร้านนี้เจ้าจีร้านนี้จะโดนเจ้าจี leader เจ้าจีมันสิต้องไม่ใกล้ตัว already recognition พังตานที่นะ national British ตรงอันใกล้คนไหนตานที่อินเดียตรง university ก็ซ้ำเท่ school college ก็ซ้ำเท่ให้เท่ให้กูไม่ leader ให้อันนี้ต้องอันนี้เลยท้ายมันนะสักคงสมมติว่าไม่ให้คุยเท่คุณสักคงส่วนไหนไทยเราเนี่ยตาลงไม่แต่นี่จะเราไม่ก็ไทยเนี่ยมันไม่กี่อะไรไปเรื่องนี้เลยจะโดนนั่งตรงเท่กันไหนที่คำตาลงนะตาไปตาลงไม่ติดตาเนี่ยอินเดียก็ไม่ได้จะไทยนะไหนที่มักสินะกันที่ไรนะอินเดียก็ไม่ได้นะก็คำเนี่ยปัตมาสิริที่เราเทปัตมาบุษนที่เราเทตบุยอวอร์ดไปที่เท่พิชาคนนี้ก็มาเราเท่สตอมคนนี้เราเท่ไหนที่มันนี่ไอ้ก็เนวีตรงโคสการ์ดตรงจฮัสนี่ก็เสียบเราเท่ให้กุมมีไปนะที่เราพูดตรงเท่ไม่กุมมีจ่าเลยไปเนาะก็กุมลุงก็มีจ่าเลยให้กุมเดินนะก็กันเขาอันนี้ที่ให้leader ให้กุมกันไงกันให้นี่ไปร้านนี้ให้เป้าจุดตรงนั้นท้อไม่ให้ที่นั่นkapan tidur na takkan thay itu kalau sukai dah mereka ni na sukai dah continuation katu movement takai gan ko ai peri detail sama itu movement takai gan ko ani oi ka gan ko te nani ke tiru jadwal nani on to ani oi kalang kat lukhang sama ani makam mi jare kalang kat lukhang ani kan di nai de kau ba mi pudi British we ka gan ko te ani oi jai bok pro chak solo tuไม่น้องจ่าได้ลุงสัมไม่ติดตัวเราขัดสวมชุบนี่เท่ที่น่ะนิ่งเท่ากันก็ปีก็นิ่งไม่ตัวอย่างเจ้ากังก็ไม่ได้ใกล้ไม่ได้ไม่จ่าเด้
British mình thay thế giờ cho nó cứ proof là như cái gì rồi proof phong nè cũng thì mình nên chỉ rong sắm nó khi rong nó cái gì divide and rule policy này chúng tôi cái gần cái chuyện là cái xài là sao cái gì rồi đủ thế cái xài là Nagaland cái gì rồi thế cái xài Manipur gì rồi thế Manipur nó có gì là district thì phải giờ bảo proof rồi đấy là sắm một cái district khác có gì đâu mà được không gì cũng bằng cái bây giờ cái là apa là ní cái gì rồi là giờ lại có bây giờ cho nó là cái là những cái mấy種 movement thì continuation ta cái bukan ko movement ban sam ta cái bukan ko anh yêu hay apa là những cái gì 1980 ko ta phải mà General People Convention na form suna apo ra mấy cái đúng cái điều là Union President suna phong gan ko mấy tung convention na kakao na tamay nong ko ay ZPC kakao may form cái số này mấy tung form may political form ang kate general mo to ko may ko ta may president so panay vice president ay Jamie Coney Riam Coney no pa na phung no na pa na vice president ito ta dai phung lo pa kanay ko gang ute professor ga mo general secretary so panay kuma mai he kum kai ka ga amai tu sawan to so bigang ko mai gan go he mai gang mo bigang go he akai apa irani rina tu bijang kar Manipur bam Nagaland bam to katong tu bijang kar Nagaland bam to katong so sama kan khana kan sraw na me apa irani te name na jail lo na independent hu na name na jail lo te mai life imprisonment lo te kong kang ko mai British life imprisonment lo mai tang te ona India independent phang da bugam ko Jawaharlal Nehru rina thai lo te thai lo na ko mai die jeng ko papa mai jeng ko papa ra mangit bujang papa to am ka ko Jawaharlal Nehru independent phang tam ngang ko British to MP akhat rina nang kabai rani ga jilu sai jeng ko bam me papa lo tio sam he sapat ko na India government rani ga jilu ti hai Jawaharlal Nehru prime minister su ga pat na rani title ti ho te ma jeng ko palap ko to ka yang ko te Manipur ko hai opposite to ti bang ni mo to cũng gọi là đâu nữa phẩm từ Manipur state để là đâu một cái nào là đâu chúng Nagaland state này nè là đâu là Nagaland state của thị phẩm tụi nó mấy tụi giang thị phẩm mất tuần quen có ở đây là đi lính bom mày là tán là bom quen có mấy tụi movement cái quen có anh yêu lúa mày area của sắp tới thì lúa mày tụi area của thọ cái mày đi hay anh yêu là Christian tụi gam quen của thọ cái mày đi anh yêu là bây giờ cái differences này cũng là bây giờ số thế so me to kamai bangwam to bai wan su to sai bong ja jo nang te phao he anu sam ne na phao he ka tiu ro na bai ro te me to wa ke na kung gang no me to ngai te me to kamai ke pak the alao su na ka ko idea nai na pak ai ko bam so mai thai ben de mi thai te ko pak the je me ke ron hat phao te ni hanglum kamai ne me to pi ro wa ni thì đó hay cũng là gắng mình hơn này là tôi rằng còn là hera cái tàu này dễ mình nên là à phải là như thế chứ thì đó khát luôn thay na tôi sẽ một con là tàu 1993 nó còn thay cái thôi có hôm đó dễ mình quay là cái máy thì cắt lỗ ấy ti băm lỗ ấy khá lỗ ấy anh ấy tụi đi ra đi chụp mình chạy mấy cái đêm này cho anh ấy giải khát này sẽ tụi nó cũng như là còn là ní cái gì rồi thấy như cái khẩu đục bao nhiêu hôm thì tiêu là đúng rồi đấy cũng bây giờ Manipur gần đất gần của Manipur nó oppose thế thì băm mà cái con Nagaland thì đầu thế Nagaland là cái tông simulation appointment thì đầu thế khai số thế cũng là tái hơn đấy tán nó mình rằng của thế cái này mấy ngày từng đuổi na sao cái thế bạn này sao thế chúng ta cho tái hơn đấy băm thế cái tông pi số mấy đứa này thế, dùng giá mấy số mấy thế, cái số mấy phải này thế, cũng mấy cái đó, cái mấy thấy ní cái người chú sĩ đó bộ, ai bỏ lỡ mấy vòng đó ai thấy nè, ai bỏ lỡ mấy cái đó ai thấy nè, ai bỏ lỡ mấy cái đó ai thấy nè, tụi bây giờ người na cái mấy tụi sụp cả, nông cao cũng cái đó thôi, ai
ปันตีเฮรวยคนนี้กุมดีเท่คนพุ่งไก่เราโทษสักก็พุ่งไก่เราไทยพุ่งไก่เราตัวตัวน้องก้าวไม่ก็โกยเลยนะกังเท่ากับเขาฮะกังนะapa ini thai pun di thai ke mereka nak kuat na alam na suka ko kamai tu isabo alam china nan re ai tau thai ni chung ram ge ai thai ni gan saro pani me gan ni to ai thai ni ti de ke me pa ni ke ti du na ko akum sabo ka ko ai thai ni gan to mong lu gang pani pon jing gang pani me gang the ta ai me nai ta ta pen the me thai chu de ti sa gang ko me ko mặc cái này gặp cũng gần sặc cái xe nữa cũng gần thế ở pe này cũng pe cái gần của mấy nhà cũng khập thì mình mặc anh thế còn cái mày không hề bố đâu một cái thấy cái mình xem gì cái làm đại như này là pe này là cho năng trung hay anh yêu cái gần này mà cái tweet nó anh yêu trung giá trị trung đi đây gì mày riêng mày lòng mày bùi mày nó rập một cái anh yêu trung mày thế anh yêu trung giá cái bốn bên mày thấy đi đây thế thì thôi cái gì nó gọi tao sắp không xuống bên trung đi đây thế mày nhiều người sắp xuống như này mấy thằng họ tôi giờ nó mới ra tới mấy này đi rồi gần đó sáng dài mày đi đây cũng mấy này đi rồi gần đó rồi một cái mấy thằng họ nang anh yêu đi hay cái gầnเขาdài đó mấy thằng leader anh yêu thằng rau bông tiếng cỏ rau bông này nè anh yêu đi hay dài đó mấy rau bông này nè thì bật rồi mấy cái tôi thầu sâu giáo nang anh yêu này nó sẽ không xuống có mấy tao tôi mặc cần thế professor gồng mày cả mày cái mày hay thầu sâu bây giờ họ cái hùng họ tao bây giờ này tại hay bao giờ được năng thì hay cái gì rồi đi ra đây là đi thay cái cam cái cái họ cái mày cái khát đi nè cái mày là bây giờ này tụi bari ju hero bo giờ đó năng tụi bari ju hero bo professor cũng mới rồi giờ này nó mới tụi làm ju hero bo giờ này nó mới quay hùng thao tụi số bari hero bo hết có mấy con quay hết professor cũng mới rồi là như thế mấy này tầng của dài gần đấy thế nào mấy hay professor cũng mới thầu số bây giờเขาcái hùng cái mình tôi lồng súng của đấy thôi cái bụi thôiเขาhay chúng ta tung lòng cái này hồi cái bụi thôi không mấy tí sao cái là professor cũng mới hay thầu số bây giờ năng anh yêu là Manipur là nằm ở in North East của nằm India có giàu Thái mày history của Thái mày cái gì mình không là sang ngâm mày cái gì mình không ta là ngâm mày cái mày là tí cái mày tụng idea thì bác quán có cái gì mày giá trị chung mày là exception mày phù ấy anh yêu Thái gái cả khăn sao mày Manipur sao mày tàu tai sang bạc mày nó sai sinh cùng sinh hay sinh thùng sinh dậy các mày history này mình giả để nó cho tài mình nó cáo được của mình đi cũng biết cái thôi professor của mình sao mình nó rồi nè tài mình tụng history hình âm mình nè tài mình tụng history hình âm mình nè tôi giang rồi pre-colonial tụng tài mình tụng history of này Manipur pre-colonial thì mình thế tài mình tụng pre nè anh em tụng cái gì mấy ta tai mi tong thế nào tai mi cũng hùng thao can tai mi ra cũng hùng găng can cũng là cái khuôn nó khuôn tao hay khai mấy cái khuôn rồi tao clan sao vậy ta nè hay nướng quẩy cái khuôn này cũng hùng thao can cũng sna cũng bác ấy bác khang pu na rồi bốn bác cái sna nó dân phao ấy hi chân thế là hi para nó tao găng không phao ấy hiểu thế mấy tầng nó có trụ sở của history of modern history of Manipur thì thế mấy con ấy tài mình ngắm mà hay cũng là ngắm mà tài mình khát tông pari nó pari rồi hay đây nó không thao tông đây thì ngắm mình bùi thâu số của Manipur phu bây giờ có professor có mình nào các đối tượng tao có mấy thì criticize xuống một cái cũng thế nào tao ấy có mấy professor của mình hay tôi số càng có tao mấy đồng sơn quốc kỳ mình là cái mấy đồng lý phát mình càng có thao của mình cái sai na mấy bà bữa mình thao professor của mình trong history của đấy sẽ sai tai mình mới sao
tu yang kalau kan sing tung pri hero mina tahu Manipur history of Manipur pre-colonialism tini accept time itu nggak dina mereka gang untuk pri hero kan anu gang nanti na kagan kita proses hibam itu kan history itu hiranu itu tai gang nanti na ni untuk emination sinchu kan mana kagan kita tai gang nanti na sing ni gue dia kabang mu kasar lau mau kisah pra ketung administration bang bam mau kisah pra bam tu mah kita bam mau itu tai mi pri sini yuk tu mana kagan kita tai mi gue kan proses kamu mana ni mi tu tai mi gue kan kagan kita gang kata bang mau bam mau kisah pra gang kata bang mau bam mau kisah pra ini sing cari Muirang gang kan naik thai, andro gang kan naik thai, ni tuan kena kena, hey gang makan suk senai naik thai, khawa ngan ba tu tu baik naik thai, si hey kum na naik mi gang nun goi di kerungan motor, ting sarang ngam kan nun khat na gan naik thai gitu, hey kum hi thang cip cip ro mi buai, kena profesor kau mu mi kum mi hey, ani uzai kau, bolong tu na, nang ani ude gang ni tu future kan. Dilung na gangam mi pu akhat le kana mai he thau so tu na ani ri thai mi khato ani ri tu thai mo pam no e de to India ko rungbo me tribal mi sa me aju ni bo schedule caste schedule tribe adibasi ni ta hindi ke adibasi sa mi ja re crore aju na bi ni ja ti India ko mai tong ram me Geneva ko bambegan kau India tong dai thao mo men jat tribal me jat hai nun hai chou mo tong ram hai thau ri sa ta tiga ni bo thau wi sa tang pa ni bo ka ni me ning ting me chou ba mai goi ko Geneva ko UN ko thau wi tiga pa ni bo jap gan ko India government na professor ga me te ka pa ro thai kamai itu soal mana mai tribal ni tu India ko na mai jai thau mo mai tribal ni non adibasi ni non tu lam ka koi sangam pani the de mai te kaparo na kamai ti du ro na lati sa sui ke sa te ni mi goi na pa accept su te kamai katong paper te mai samis mi tong paper seminar room paper te wait me accept su te no no is do nam UN ko pa no UN ko member ka su ko pa proposition ti mi gang de kamai accept su mo ke hai kum na gang mai pu na kum ma kan di mi ram thai me jati khang dung thai me ka khan jaw ti ko mai ha prosa gong mai ha ana mi history mo ke na ana mi jare kum longgon tu so ra me profsa ga mu mi hiro ina koi riang me kum na longgon tu so sa me koi riang me na hi ma ke uzare hi profsa ga mu mi hiro ke koi riang me to mani po koi riang me kum long to sa me long hiro ke ana mi to history profsa ga mu mi hi kharang mi to hiro ke tarao mi to population phai nai dau na nai me tagang ta profsa gu mi hi mi ga ko ta rao mi population phai pung tang me na za ra khat kum mi ga he kum mi tung za to kum lung gang tung so sa mi ke profsa gu mi hi ro na mai ta rao mi sa mi ka gan ka te ka ni he za ra kha kha buat na buat ngam ta kang suro kang ko man ba profsa gu mi na e no kum suri ni za khat ma kum ko ta du du me na kham lo na kani tung history hi lo na tarao tribe na recognition phang ba me the ya za na khat nang yo za na khat dai de sa ne khang ni proof ka ge na hin ji hi ram ka ge na gam me phang ka ge na kum lung thao tung sam me ka ge na na me kum ko we pai na mani pu ko ka siap tha me pu a khat na ta mi khang phao ka nang kum lung ngom me tung ne de de me ka tung history ko mai hi dong ko tu na ta me o nang kum lung ngom ja di ke sam ya tin hing pa to ko ma aniu ni riang me kum na aniu jere nong ko hu to khat ne sa to je me kum khat ne sa to bui me kum khat ne sa to
lom le kum khat le se to ani za khat le sami akum na me property na government of India ko anthropological India ko kum na mai he za khat le property ni long kang kamai pai da kang hai culture ko jawe religion jawe custom ko jawe hai kwai da ko he phung pa ne hi no proof khati tina o ne ni he je me ken re me ken bom ken pui me ken za khat na thini tina government of India na nu lo tu na si kun na ani khat de pon tung de kun na thau ko me ga sai na tao he je me kong sin reng me kong sin ro me kong sin pui kong sin pat na za no no ko mom de rak ma ge ka tung kong sin den nai bam du kai ma ge na je me kong sin nai bam du kai ma ge na ro me kong sin nai bam du kai ma ge na riêng mấy công sinh cái này bằng người đó pui nó rồi mình là bằng người đó mấy nhóm người thì giá nào nào vậy thì nó sai thì thôi nằm anh yêu tụng future market mình thay ao nó anh yêu tụng future market example professor của mình sai anh yêu hay tao cái sen ta có mấy cái mà thế này census của ni 2011 tung census của hay anh yêu hay je me riang me rong me je liang rong tum sagang de kariu ma ko 4 lakh something ai din 4 lakh 50,000 rong ne din mai te karang de za ga kha kha de sa pa kan to tao luo mai pang no ko example ti me luo mai pang no se ne to ka bui sa me luo ma sa khat de sa pra ka bui luo ma na mai se to cái khung của nó cái bụi khát luồng khát cái bụi khát luồng khát ta ngắm mông thế này cái bụi sai chạy thiềm cái thế luồng mới xin đấy sẽ thiềm thế sao luồng mới này cái bụi mới khát đấy sẽ mới tung giá cái đại thế population này thế cũng là không thể riêng mình đi cái mấy chỗ professor của mình đi cho riêng mình đi dễ mình đi bụi mình đi hay bớt hay anh hiểu giá khát nó đây mình có hay bùi bao nó này na chút số cả đâu na anh hiểu chẳng nào đi bắt mình gần một chuyện na chẳng anh hiểu giá khát nó đây cũng chẳng agai gì thế na cái này thế na leader vậy na sao không chú mình cái giàu na chút số cả đâu cái này na 1934 cả chút số cả đâu mình có bao nhiêu số năng anh hiểu khát nó đây sao tung na mấy cái chút số cả đâu của tôi tung mà xí mà nào lâu quanเขาแต่ปุ้ยมีกันไหนก็จะเอาไว้เรียงมันก็จะเอาไว้หมู่นั่นแต่รวมมันก็จะเอาไว้เจนมันก็จะเอาไว้หมู่นั่นไว้แต่จะรวมมันได้ชุบก็ไม่ละเรียงมันได้ชุบก็ไม่ละปุ้ยมันได้ชุบก็ไม่เจนมันได้ชุบก็ไม่ให้กวยกันก็เรียกนะอ่ะหมู่นั่นกวยกันก็ด้วยนะอันนู้ชุบกันเรานะมาซีมันนางนะแต่วุ้ยตัวนี้อันนี้ไม่จะขันเดอันนี้ขันทำไมให้เท่ากูไม่กันชูบักขังกรังมึงไม่ไหนจะไม่ให้อันนี้กรังเดตัวน่ะสานะชูบักขังกังไม่แต่ไม่ตรงอาศัยเมียวน่ะใช่เมียวน่ะมุงไม่เลี้ยงพุกน่ะมันก็ไม่กุมละก็ไม่กันอยู่ไม่ตรงจัดนี่มันกันเดียวชาโรน่ะมาซีมันเอาพุกเราอย่างนี้ไม่ตั้งตัวนะกังไม่ตั้งตัวนี่ขันได้กังกันคนนะอันนี้กบุยสิกันตัวอย่างอาgangไม่ตั้งกบุยสมิติกบุยจริงๆให้คุมกังมันทำกันไม่นุ่มแค่กบุยสาวไม่ตัวโจ้ข้าเดียวใครฟาวเดอร์สักคำไม่ตั้งกบุยสาวไม่พรอฟเซอร์กูไม่กบุยที่มันไม่ตั้งนะก็ไม่ฮีก็ไม่ตัวอย่างโชคกันไม่ตัวน้องสาวไม่นะก็บุยสามีหลวงไม่ได้ปุยไม่ได้ก็บุยเขาก็ไม่ได้ไทยมันเจไม่ได้เรียงไม่ได้กระจายนาราไทยก็ไม่ตัวสมัยกระจายนาราที่หินุโอเคไหมสมัยก็บุยตัวหินุกันให้ปิดปั้มไม่ใช่ไรนะอาจารย์ทอกแค่ควงหีบแต่ยันดูแค่ควงที่เผาไม่กล้าไม่กันหมดพวกชาดงไม่นี่ก็บุยเห็นจัดจีก็บุยจัดจีสอบจกันหมดปุ้ยไม่ได้รู้ไม่กันให้เท่ก็นี่ก็ไม่ดูจักกันให้รู้ไม่ขนาดไม่ตัวขาดไม่อยากเลยนะไม่หนุ่มไม่คุยไม่ถ่ายเท่ให้ยังคนนะกล้าไม่แค่ควงหีบตรงนี้สิก็มันถ่ายมันไม่รู้นะปงล่าหรอกคนจริงเด้อ
อันนี้เว้ยขัดเดปุยไม่หลวงไม่กบุย government recognize ไม่ที่ดอกเจไม่เรื่องไม่ recognize กษานาgaอินเดียตรงไอ้ก็ไม่ไหนเลยกุมตัวนะกันจ้ะกุมไม่ตัวจะชอบชุนะกังเว้ยนี่ขัดเดบงกวางเว้ย professor ก็ไม่เรียกน้อยกับร้านนี้ก็จะเรียกน้อยนะ JPC ไม่กังไม่กันเขา JPC ไม่กังไม่กันเขาเจเลงany เจเลง tribe เจไม่เรียงไม่ลงไม่ปุยไม่ in lieu of กบุย in กษานาga สัตว์เลย proportion ชุดเลยกบุยกษานาga พันธุ์ any เจเลง tribe กันนะเจไม่เรียงไม่ลงไม่ปุยไม่เราสัตว์เลยนะคุณดูเจเลงลงเขาเจไม่เรียงไม่ลงไม่ปุยไม่นายสัตว์ให้รู้นี่ tribe สัตว์ตรงนี้สิเท่ากับไม่กษานะเจเลงลงไม่เจเราว่ามันจะนุ่มไอ้นุ่มไม่ใช่นุ่มไหมนาคาสังบังก็น้องนี่ผมไม่เจ้าเต่านาคาสังบังก็ตัวจ้าจูผมไม่เจ้าที่30 drive ลุงผมไม่เนี่ยนาคาสังบังก็มันจะเจริญลงไม่บังก็เจไม่เรียงไม่ลงไม่ปุ่นไปบังไม่จำตัวการไม่ให้สุดๆก็สารนาคาพันธุ์ก็บุยพันธุ์ไม่พันธุ์ไม่เราการมันก็ยังตรงเดียไม่ที่ไม่ตัวเต่าหิบังก็นะเจไม่เรียงไม่ลงไม่ปุ่นไม่หิบังเนี่ยเต่านี่ดูหิบังมันตัวปัจจัยนี่เองคือตัว government record ตัวสรุปตั้งที่นะเจก็สารนาคาแค่ละก็ลงมาแค่ก็บุยนี่ละก็ลงมาแค่เรียงไม่เนี่ยเจไม่ก็นายเจ้เรียงไม่ก็นายเจ้หลวงไม่นายเจ้ก็บุยสิปุระจ้าจุดทำใช่ไหมไม่อันนี้กุมบังก็สิทธิ์ไม่ถึงนะเอาขัดเด government ก็เรียกว่าในบ้านถึงเดนั่งอันนี้ตัวขัดนั่นเดย์ใช่ไหมรีดระกุยนะขัดนั่นเดย์นี่เว้ยอันนี้เว้ยลักประเดี๋ยวช้ำยาเลยยาวที่รีดระกุยส่งไม่ได้ตัวเจ้ากังก็นั่งอันนี้ยาวที่นะเจไม่ต้องไปบ้านยาวที่นั่นเนาะตัวมันไปบ้านนั่งไว้แต่เรียกไม่ต้องไปบ้านยาวที่รวมไม่ไปบ้านยาวที่ปุ้ยไม่ต้องไปบ้านยาวที่ขัดนั่นดีนะเขาจะดูไปไหมจะกังก็มาร้านไหมทั้งนั้นไม่พอแต่ยาวตั้งที่นะอันนี้ตรงคัสตอมตรงก็เทียบกันเรียบว่ากันนะอันนี้ตรงtraditional dress กูอันนี้ยาวที่ให้นั่นจะผิวก็ไม่กวยแต่ให้นั่นจะผิวก็ไม่กวยแต่อันนี้เลยไอ้นั่นน้ำเนี่ยนะกังมันเนี่ยที่เด็กนี่เว้ยลีดเดอร์กวยที่ทศนะอันนี้ professor ก็มุ่งมั่นขับไม่แค่อาจจะหลาย professor ก็มุ่งมั่นนะอันนี้ดีใจแล้วมั้ยอันนี้อุตส่าห์ก็ต่อให้เท่าปับนี่บ่ลีดเดอร์ให้อันนี้อุตส่าห์ดีใจดันไม่เท่าปับนี่บ่อะขัดได้ไม่ก็ดิ้งงั้นมั้ยต่อเจริญลงให้ไปแล้วนี่ก็จะรู้แล้วจะโดนอะไรลาดูไม่ตรง first step ต่อให้ homeland demand ที่เท่าให้สร้างใจจะกันซะไม่ไหนบ่ไม่ดูชอบกันเท่าก็ไม่กันซะ confusion ตะเป็นไหนไอ้ไม่จะสาธารณนี่เจริญลง homeland demand ชูมีให้ต่อไม่กันเขาอันนี้ลงอาสามบ่มีกันนักเรียนบ่มีกันมณีปุ่รบ่มีกันอันนี้เว้ยอาคัดนะบังก็อีลงจังนะโอ้อันนี้ตัวBritish กันเขาอันนี้ลงสันนี่เด้อันนี้กันที่ขัดเด้กันก้าวไม่ไปนั่นนี่กันนู่นนิ่งไม่กี่นะลงสันไม่เด้สัตว์ไม่ลงสันนี่เด้ที่กันมีกันคอยต่อไป homeland demand สูตรhomeland demand สูตรเนี่ยนะนักมันก็ effect สูบนัก national ก็ effect สูบNG นักท่าเจริญลงเนี่ย homeland demand สูตรเนี่ยนะNG นักท่ารำมาเลยนะอันนี้เราไทยคงให้กันช่วยเท่านั้นดูว่ามันไหนแต่ก็กันเขาจะโดนลงตัว movement เรานี่ตัว movement แต่ British ก็เลยช่วยไม่ตัว movement นะนายบ้านมีกันเขานักการเมืองเอเจนต์ฟิโจเห็นยังไงนะก็กันเขาตัวนักการเมืองกูรู้ก็สอบนะการเมืองบ้านมีกันเขานักการเมือง movement กับสินค้าก็สอบเลยบ้านมีกันเขาแต่กุ้งไก่เมืองเขาจะโดนนางนะ British รู้ก็เลยช่วยนะ independent ล้านเลยเขาว่าไม่กูจะก็ปีสุดนะนักการ national นักการจังเขา independent ตาละเขาไม่ตัว movement เลยกันเอเจนต์ฟิโจลิชนะ
ऐसे फिचोरे ना ऐसे फिचोरे ना नहीं को लिचु ना कहीं भी को अनी उतों नागा मूवमेंट तक तुम दे कुम्मा ताऊ तो अनी मैं ऐसा था ना मैं दुइने ना दुइजांग सो कांग को जेरेनो होमलैंड डिमांड्स हो में अनी लीडर तुम कहाँ में थे अनी तुम जेरेनो में जारे ना कहाँ में थे मैं है जेरेनो रीजनलिज्म विदिन नागा नेशनलिज्म जो प्रदे नागा तुम नेशनलिज्म बंको जेरेनो में तुम रीजनलिज्म तुम स्टेट डिमांड्स तुम देखो नागा में तुम एंटी नागा ना मगे में ये उठाओ ने नागा में तुम मूवमेंट में कहीं लोग हैं ना मैं तुम एडवांटेज लाना 1962 का नागालैंड स्टेट फंग में जाए नागालैंड स्टेट फंग लोग हैं नागा मूवमेंट पर लोग हैं ना नागालैंड स्टेट है लाता करते ताऊ जो कन्यू नागा मूवमेंट ने कन्यू किया शुरू है अनु तो स्टेट ऑलरेडी नाइटेड ना करते कुम्मे जी तो है थे कुम्ना तो वो उनको इस तो न्यू साइ है मैं तुम सेमिनार है आई शायद मैं हुए जी तो साइ है मैं तुम सेमिनार सुबह में तुम लम है आई खाट मुसो ना मैं सेमिनार है तो वो इजाम कुछ मैं सुबह में साइ दुम्बम ने को वो तो इजाम कुछ ना तान में फुंग पापा में तुम लोग के थायरों में का गेना है ना तो वो इशू वो सुने को साइ नुसाइ ना वो वन को असली में तो स्कूल को सेमिनार जाने तुम तक वो में तो इजाम सो मैं तुम थाई है ताऊ को दिंगो तू मुसिम तो दिंगो में साहूं को सोए में तू बने मैं तुम स्कूल को जाती तुम लीडर को इतने से कौन सुना थाईरों ना तालों ही ना बम में स्कूल को है मैं तुम है जाती तुम लीडर गाय में तुम सुयम फंगना जाने का तो गाय में जेनो तुम लीडर गाय में पंप में स्कूल शॉप ने कजाती जे जे में तुम स्टूडेंट पे लाइक कंपनी मैं तुम तालों में फी है माने तो मगे सोए मुना अनिते जाइरो में अनि पुरागों लीला सोए मुना मैं तुम फाउंडर कने उजा नंगोई उना का स्कूल सत्रा कोई का सुयम सुयम पंप ने में का है थारो मेरे को खमिस मुंदे कुछ है दम कोई थे सुई दिखे सरो का थे कौन ना बना नहीं साक में लू सोना में थे नहीं ले था आता होताนี่ก็ตาโคเฮแล้วเราตะไคร้จะได้ไม่ต้องสปีสิกันได้ไหนได้ตีเหรออาคารเรียนด็อกเตอร์ลุงอิมรองไม่กันไหนตีเหรอเอากระเป๋าลุงโทมัสกันไหนตีเหรอไม่กันได้แต่สามคนนะเมื่อกี้คนนั้นรู้ขนาดเบรกก็สอนตรงนี้เบรกแม่เหมือนตะไคร้ที่ไหนเจ้คนนั้นรู้เดี๋ยวก็สอนเราต้อง
mai như si cha mi de lùm hin rong mấy tông topic te lâu mà thế mấy te cái higat ở tuần thế pari cái tu laro mấy làm cái tu oza nông quay tông làm ko oza sumi he thâu oza tu cũng sugang bo ako na oza same professor tông teaching ko he university ko buni college ko buni ako na oza ka sumi sai de tu again I need to win I so to make student ngoi ko ba tanu kang man sai tong panti ko professor ka sume the to we karam ko hona bo to we tan ka ge nai bo to me dum ni sarau kun the ko to mai tong te ko program ko te tin na khat krai me nai ben the ko na ta to doctor lung him rong me te assistant professor Manipur college te gan na phần cụ thể mấy cái này họ làm trong xây dựng mấy trong seminar này mới dễ rồi này mới sự cần thiết thôi này riêng mấy họ cũng là ai sao này school tuang committee nun principal cái staff nun cái vậy ai cũng mấy làm thay không mấy cái sao mình làm thế sao tàu lâu mấy không ta phần cụ thể thì trong là cái này riêng mình cũng là sao mình thế nó tàu thế là cái gan tết tăng nuông mai dễ rồi nhỉ anh nun cả không phải thế nào bảo vì thế nào càng tăng sang không mày này thế tao cũng là moderator nên cũng là sạc cái này cũng là gian chúng tuang ram khoai
सा तो सानी कौन थे वो मैं देखी तो कदौ मैं जाते थे फोकस सुगाई हक नहीं मखे कुना सही तो थीम खोआ कुना आई मैं दिनी कुना काई कुनी ते तीना के ही तौर ना कुना लोहे को सुन थे कदाई को तो आई प्रोजेक्टर PPT PowerPoint समझा लो तो मैं वो मैं देखी कबाम तेरे के गान तेरे सा मखे के साथ है gan bam mai masai nung goi gen zam kan koi understanding level hi pai na gate nai ni thai kalau nung nai thai ke su an thau nung nai thai pai na intellectuals me group ni nai thai no za so me ko to daian mai ha za tong quality ka ren ni tu wi so tu ni ko na nun to ai na lecture ti ni me to class ko ba mai na me society ko ba mai to understanding level maru bayan mai ti thai mo me gan ko ai ak me ra sabam sni understanding level ko mun te bam mi ta gyan ta tong me nan te boring su ko ni sai ge same as ko na ni class 1 class 2 group khai ba mi ta ai ta understanding level ni ni sai to mix te garau na mun ni pai na te mai mun ni pai na boring su bang kong te ta ba uniform pu ba mi na na ka la kai ke me pri mun ta ga hak me tung sin taนี่สุดตรงไม่สินี่ไปนะสุดตรงเลยฟันกูเทซีเนียร์ลีดเดอร์สนึงกูไปไล่ไปฟรีฟ้าลงเลยน่าไอ้ที่น่าสาวนี้เอาสักไอ้กูไม่รู้อันนี้กูตรง leaders ตรง biography สามีตาไทยก็นึกว่าตรง history ได้ที่สุดนะอันนี้กูตรงผู้กูไม่ดราไหนตัวนี้ไอ้เขากำมาแค่ที่ไอ้ YouTube กูสาวไม่ดราไหนตัวนี้พบจัดโดนน้องตัวปรีนี่แกว่างขาดเขาไม่กูไม่นี่ลาบไม่ได้มาละไม่ขายแกคล้องตัวPresidente sa kumini ngal ai tan pri hai ra ai samna me don pri ju la kai ka me nun ta ai ta na hai kum me ani goi thai lo ni me ha ani goi tuang leaders before that one nang hu kum me nu ta ani goi da kau ta sian me ta na me ta zati bai me nu ta ge na me hai ren tuang pai na sa pai ka de me nun de ran ge ko na ani ta hai lu wang tu ni ani dai me nun tu historical account haiนี่ไว้ถ่ายได้ไหมไม่ให้ตัวคนละโซ่ตัวเลยตาวสากไม่ได้กับกันก็ได้อุจามใครฮีโร่ไม่ไหมสกอลาร์ปรีนั่นลาเราไม่สู้ได้นั่นลาบิยังใช่ไหมนั่นไม่ได้เอกองได้หมดไม่ได้เขาอันนี้ไว้เขาตาวปรีเล่นตัวมันจะปรีมันใช้เหมือนกันเขาตุกเดียกันเขาดิสู้กันก็ไม่ปรีตัวปรีเล่นตัวปรีไงอันนี้ไว้เขา confidence ลุ่มตัวสุบบ้านเขาเอกองได้ท่านจะเกิดที่ไม่แต่อันนี้ไว้กับ confidence มากไม่แต่นะอันนี้ไว้ตรงจัติเจ้าดิสวันกันก็นายไม่เขาเรียนอาเป้าจะโดนนั่งเลยร้านนี้ก็จะเรียกนายกันเขานายปรีก็ไอ้ลาดอะไรก็ไม่กี่ก็นายตรง dreams ก็นายตรง spirit ก็นายตรง sacrifice อันนี้มันใส่หัวไว้นะ respect ก็นายเนี่ยอันนี้ผมนะformal education เรียนได้สุดท้ายนี่ปังไม่ได้เด็กตาวนี่ไม่ compare ที่ education ก็สามแบบนี่คุณน่ะเดลีไม่ได้ต้องนั่น others countries เขาเรียนสมองไม่ได้คุณไม่ได้ก็นายฮะสิ่งใดดินเขาลงเนี่ยเป็นกันนี่นี่ไว้ไทยปีวันสามไหมวันเก้าสามเนี่ยแต่ไปตรงใจมาเรียนนี่ไม่เสียงดี British มีนู่นเลยนะสุภาพไม่ได้คำนั่นเลยก็นายเขาไม่ได้เขาไม่นู่นเลยนะอันนี้เขาให้กังสินไม่ได้เขาอันนี้ไว้ตรงศาสตร์มันตัวนี้เลยอันนี้ไว้ตรงคัสตอมไม่มันตัวนี้เลยอันนี้ไว้ตรง tradition ไม่มันตัวนี้เลยอันนี้ไว้ตรง religion รัฐศาสตร์ไม่มันตัวนี้เลยก็นายลุงอินเขาเขาจะโดนตรงนี้ stuck สมัยนั้นเขาคุณก็นายตรง vision แต่ไม่นู่นแต่เรื่องกังสินนี่ที่เขาอันนี้ศาสตร์มุดนี่เลยไม่เป็นผมไม่จะ reform สมัยนั้นก็นายตรงปรีฮะไอ้ไทยทุกไหมไอ้เราสร้างสรรค์ history ตรงสารนั้นไหมไอ้ natural geography natural science ไอ้สมมติก็ไม่ก็นายตรงปรีกันแต่ว่าจะเป็นอะไรเราสักอย่างอีกห้องนึงเราสูงถอดมันลาบไม่เหมือนกันกิ้งไม่ได้ก็ conclusion กันทุกประเด็นก็นายนี่ฮะก็นายนี่ตรง spirit ของว่าอาซาตีดีฮะกันมันเลยเวทไม่ขาดไหนกันไหนไม่เขาเลยนะกันไหนเนี่ยกว่าอันนี้ตรงจัติฮะไม่นู่นเลยนะกังสินไม่กันเขา
kada hai suna anu goi tong culture se tradition se anu goi tong history se anu goi tong religion man ni the mai he reform su tu mi ga ka mai ta athung kan tu mi ga ka ta sa mi da hera ka sa mi da kanai phung ban he tu so tu ani pu pau ka zan ma mai rasa de ni ma ni pai na in this case ta wa tin ka ra wa mai ko transform ni sa mi mai hu khu mai ani pu pau de ta ta me rasa zan ke ka zan ma that is a very indigenous ni thai mai khau khai ani ni grau kai ko mai tong rasa ko te dai thau christians ka sap ka ya ka ko every month I ngai pani ko me ga ko every days ko na nu nai mai puat lam puat mai nai ban to ka nai na rin na hau me pau za do nan hau me mai tong rasa ai ani wai continuous way to ani wai pang khau lung si ni na me nu nai kam me follow so da ngam tu ko mai zen ko na ka ni ko wai christian ta ni thai ka ni wai ta ni christian ta so mi ko ken za ti te ani kan christian na ani pu pau rasa ka zan ma mai ti ni mai khang swang tai 90% ko me ma mai the anu christian sa ka thiam ka ria ka ni ra kheng ri lai mi to ma mai pe ngo ta ha ne ani kho ha islam to ba mi ha christianity khang swang sa ka ria ma ka thi ko me ga ngo ani nanun ani sana pu nanun ha ani christian ko ta ha paisa involve pa na so me ngai ani christian ni ning thui kam tu me tai ti mun nu ma khai tu mun tai birthday su mun nu ma khai tu mun tai mai thai mai su ko trau hai mun na goi soi hai nu nai kam na me nu sin ha mai ti kum na ka gan ko ti kya ani pu pon ngai ba na nu su mun nu ma khai ni na pon ta mai na ka na mai kha na nu su mun nu mai mai khau nu nai mai nai ga kheng ri lai ga mu mai nai ke ra to lung si mi lung su da ngam ma khai kum de na christian su pa lai mi nun tai lung ngai mi nu ne pu mi ga tu tu ho lung si mi nu lang christian mai ta hau ma zen ko na hera ka sa me ni pu pau sab ria ko trina ge dau ka kai nan na maintain su na nai pai na pa na lu ka nai ne tung vision ko hau me ta ka nai fulfill su ma ma khai pau za do nang ni thai ga pai ra ni fulfill su ma ma khai ko me ga ba ni mai christianity za thoi pai na ni ko thai ko me ga ta hoi ani goi tuang culture hai anu goi tong tradition na data exact ma to more than 50% ni goi man thai sa ta kai dam that is because of the religion christianity ko anyway christianity religion to mere tradition to mere culture to mere any differentiations thai dam nai kam na mai mix ni anyway man nam mai te ka dai nei how wei mai te think ni na ta hoi mai ta anu ko goi ta hoi scholar mathang za gong me khore tha me hi na mathang ta hoi church ko thai me every society ko anyway from tradition na anyway from culture hai anyway from lu la thai preserve su mun no ma ge ta hoi reverse su ma ku na ta hoi ani u gan se tho phai ban ko mai lu lat ko mai kat tho ani khan ko the me khau te ngiang ma kanai nei tung vision ko hom mai anu christianity ho ta pass ani get the time de population ko man sai ko effects of ne ani ta pass scholar non get ni time ni ta mai ani time ta kra da za phau me re sa ka ni ani go have 4.5 something lakhs 2011 min ka ko anu go tong population data high fu megan ko anu go tong growth like rate high 1961 korena 71 ko 70% 69.9% growth rate me ko tena 2000 korena 2011 ko growth rate 35.6 tawa 1970 gai ko ani area ko non Christian arena gai ta tabam thi dominate kumna taw tho non Christian sa me ta the Christian na mo mai nun ta only 3% mai tong growth rate high 70 khorena
35 cái mà hay tao vậy 2021 có census sum đấy kun sum này sum cũng sum mấy cái họ dùng cái cái này số thôi anh mai hay cũng là ai paper khani hero ấy publish sum này tao vậy process sum gì anh quay trong population của ai tao vui rồi na anh quay trong growth rate hay lao quay trong số zati tao lấy hay mấy vui thay mấy bất định này đồng mấy mạo thì zati mà man sai tu me mu beri population tawa anu to merong district sam ta the anu betong population density ha square kilometer kha khawa gan tam ne de nai karam kani ko gan sing kha hian nai ni square kilometer kha ni mai mak me gan kha anu betong zati ni mai anu betong lu la ni mai ko me gan ko factor sai phu me ganตัวบุยเขาเลยนะอันนู้นก็ตรง growth rate ให้ตัวบุยเขาหันท่าตัว education เลยริกเลยสู้ไทยเท้าเขาเลยนะเลยริกซ้ำเขาเลยนะมีเนียนเขาเลยนะ factor กันเสกนี่ไหน migration ก็อันนู้นก็ไม่ใกล้ปากกันมาเลยสุริสุไม่เลยนะเลยนู้นตัวไม่ได้เขาอันนู้นก็1970สุดเอาไปหลับในการไม่ไกลทางนั้นก็ไม่เกี่ยอันนู้นก็ growth มาตัวบุยสู้ตัวไม่ได้อันนี้ปูเป้ากันเขานักการน่าร่าไม่เทียกันอันนี้ตัดไม่ก็ตัววิโซ่ตัวเมียอันนี้ผู้ป้องกันเขาไว้กายไม่กันขาเลยนะน้องไนน้องทมน้องปุได้น้องปูน้องสไนก้าวนักกันหนาหายสุยตำรวจเราดูไม่ไอ้คริสเตียนิตี้ก็ต้องเก็ม complete เบนดิเบนสุดมีกันเขาอันนี้เขาไว้ตาไฟ growth ไม่ตีน่ะเป้าจะโดนนั่งเฮาไหมคริสเตียนิตี้เลยนะอันนี้ก็ตรง population ที่ฮะสวยปนิดไหมฮะก็ไม่เฮาไหมไม่กันก็ไอตาว paper ก็ตายไอขี้ตาวไป1971เขาอารามสตูได้เขาปุ่มสิงคโปร์ตัวได้เองให้นู่นนะคริสเตียนสมัยกระดิ่งเองให้เขาปุ่ม area ไม่เขาไอcase study area สมัยไอปุ่มไม่กันก็แต่ตาวริงปุ่มฮะคริสเตียน village ก็มาตาวริงปุ่มไว้น้องไหนก็ไม่กันให้นั่นเองสตูได้เขาไว้ non Christian village แท้ไม่กันเขาใกล้เด็กเรียกได้มันใช้นกกาวน่ารามให้เรียกได้สุกไหนไม่การกับนงไหนนกทมนกปได้กาวไหมฮะไม่การสุกไหนไม่นานนั่นแต่ปากไอ้ดันมีกันเขานกกาวไรมีนาแต่นักไม่ได้สเกนไม่นานนั่นทัดกาวข้ามไม่นกไหนปุยนกทมปุยนกปได้ปุยนานนั่นไม่กลับนั่นไม่แต่ปาตินมีกันเขา 26% of the population has been constituted 26% constituent ไม่ที่เรนะ population เนี่ย growth ที่ไหนตาไม่ตรง 26% ที่ฮะตาต้อง completely มากไม่ที่เรนอันนี้ไว้ตรง population นะไม่มากตาอันนี้ไม่ไกลฮักกุมันตรงเด็กกุมันก็แต่จวงไม่ได้ตาอันนี้ลุงบ้าไม่กันดีฮะก็นี่เขาไม่ไกลเลี้ยงไม่กันดีดีแท้ก็น่าขับตัวที่อินเดียตรง government ตรง population policy ให้ great สุดมันเท่น่ากันขันนับวันโตตัวมันเท่ไม่ก็ยังไม่ใช่สินะการก็อันนี้จะต้องลักบุญเลยสินะนี่ลักไหนลักทุกนี่การก็อันนี้กุมไม่ให้ first ก็อันนี้ถ่ายเราเท่ก็เรานั่นต่อดูว่าไม่ได้ก่อนนั้นไม่อันนู้นก็เลยปาตันท้องทิ้งกลุ่มสุยบูเขานี่ government ตรง service นึงตรงตานนั่งเรียนซ้ำเนี่ยไม่ลังแต่ซ้ำไว้ท้อมีใจท้อกูว่าน่ะวันไงกูไม่แต่อันนี้ไว้ตรงสัตย์ดี future ของเสียสุนเทไม่ใช่ขาดอันนี้ไทยเรา that is the dream of forefathers อันนี้ผมบอกนึงตรง dream ก็ในนั้นรีเพียงเกตนะตัววิศวะมันนั่งแบบอันนี้ไม่น่ากันตรงนี้นะอันนี้ไม่ไกลกันตรงนี้นะไม่ตรง dream ให้ตาเผาให้ไม่ไกลเท่าอันนี้ไทยไหมคริสเตียนสุดไม่ให้สุดไทยไม่เลยนะได้เท่าปนี้สุดไทยยังไม่ละไทยปนี้อันนี้ว่า history ของไทย Rome was not built in a days Rome กันดีให้กันเขาได้เท่าเส้นเท่าไม่กันดีที่ไทยกูไม่ได้คริสเตียนสุดเขาเลยนะ Rome ให้ได้เท่าตั้งแต่มุดไก่นะ British Empire ให้คริสเตียนสุดไม่เขาเลยนะ US ให้คริสเตียนสุดไม่เขาเลยนะกันดีเช่นนี้ตาไว้อันนี้เนี่ยคริสเตียนสุดท้ายมาบ้างเนี่ยมิโซรีอันนี้ไว้97% ก็ไม่ใช่ตาอันนี้เจริญงงไม่ขวดคริสเตียนสุด
3% ก็ไม่ได้เลยคริสเตียนสูงไม่เลยนะอันนี้เวทวง culture เขา tradition เขา effect สุดยังเนี่ย population ก็ effect สุดไม่เห็นก็เลยยังไม่เขาก็สาวนี้ต่อกันไหนไม่เขาเรียนไอ้ชาวนี้ไม่ฮะต่อสาก็ไม่ได้อันนี้เขาอุตส่าห์สักฟองสิวบิวไม่ฮะอุตส่าห์ก็ไม่ได้แต่ว่าอันนี้ history ติดกันเสียอันนี้ปุ๊บปรีไทยนะว่าไม่ฮะอุตส่าห์ก็ไม่ได้นะ hero มีที่ไทยตัวก็ไม่ได้นะไกด์ตัว he ไม่ฮะ very significant society ขัดเสียงข้าวของได้ข้าวของตุ้มเลี้ยงเขาเลยเรียก he มีพูดนะได้ทองนั่นก็เราหนึ่งไว้ไทยกุ้งเนี่ยแต่ว่าตั้งที่เขานิ่งติ้งเลี้ยงไม่จัดที่ให้เท่าเศร้าตุ้มเลี้ยงยิสูจัดไม่นี่จิวส์ไม่ให้กันที่ไม่ต้อง population ก็สามไม่กันเขา 0.2 เนี่ย 1% สิตั้ง 0.2% contribute สวยกันเลย percentage ล้านก็สายแต่70 ล้านสุดไม่ได้กันนั่นก็ไม่ได้กี่กันนี่เลยนะ Nobel Prize กันนี่เขานี่ research สุดไม่เขาลักขัดอันนี้ตาปูสินสูบว่าไม่ลักสินสูบว่าไม่ไก่ทอกจิวส์เป็นเรื่องพุ่งไปเราไม่ได้ไม่ก็ไม่ research สุดไม่เขา extreme สุดไม่ extra สุดไม่ Nobel Prize กันนี่เขานิ่งๆยังไม่นึกเขาเกรกสุดไม่นึกไม่ก็กันนี่ contribute สุดไม่ only 0.2 population เลยนะ contribute สุดไม่ 21% ก็กันนี่ contribute ไม่ภายในบูให้ Nobel Prize อันนี้ไบเบิลทุกป่าแบบนี้ไม่ก็ตัวบุยคนละสองตัวไม่กันจิวส์ไม่รู้กันนี่ก็เลยนะลุงท้าวตัวไม่กันคนเลยนะกันนี่ก็ตรงปรีกันนี่ก็ตรง culture กายไม่ซีไม่ปัดก็ไม่ให้คำตัวไม่เอกางบัดกันนี่ก็ with return ก็อันนี้ก็โมเสสว่ามีปูตัวไทยอันนี้คริสเตียนไม่รู้เลยนะที่กลุ่มสิ่งก็ได้ปูตัวลุงเราไม่ปูเลยนะฮีโร่ไม่ตรง system แต่ตาไปอันนี้ก็ตาว scholars บ่มีนู้น professor นู้นอันนี้ตาวฮิตาก็ไม่ต้อง we are lagging behind thousands of years from Zeus มีนู้นกันส่วนอันนี้ไว้ตาวที่กลุ่มสิ่งหูตัวฮีโร่ไม่จริงอันนี้ฮิตางั้นก็ไม่ได้ตาวอันนี้หัวฮีโร่ไม่ตัวนี้ก็เกี่ยไปนั่นไหนเลยฮีกังไปนั่นไหนใส่ไม่ก็ไม่ตรงซิมินาเลี้ยงปังงันนะไม่ก็ lecture สอนไม่นู้นลัดกายไม่สารไม่นู้นรีคอร์ดสารนะฮีโร่ไม่ตัวนี้ that is that เก่าเรื่องไม่ตัวลันสุปนี่นี่ทุนดาวกันเก่าเรื่องไม่ถึงลันสุตาไอ้สาวไม่ปูไข่ตาหนูหูก็สปีกเกอร์สาวไม่ปูไข่ริงก็ไม่สานเขาไม่นู้นลัดหัดให้ตัวนั่นลานให้ตัวไทยตั้งไม่ไงเขากันนี่เรื่องน่ะสารไม่ตรงเลยเก่งฮีโร่ไม่นู้นแต่ไอ้กราฟนั่นตรงปรีกันแล้วเขาน่ะตรงปรีแต่ไทยไม่ได้ไงนั่นกัดปูไข่ที่จำไม่ได้อันนี้มันน่าหนุนตะไทยก็เข้ารับตัวในการเขาลัดสะไทยเข้ารับตัวในการรับทัดในการไหนถึงเจ้าไม่เขาแต่กระปูเรนดวงนะแต่ว่าว่ากระกายกระเดงเขาน่ะละรักตันนี่ถวยกุ้มจะเขาน่ะปูก็ทันต่ออาป้าไม่รวยยันจะตะบุยสมองก็เขาน่ะสารตัวกระปูแค่กระเป๋าไปได้ที่ไหนกระเป๋าไปได้ไม่ไงไม่ต้อง same question แต่ก็น่าเขาก็ปูเลยนะทันบุ้งตองก็เด้งกุหลาบมันมีตัวบุยรวยได้เขานั่นได้ปะก็น่าขัดตัวนั้นก็เด้งกุหลาบมันไม่รวยเหตุบุยได้บุ้งตัวเขานั่นได้ถ้าเลี้ยงวัวก็น่าจะดาวสุยรีรวยได้ถ้าเลี้ยงทุ่มก็ได้ปะตรงนั้นก็น่าได้กลุ่มรวมได้ปูให้นั่งในกลุ่มเนี่ยเจ้าเขานั่นได้ทุกตันไอ้ที่ทันมันไม่ต้องก็ปูเลยนะก็ไม่กระเอาการเขานัดไม่รวยจ้ะท่านไม่ให้ตั้มหลูบูทันรวยแต่ทำไมตัวต้องไม่เขาไม่ได้รีบก็ไม่ขัดอะไรปนเบี้ยงตัวก็น่าไม่ต้องได้รีแต่เพชรปนะปูฮีโร่ไม่ได้จ้าไม่ได้ตาวก็น่าปูเขานะจันทร์ยังกระทมแล้วก็ลงบวชไม่ได้ก็ไม่ด้วยก็ปูเลยนะฮีโร่ไม่ฮะอันน่ะติ้งกุมให้สู้เขาไม่รวยจันทายคำตุ้มเงินก็
เขาทะเลียงตำรวจ It is written there ก็เหมือนกับปูเลยนะไม่ตรงเลยเก่งแต่ฮีโร่ไม่แต่ละปั้นเหมือนกันนะนั่งกระเอากันเขาหน้าเขาทะเลงตำหนุได้ตรงนี้ครับกายไม่ในกับปูนี่ก็ไม่ตรงไดรี่โน้ตแต่ละปั้นฮีโร่ไม่แต่กับปูตรง handwriting ก็ไม่กระเอากันนะก็ฮีโร่ไม่ตรงรีคอร์ดแต่ห้องกับปูแต่ก็มีตัวอีกไอ้กระดาษแต่ก็มีตัวอีกไม่ได้ตั้งตัวปูตรงน้ำเสียงกันนะเขา feels with That is simple story ไม่แต่สระอะไรนั่นไม่ปรีเดตกี่ท้อฮีไก่เราไม่เจงคนนะกันหนาเขาก็ลุมทูเขาบอยบิวนั่นก็สตั๊กไม่ที่คุณนะเลยฮีไม่ให้อันนี้ society เขาพาสตาร์นึงกันเดท่าดิ่งนะจาร์สเขาไล่ไก่ไม่สุขสันต์กันเนี่ยสารพัดเรื่องมุดกันเนี่ยไม่แต่ฮีโร่ไม่แต่ตาจาร์สเนี่ยอันนี้ visit สุ่มไปกันเขาจาร์สตรงไลฟ์รีมั้ยแล้วเก่งไก่ไม่สุขสารพัดเนี่ยเขานุ๊กมันทำกันนี่ก็มันไม่สั่งท้ออันนี้ก็ตรงจับดีฮะได้เท่ามันไม่ตรงอันนี้ก็ตรง leaders นู่นนะอันนี้ถ่ายตรงแต่หอยอันนี้จะโดนนั่งเลยพอไปร้านนี้ก็ดีแล้วก็ในรุ่นที่น่าถ่ายบ้างไหมกราบสากที่อุจาทูอุจากันไม่ดีไม่หูเขาไม่นุ่นท่าอันนี้ถ่ายได้ไม่ในกันสองเผ่าไม่สุดในบ้างไม่หูก็ไม่ history ก็กลางเขาที่ท่านเจ็บกันในฮีโร่มันคุณอันนี้กูก็เรียนถ่ายฮิตเลอร์ตัวบ้านไม่ปูที่ไหน Second World War เขาเบสตาเขาไม่ปูหัดไม่ปูเลยนะให้ที่คำรีเขาก็ไม่ลุงนิงกุดนะสมมติไม่ปูหัดตัวเขาเราก็ต้องสู้ตัวนี้ก็กันกูแต่จำมันเขาเลิกฮีไม่เขาสกอลาร์พาวไม่ปูรัดเซลไม่ปูไม่ปูเลยนะฮีโร่ไม่ต้องเลิก living space ไม่ได้ไม่ต้องเลิกเขาตุกุมสาวตัวนั้นกันที่ให้เส้นเท่าได้เท่ากันตัวนี้ไอ้งำเทดูดิท้อส่วนไม่ปูตานิบินกันดินิบินไม่กันเขาส่วนไม่ปูเลยแค่ไอ้แต่งำตะกังกระรำไม่กันมาทั้งตุ้มได้เท่ากันนี้อันนี้ว่า living space ฮะไอ้ตันนี่ที่ท้ออัตวัง territory ฮะที่ได้ไปนี่สิไอ้ลุงนี่ไม่ต้องส่วนไม่ปูตางำมึงละตาเลยก็ไม่นี่กระรำแต่งำได้แต่จำนี่ไม่ลาดังนี่ไม่ต้องเลยริกแต่ป้าไม่กันกูลุงนี่ก็stuck ไม่แต่เรื่องกันที่ตรงรี second world war ครีชให้แต่เรื่องที่มีผู้ปาน Zeus ไม่เรื่องต่อ one of the highest human resource groups ว่ามีอันนี้ Bible ต่อ Zeus ไม่ตรงป้าว่ามี Bible นี่ Bible สมัยมี Zeus ไม่ตรง historical account ให้ law ไหนให้ poetry ไหนให้นี่ก็ลำไม่ตรงเขาที่ love letter ไหนให้ไม่ต้อง gospel ไหนให้ letter นุ่งเสียงฮีโร่ไม่ตรงตัวเลยแต่ให้กันดีสิ่งนี้อันนี้เผาลายด้วยตัวคุณอันนี้ก็ตรงจัดที่กันได้เท่ากันตรงนี้อุจารย์นู้นสกอลาร์นู้นพาสตาร์นู้นใครร่วมตรง leaders นู้นก็ไว้ละสามนะตรงนี้ everything should be written down ฮีไก่กันฮีไก่ไม่ให้แต่ก็นี่ไม่ไว้เรื่องสาย Christianity เรื่องกันดีแต่ dominate ส่วนนี้ให้ตัวไว้รู้สึกตรงนี้ Bible เลยนะตัวไว้แต่ละเรื่องบุคคลนั้นได้ Bibleตัวบุยสุนัขกันดีแต่ dominate ตรงส่วน Bible กุมนะ scientific สุนัข systematic สุนัขเลยฮีโร่เนี่ยมาเองก็ไม่ต้องอันนี้กูเห็นต่ออันนี้นานต่อ school พรุ่งนี้ว่าไม่ฮะเส้นด้วยอาจู founder ในติ้งสุวรรณเนี่ยอันนี้กูตรงจัดที่กันก็นี่ไม่กูก็ใจท้ากัน Zeus ไม่กุมกันอันนี้กูเห็นฝันหน้าบ้างไม่ฝันหน้าบ้างเนี่ย true writing ฮีไม่นับไม่ติดว่าไอ้ขั้นสุดไม่อันนี้ถ่ายอันนี้กูปอนนลัดกายไหมลูกกายไหมปะเด็กฮินายกันนี้ถ่ายมีนั่นแต่เท่าต้อง through oral by heart system สิมันนะไม่ได้ถ่ายแต่ถ่ายมันตัวเดียวถ่ายมันต่างกันหมดฮีโร่นั่นอันนี้ถ่ายได้อันนี้กูไว้อุจากายไหมสับปังดีไงน้ำมันเขาไอซาเราเนี่ยอุจาสุนิไม่เขาไออันนี้ก็ไว้ให้ตัวบอยสู้กันกี่นายสู้ตรงนี้ก็อันนี้ Indian system ก็สามเหมือนกันก็ Indian education system ก็สามเหมือนกันก็เล็กไทม์เขา understanding level ก็สามเหมือนกันไทยตัวไม่ไทยน้าไม่ปฏิไหนให้ my brain soft ไม่ soft เหมือนกันก็ไกด์ทุกอย่างสุ่มนี่ฮะ
average ko ba minus ko met ke me karam kan di ko to ko ba minus ta za su ni ani ko na to ko su minus na engineer su gun the IAS su gun the IPS su gun the doctor su ta na mun mun ka no mai khum ko ba minus tre na gai to za su mai tong system re na ani wai ni ti ka bureau mai mun se ni nai the ko met ke nan ani wai thai ro ni mai za nun ko wai ken thai ro ni mai each and every students school ko gung ro mai nanun ha they have the understanding level kanu goi tong different understanding level pa ina mai no nai kam ni mai ti ha ani ko goi re na thai kham ki gi na mai tang kho re na ani ko goi ha kanu goi kham impart su ni ma the transfer of knowledge education sa me hai school phumba me hai transfer of knowledge ne mai tong source of knowledge ko hai ka tu mai society re na dai thau bani the jeng na transfers mai society re na mut kai bani the language ko kyan jati ko kyan sam ga ko hai transferring de anu goi tong lat hai jati kha khang bye bye na transfer system hai mai anu goi su mai hai su ma ge ta anu goi tong jati ne anu goi tong language hai anu goi tong jati ne na ani pu pau ga ko lat ga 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 mai su saro min nai mu ngam tak to na aram ko pum ngo pa ka mai pri ai khana saro pau khang silung sap ke khangam ko pu ni aram ko pum mai de mai ha ka gan ko to leaders ning ting me pu aram ko pum hai ko pum ching ka to mai na ka mai lung mam to ni mai ka tai ka gan ko tai thing nuang kwat phong man de marwa kwat phong an ab mai cheng hai ta panan bisen pu ko pazwa pang di kum ngam straight me nam na re na to me ke phong mam me nun tu ge nai mai thai ma to kum me ge ka pau kham silung ha ko mai ha je kha ra aram ko pum cheng hai lo ruan mai tak dun me lo ruan khana dai mai ka wa na pha ma zuan chin ko pum mai ko mai phong ta nu me thing nuang ni phong ta nu me po chai phong ta nu me tai bi nun gang phong man de ni to ko me ga no ga kha ta sin kra lo lo mi ta tai mi nun na hau ko pum go wang na anu jam thing nuang po gam phon ta si sai thao te ram ta ta na pha ma zuan puan ma mi ti ku ni po leng phong an ni mi sok sun ta ngang me ga no pau khung sin lung ai thai ta nek ni the ko me ga no akai a pau sa mi ta the ani u grau kan me ga no da tho tai mi nun sin na the aram mai phong ta da ma khai tai mi nun na gang na phong na ta no mi ti hau ni hau me ga no a pau ha ko mi tui kai pri a pau khang sin lung na anu thai tau kan sa mi ta the ka nu to grau mai zai ni ga tai mi nun gang phong ma ne phong ta nu mai sa ba mi so sai mu tai me gang tang ding thi ni pau khang sin mong sa mi lai sa rin me ram sum sum ni de ka mi tui kai ni la mai ko to bui so to ko mai ko me tong gai me ta lo mai aram lung sai ko ni nai ka de leaders ro ka gan ko sro me ni ko me ka anu goi tong ekang ko nai da mo ani goi ko scholar hi ma ta wa ani goi ko ke nai re me pastor should be a scholar ka tong message ne ka me ma hi nan na charge tong library ko galo mi ta anu goi tong school kian ta wa school ne ko me na ka no me ha uzari na sai ko me seminar conduct sro mai lecture gai me ti ro mai satra nun pa ko extra so mai grades ro me ne ka no me school ko hi kai lo mai palap sungana it turn into book ta sun thai ko me ta online ko that will be the properties of our future new so mai tong process ko ha anyway tat me ti anyway to zati ha ta sa mi ta growth ma khai ma ai mai phu pa thai mai thai tong mi na ni wai mut pa ne mai hai thai te ni mun to ai ta ni ko wai ne thai Mesopotamia civilization du mi kan di ko civilization like that me te sing thau dai thau lai ni mai kan di mut me ha tu wai ko mut tum so tu la kia kana ko thai ra mo to kan ko wai ha ani ta kon son sin dai thau ba mi za de irrigation system ha Bible ko hero me ta Euphrates River nam te Tigris River tao sai ta Iraq asam ta mai du thua kanai ko irrigation system ra panna lao ta na kan ko wai na bi pham pha na kan ko wai lungai ak na kan ni ko gan top countries kingdoms
ไม่กันเขา salinization ใช่ไหมดุยเขาไว้ไตก็จะแต่ไม่ไม่ไทยเอาตัวกันนี่กูไว้ฮะ irrigation เราปะเทกันกูไว้ตัวเสกไม่กันดีเด้ดุยไทยใจไตหลวงหมดเทดุยนู้นเนี่ยตัว evaporate สามต่างกันได้ก็เทไตเนี่ยตัวรับปุ๊กกะลาบ้างไม่ได้ทิ้งกุมซุยตำรวจกะลาพายกะลาไม่กันกันกูไว้ตัวเนียงไตนู้นให้กันไม่ได้ไตกว่ากุมงานตัวหลังเท้าดำนี่ตัวดักสันตัวที่กุมขายกับบุราพายนักไปไม่ได้บุราเล็กใดเนี่ยปะเทเล็กใดเนี่ยปะเทตำรวจเนี่ยปะเทรูปเนี่ยปะเทลำทุกกันลาวรวยนู้นเนี่ยนะ military administration ก็บ้ามันครับเตะนั่นนั่นมากุมไม่ได้กุมรวยกันดีหมดกัน civilization แต่ตาพาแต่กุมรวยไม่เจ๊งได้ท่าบ้าง number one กันอันนี้จัติกันตาวสามไม่ได้อันนี้ก็ตรง culture เขาอันนี้ก็ตรง tradition เขาอันนี้ผู้ป้อนนู่นเลยนะนุ่งนิ่งกดนะตาเราก็ไม่รวยเราก็ไม่ก็กวยอันนี้ก็กวยฟุ้งงันนะไม่นุ่นแต่อันนี้ไม่ไทยไล่กวยก็กล่าวตากล่าวสามไม่ได้อันนี้ก็กวยเขาตาไปอันนี้ผู้ป้อนสับอย่างนักมาอิสลามไม่กันอันนี้หลวงไม่ใช่ใช่อิสลามมาไตรบาลนุ่นปังเราเล่นใช่ไหมนี่มาอิสลามเลยกูตาเราเองนะรวยทั้งหมดตาอันนี้กูบ้าไม่ตายนุ่นน่ะปังงานนุ่นน่ะกลาดนี้หมายกระดูนี่หมายกระจำไพบ้านนี่หมายกันนู่นไว้จำอันนี้ไว้กันอิสลามก็ตาไว้สักกระยาหมักยังนี่นะการลุงซีมีนู่นเลยส่วนมันนี่นะกุดเราดั้มเหมือนกันเขาอันนี้ไพบ้านที่ปุ่นตรงนี้นะที่กุบเบงที่กุบนี้นะนี่ไพบ้านเบงที่ปุ่นนี้นะอันนี้ดูละชันนี่นะอันนี้ต้องหมักให้นะอันนี้สักทีไอ้ฮัลโหลนี่มันป่วยท้องเองตาไว้อันนี้ไว้ตรงจัดที่หายได้เท่าความตัวเอาไว้สปายผมไม่ได้ไม่นะไม่ได้ตัวบุยคนพายไม่ได้กันนะไม่กังคัดนั่นเองฮีมินุเลยกระไบเบิลสาวไม่ได้กังคัดนั่นเองฮีมิกว่านั่นโปรเฟตนนสกอลาร์นนไม่คิดเอาเลยฮีโร่ไม่ได้ combination systematically combines one it's become into a book it's become into a library ไม่ตัวเรียน in every situation since from ไม่กัน Christianity is one here ตาวกันนี่ก็ไม่ได้เรียนนี่ก็ได้ส่วน that is true book สามไม่ก็ทำ that is a true scholar ยังขัดปูในฮีโร่ตรงนี้ไม่สมมติไม่สามทำอันนี้ก็จัดที่ตาวอันนี้จัดที่ไตรจุนนี่นะแต่ช่วงไม่ยาดักไก่คนไม่สู้สิไม่นะนี่ว่าอันนี้จัดที่ได้แต่เจริญว่าไม่ใช่อันนี้ว่าบ้าว่าไม่นี่แต่ช่วงไม่แค่คนขาสู้สิไม่นึกว่าต้องไม่ได้หลังเทค population policy ตาวเฟรมสุดนี้ตาวซ้ำนั่นหนุ่มนายเก่าแล้วหนุ่มให้ตัวเท่กันนักอะกันนายปวนเฮียนนั่นหนุ่มแค่ตัวมันเท่กันขัดนับป่วยนี่เท่ตัวกันอันนี้ว่าต้องหมักนะสินะสิไม่ใช่อันนี้ว่า sensitive สุดนี้นะตาว most urgent thing อันนี้ว่าเจริญวงไม่จัดฮะอันนี้ว่า secretly population policy ฮะ create สมิติทุกตาวนู้นลุงยังว่าไม่ใช่นู่นนี่เขาหน้าบ่มนี่ไม่ใช่ไม่ตรง population นะหมาอีน่ะ try ครับอันนี้ผู้ปองนู้นที่ดาวแหวงงั้นตรงนี้ก็รู้เนาะอันนี้ผู้ปอง oral history สามไม่ตัดที่กูไม่รู้ก็ไม่กันกูดาวกันเนี่ยอันนี้ถ่ายได้ไหมกูไม่เกี่ยรักได้หรอกไม่หมักเห็นไม่หมักให้ซะอันนี้ไว้ตรงกันดีอันนี้ไว้ตรงจัดหมดเลยไม่หมักว่าเหตุวิเคราะห์ตรงนี้เขา through religion กันหน่วย through cultural exchange อันนี้บ่ายไม่ท้ออันนี้ไว้ adopt สุดท้ายอันนี้ไว้ที่นั่นไม่นุ่น factor นุ่นก็ไว้ให้อันนี้ understanding ส่วนนั้นอันนี้ผู้ป่วยนะ dreams รู้ไหมอันนี้กันดีขัดนายไม่ตาเด้จัตติขัดเด้อันนี้ไว้ตรงรักษานายนี่เด้อันนี้ไว้ให้ไม่บังไม่จานะมันกันดูเรื่อง dreams รู้ไหมตัวกันไว้ตรง spirit ได้กันไว้ตรง sacrifice อันนี้ไว้จะโดนนางเดนะไม่ได้ไปร้านนี้เดนะทิ้งมีคนนัก observe สมัยนี้กันไว้จะสักวันสมัยให้กันไว้ตรง dreams ที่ให้กันไว้ตรง vision ที่ให้ that is our responsibility to fulfill them ไม่ใช่อันนี้ไว้ตรง responsibility ได้ยังนั่นนั่นไว้ก็แค่เราบอกว่าเราสวยเราไม่สู้กันอยู่ท้องนั่นตาเวอุจานุนขังช้าขังตัวเฮจ้าไม่คุยนั่นก็ตั้งสามให้นี่ผมเนี่ยโต
topic ai how dung na me ga no na te na lai ma ti te na ka bam le nai ba mi tong ani wai tong man sai nun tong understanding level te ta sana no mai me je ai prepare so lam mai pot le te na bai mai the ku mam si sakai sa ku na sala the na sakai mai lu mu tai na ra wa ni sayam lo me su kan ni na ani su lo me ko wai kan ani ku wai kan ka khan za phang ni lam to me ka khan me ti tu pan ni na ani wai tung thinking ka lam ka tu pai kai na ani wai society ka contribute so how to me to again sa wai me su ra dong pari hai lungai ham me pari de the nu ro me mai pui non tu lungai bam tai mong the zeona chana dana ka me pu Mizoram me pu he ka ka khun kho 181 family members 9 all together 39 wives 94 children 14 daughter-in-laws 33 grandchildren to the name all together 181 na Mizoram me pu ka phin ka kun ka leng me pu ko me pari la tan ta me tong sam de zuwe kon oza ni pari la su hek la ro the sai jang ne nai sai ngan na jang ne nai ta kai me tong seminar ko khoi tongan me tong oza nung ko na gang tiro me tong topic he bai na kat ne ka cham me ka cham na tiro mun ko he nu me khang thuk la the de ke ai dong na mai tong ka mong he samda na ka se me no me khang thuk ka sak sin ne the ko mi jang kro na oza ka ne dora ne te sara ko the ka sara ko the dora ne te YouTube ko nu we de me te ko na mai tong program me dora ne re sai re thot ngan na live coverage tong live coverage so be video recording churo we video recording so me lu ko voice recording tungan na computer ko recording churo tunga mai nun ko he na chung television ko mai slide he la chuna lecture tik me tung speaker voice na tungan na ke mai he gang na pin de ko de mai de tungan na apau ka kamang sa pa tungan mai pau ka kamang sa ko mai tung date ai chu ko deliver so pa tung speech se tungan na apau tung program khat gang na pin de ko mi ko he ko na तब में तो सेमिनार के ना सीरीज 1 तो लो दूंगे मैं के प्रथम के दम में को सीरीज 2 सीरीज 3 सीरीज 4 को प्रथम प्रथम कई नु खंगे को में तो दाम में सेम तो को जांग कर ना परी है नुगाई मैं नु बगांग को तो लतो तन दम में तो थावर में तो जेनेसिस कदी के सेम थाव में तो थावराई में तो परी करना रिवलेशन परी द पास्टर लतन तलो में तो परी जो तन तने तिके तो tungan me tong feel ko ba me uza no goi de na la ro me tong pari to than che che me pari la ta we ko me jang krona uza dini la ro me tong pari he a ka da na ko me ka dai pari la to we ko ne to pari he sa sui sa ro na me tong ka mong he chu lo me dai thong ku the uza tong topic he pai na ga ham me tong tiam ju de ke me tong analysis pai na ko me tong the ne ka di ko we ko me tong ko me tong analysis su na वो में पूखलना तो मैं खबर को हितन तने मान सही खलना तिमी को सेंटान मम्माई अखाले तो मैं सही खल तिमी पुम पैसा अजू फंगबो अका खुलना पैसा अजू तो कोई सेने पैसा है क्रॉस हुबो को तो अजू आरे ताल के ना अका खुल तो बम मेरे गंग मेरे कने को अका खुल लुंगनु बो अजाती लुंगनु बो कंदी लुंगनु बो तो मैं तो एनालिसिस से को मैं सुतन तना को ना ग्रग पर वे को मिजान कर कंदी को वे परी किंगडम में गन को में तो परी किंगडम में पे ना आइडिया को में तो नुनिंग ला तो वे ताई गंदी को में ते कोई से मुट को दो रे तो वे तो परी है मैं खप को तो जा ला रो में तो परी ते ला तो वे को जा करना जापान को मसाई गाले लंदन को मसाई मैनपोर्ट ततान खंग लंदन को मसाई गाले मसाई माए तो में कोई है तो जा सो दे कनु पॉपुलेशन है को सिंग हन के तना और सिंगापुर को मसाई गा थे तना मसाई का वे सब सुम थेคำเลี้ยงมาสุดท้ายตัวโอ้บุ้งโทมัสเจเนมันจะ DIC แต่เมื่อลงอาการนี้นอนเนรินะก็น่ะไม่ต้องกันเดี๋ยวก็น่ะพลาดหรอก Ladies and gentlemen, lads and lasses, good afternoon. I want to hear a bit louder. Good afternoon.
I know you must be curious, anxious, and worried. Who is this man standing up again? And how long he's going to take? Tao hay lôi xin cây mấy gầnเขานั่งขัดดึงเท้าได้ทีนะให้ปูให้ดูเท้าได้ท่าอดีตดึงแสงนั้นไปจ่าเจ้าแต่นะนั่งเนี่ยลงนึงขัดน้องไม่ได้ My dear students, I know your heartbeat. I won't take long. ในมะเร็งดงในพวกไม่ให้ไปในเรน่ากันแท้ไอ้บายไม่จะควงหลัดช้ามาปิดเขาจะควงหลัดหรือนะแจ้งหูนี่ตัวไงตะกี้อีมันจะควงหลัดช้ามาปิดเขาเข้ามาซาโลเรนี่ไงใส่ LSS หรือนะวิตัว Little Safer School LSS กุศลLSS หรือนะวิตัวเซมินาร์แหล่งเขาไม่ให้ไปแล้วก็มันกุวิตัวเซมินาร์ขัดเลยไอ้ตัววิชานี้จ้าเราจะอันนี้ตัวดักเตอร์หรือสารเขาไม่ได้วิชาไหนลงหับมากไหมลงหับมากไหมระดับใครก็มาสารนี้ target group high ที่นี่ขัดจำบังสมัยเด็ดสาธุเขาอันนี้ตัวจะดักเตอร์ที่สารเขาไม่ต้องนี่ class 1 2 3ก็บ่มีนานุนกวยเลย9 10ก็บ่มีนานุนกวยปุยปูส่วนบ่มีนุนกวยอันนี้ตัวจำเราเดี๋ยวเราไม่มีนุนกวย mix สุดทุกตัวมีตรงบัมเขา topic ขณะกำมันส่วนสามีตัวไม่ไปนะครับกงไปตรงนี้ได้บัมนุนไว้ตะกี้ดูแลนุ่งตรีเขานะกำมันกุ้งไปลัดอาจุมีตรง stage ก็ไว้ resource person อาจุดีนะสาบัมกันอีกให้ไม่ได้ลงไปไทยใส่กับนี้ไอ้ที่สของสมัยอันนี้ตรงอุตสาเป่าใครคำมังได้ my retired joint director TA and Hills ไอ้สของสมัยดาวเว่เป่าไม่บ้วนเป่า my president จุกันไม่ได้นะ political leaders of Jeleng-rong ตรงลำเขาสัจจุสารคนนี้อุตสาหกรรมบางเรื่องนะ leaders of เลี้ยงไม้ตรงนั้นก็สัจจุสารกันนี้คันนี้ก็ทำให้เขาด็อกเตอร์ลุกหิมโรงไม้ assistant professor Manipur College ก็ไม่รู้นะว่าจะนั่งก็อีกครั้งสารนุกตรงลำบากมาจุดสารกันนี้ไม่รู้เขาได้สกุลนั้นบ้างไหมอันนี้ตรง LSS ตรง school founder director Helm and Textile retired ส่วนบ้านใหม่อันนี้ตรงจากคันนี้ใส่ปุยปูสมัยสัตราสัตรีนุ่งไว้นั่นนะมันปุยปูสมัยนุ่งไว้วงบ้านไม่ไว้แต่ไรไม่เขาไอ้นะจะคว้างสมัยดาวไว้ไม่ก็มาสารอะไรนี้ไอ้วิตองบังก็วงดิ้งไม่ท้อacademician กับกุมนะไปนะไทยนะเขานะนิ่งติงนะseminar เขา resource person เขาเดี๋ยวไทยตรงไหนที่การรู้ตรงนั้นมาไงที่ school founder เลยอันไหนตรง relationship ขัดนะไม่ได้เขาไม่นายตินะทำไมนี่การนั้นเด้งเราก็ดูด่ะกลุ่นสีราไม่ทีนั้นสิ่งนี้การนั้นเด้งนะไม่ก็ไอ้นั่นมาเขาเลี้ยเราก็ดูด่ะตินะก็ดาวสามไม่ตีเราไปทางที่นี่ก็ที่นี่ทงกูไว้ให้กูนะ fill up the blank sebab kini minta gang nak fill up selalu tu nak deh, minta labam hai. Golong labam hai so thau non, apu pau non, atau leaders non, ke gue labam kau, ke mai railian kau selalu ni bidang thai. Seminar kau na resource person na magate sulana present sulana mai. It is the first time for me in my life. Kemudian I will prepare ni semua kai paper presentation kami chapter na mai I ilaw no ito ni ay naharap kay random so na kumna mori ang tong si jung bayan kumna sakay kang ditay tamay kuma railiang may kaw atong weakness atong buang tag mo may tay may goy ni ma sa lamray may tong tay pay na rin na kung tay na kumaningi lao nang goy helok kwan kam tong mamihan lao nang nanak mo na ang kaw ngoy ni
ไปนั่นเป็นหน้าของแท้ของมันยังไงถ้าหนุ่ยดูแป้งแรงตะเราในสินี้ดิ่งปพนเท้านะตะเราได้เหรอเราหนุ่ยทูดิ่งเท้านะติดตัดดัดตีอุจาหนุ่ยได้ใบดับไปนี่ตูตัวไม่ต้องไปในเทนชันในเรนด้านะตัวมันของไทยที่ไม่ไอ้ลมไม่ I have been teaching I have been as a principal in one English medium school for 15 years ก็มา school สู้ไม่ต้องลำสัตราหนุ่ยต้องลงนิ่งตาเราหนุ่ยได้นิ่งมันไม่ให้ตัวอีสานเต็มชุดตัวมันก็นิ่งลงนิ่งของข้าจิงคนนี้ตัวละมันกันนะลอยเส้นใจเท่าตัวมันนั่นคนเดียวก็นิ่งมันไม่ใหม่ก็นายลอยเส้นใจเป็นเดียไปในเรนด้านะแข่งเรานะเบียร์สุรบไม่คำเป็นนี้ก็มาได้เนี่ยทุกคนไม่ได้ไปตรงไหนข้างใส่จีปูริติลอนบะไม่ founder ริติลอนบะไม่ตรง topic it is completely different it is completely different from this 3-day seminar know your leaders know your leaders ไอ้ก็ที่นั่นสถานใหม่นะเก้าตันใหม่นะวิสุทธิ์ไม่หายเรานึกว่าเด็กเต้นแพงใหม่ก็ต้องเก้าบนเต้นเด้ส่วนทางนึกว่ามาลูกเราได้แต่ทุกมันนี่ไงเจริญน้องตองอันนี้ตอง leaders นึกว่าตาเท่าที่เท่าเจ้าตัวไม่จะถ่ายครั้งมีตอง seminar หายบ้างตองไหม I wish if this seminar were to be organized in a location where all our village leaders would come together อันนี้นำตัวไกลลวงตัวคนผู้คนแรกนู้นก็บังจ้านี่บอกผมไม่จีปูรีแรกเรานะใส่อันนี้เราไม่ปังคน leaders ไทยแต่นะบ้าไม่รู้ว่า leaders ละมักษณะ leaders ไทยแต่นะบ้าไม่รู้ว่าปังงั้นนะก่อนก็จะนุ๊กไปตรงบัง organize เราตรงนี้ได้ it should have been much greater in value ใส่เราหนุ่ยของสุนัขทุกเต้นนะครับboring จุ่มอยู่ในบัมมุกไทยก็มันกุ๊กไม่ต้อง seminar ขัดเลยท่านนี่รีทายไม่ให้เป้าจัดโดนนางให้เป้าจัดโดนนางให้ไปล้วนเขาปัวเราเว้ยเป้าให้เป้าจัดโดนนางตรงตะเราบัมแล้วก็ทุริงนะบัมเขาตัดตังเราโค่นตัดตังเราในกากูในกะฮีเราเว้ยสวนนี่สวนเราแท้กาวนี่กาวเราแท้ให้คนนี้กานะตรูนะเป้าให้เป้าจะโดนนางตรงตะเราบัมเจ้าแต่คนใต้ทางทุกทางงามเหมือนกันนะกะกีน้อยไม่ต้องแซงถ้าไปแซงก็มันตลอดลบตรงไหนให้ไปร้านนี้ก็ต้องลงกาวขอบเราไว้ตัวไม่ให้รับมานะดีเทลส์นะใครมาอันนี้ไปได้ไหนรอบไม่นะค่ะส่วนไอ้นี่ไทยมาไงให้ก็ไม่ต้องเซมินาร์แค่แรกเรานะมาใส่ก็ช่วยหนูกันเรานะให้เตาใส่นี่ได้สกับมาใหม่ก็มันกุ๊กไม่อุจจาระหนังวัวเห็นนะดินไก่ก็ไม่กลัวไก่ติจูเราบ้างตรงคนนี้ที่ท้องไก่ร้านนี้ตรงไหนแต่ไม่ลงในคนไหนไม่ตายไม่ตีเอ็กซ์เพรสบ้างตรงเด้ตานมันไม่ตรงตานเดสีแต่มันแค่ไก่ฮับเต้ตีตัวกับบ้างจ้ำบ้างคนสโลนะ in the name of LSS Little Savage School ตรงจันเขาสโลบางคนหัวใจ benefit พังกันนี่มีน้อยตัวอันนี้เจริญรองอันนี้ตรงไกลลงตรงนำตรง leaders ไทยถึงบ้านใหม่คุณปู่คนแรกถึงบ้านไม่ตัวหัวตัวนะดังนั้นกิ้งเต้าลงกันนี่ได้ไงร้านนี้ตรงไงถึงไม่ลงก็กระชิกไม่ได้ไม่แต่ก็มาใส่หลักบ้านไม่ตรงไงตรงเขาที่เราบ้านไม่ตรงต่อไปแค่ entrepreneur เอากันก็อันนี้โทอันนี้โทให้ส่งข่าววันนี้ไปนี่บ้านแท้ไปรู้เจนนี้ไปนี่บ้านแม่เอาอะไรพิกันก็โทบอราเสกรับตัดจับก็ต้องมีจัตายบอราจักเทียบแล้วนะสุโรสเรียลสุโรสลาปะที่ตรงกันก็ได้นะเอาที่ไม่ท้อไทยเรากลัวก็ไม่ติดกระได้นี่กระได้แล้วก็มาแค่นั้น entrepreneur ก็ไม่หายเอากันก็ต้องก้มหนึ่งในสาแล้วมาแค่ตัวนี้ entrepreneur even the pronunciation is different นี่ไล่จวนทางนั้นมาแค่นู่นพอนู้นไปนั่นบำเด็กกี่ท้ออากีมันด้วยหนักด้วยเลย why en เลยนะเขาดูนี่ก็เป็น entrepreneur ที่บอกนายนะเขาitu mah ikan di tuang kai tahu tuang wan cuma kai cuma poi ai he kelar orang mai kai
อาจารย์เตียจะบุกเข้ามาต่อไว้ลาลงไปห้องของพิเศษพวกคนลุกนี่เท่ก็มาไกลนะตัวหน้าปุยกระป๋าไม่ปุยขาดสง่ายตรงมากันไหนแต่นี่กรุ๊ปเขาไต่แต่แมงล้มไม่นี่ก็จะตัวต้นตีนะตาใส่ตัวแมงล้มคุยก็จะมันก็จะนี่ยังผมซาปลารีนะเขาหิมะรานะไม่ม่วงไร้แบบนั้นเป็นยังไงก็ไม่ได้นะรับไม่แต่แมงล้มไม่ทอดนะใกล้ก็ได้แจ้งไม่ได้ปฏินี่สง่ายประมาณไกลนะไกลตัวน้าปุยต้องกระป๋าปุยเลยนะก็ไม่ได้นะรับไม่แต่แมงล้มไม่ทอด ABC แต่ป่ะมัน OBC แต่ป่ะมันอันนี้เอาท้อสาท่านเจ็ดเทียบทางกะเกนายเนี่ยแต่ก็หนึ่งสาดีกันซะนี่รำแต่แมวเดียวเราต้องมาเจ้านะคะหนุกไก่ไม่ต้องเทียบก็ตายจีนหนุกไก่ไม่ต้องเทียบก็สายหนานี่ห้องรับมาแต่นี่ก็ไม่ได้นะรับไม่ต้อง ABC ถึงซ้ำมัน OBC ถึงซ้ำมันเป็นนายนะยังว่าไม่ต้องนายเนี่ยไม่ถูกคนนะ entrepreneur ไม่หาย entrepreneur แต่ก็ว่ามันคนนี้สากังตังมันไปนั่นนายตรงเทก็ไม่ไหวทีนี้โอ้ไม่ไทยที่มังเทศแต่ด้วยนะมันนี่ลูกของไทย entrepreneur เขาหายไม่ต้องลำไปสาระคังแต่นะใส่ founder LSS เลยนะสากังไปตาเขาคังไปนั่นเป็นชั้นไหนไอ้สาไทยมาไงไอ้กองงามาไงไอ้ตามติ่งเดชาเทียมนะดวกนู้คนแต่ที่กระดับนะทุกอย่างที่ชอบติดทุกใส่ founder ปูรินะลับขัดชาไปก้าวไอ้ดวกนู้มันไปตรงไปนั่นก็มันนายจอมก็ไม่แย่เลยมาแต่ขั้นนี้สักดังเด้งเล่าข้างไทยนั่นก็ตรงนี้แท้เขาเรียกคัดชินได้ไม่ต้อง expect ขังนี้มาแค่ไอ้สานี่สารวัตรนี่ตรงนี้ตรงไหน entrepreneur ทำไมต้องเก่งผู้หายกันนี่สินนะบ้ามีน้องไว้มีนุ่งตังแท้แต่ละซาตินะซาลังประเทศนี้ไงเชียนเส้นใหม่ลุงได้ไหม business type ได้เนี่ยใช่ไหมมีปัญหา even prime minister president chief minister ลุงก็ได้นะ respect ใช่ไหมมีลุงก็ได้ IAS officer ทาร์บังเก MCS officer ทาร์บังเกแต่กี่จ้าวนไปกลางเขา entrepreneur ลุงก็ได้นะก็ไม่ใช่ก็เลยนะอันนี้ไอ้เนี่ยนะนิ่งนะก็ไปท่อรำไอ้ให้ลงชายไม่ลุงก็อ่านดินเทลงชายมีลุงก็อ่านเป็นเทก็นักข่าวนี่หัวกองดูกันนี่ดูกันนักบังเสียงก็นะบังนี่เป็นไม่เป็นเทก็น่ารักลงชายไม่ลงชาย one two three ตัวบุ้งไม่เปลี่ยนแสงไม่ลงชายไม่กังบังไก่ที่ท่อผู้ปอกสมัยนั้นกังบังไก่ที่ท่อก็เปลี่ยนจำข้างแต่ก็มานิ่งหุดมีตรงนี้ไหนอันนี้ตรงลุงหาย conventional สุนัขก็นะ traditional way of living style ที่นี่ก็นะลงนั่นนะบังต่อ no change ที่คนรู้กันที่นี่ change มาที่คนช่วยกันที่นี่ change มาอันนี้หันสาบันไอ้นี่ก็จะอะไรเลย change มากินอันนี้ตรงลุงก่อนจิตเท่าปนีลาวตาปนีตาลุงไปตาปนีกังดับปนีนับตุปนีเสปนีจิตเท่าดับปนีตัดดับปนีตรงไม่ตรงหันแต่ก็มานี่ไงลงน้ำบังต่อก็เราตามกันเขาก็ที่นี่ก็ change ก็ถ้าเขาไว้ in the last 5-6 years ไม่ก็ตัวเขาบอกไปกันว่า how long รวยแท้รำลงใส่มาไอลงใส่ตรงกันเทสตัวไก่ก็ทราบเป็นแท้ how long รวยแท้ไก่รวยนี่แท้รวยได้นักเขียนรวยแท้จวนปะแท้บอลเลโรปิกอัพ second hand ทะลุแท้ข้าวไว้เด็กบิเชฟบาจาปนจวนแท้ซุปเปอร์ไฟน์กันอย่างนั้นตัวขนาดอันนี้มวยต้องดุยไก่ไม่ลาวนึกมวยจะต้องแบนแลนด์สุดกันหรอกนะอันนี้มวยลาวเลยตุ้งหนุ่มไม่ลาวบางก็ไก่ไม่ไปไหนจริงใช่ไหมไม่ต้องมวยจะไก่นับดีสินี่มาใครเนี่ยไก่นับดีนี่มันจะตามนี่มาใครต้นแบบไปกลางเขาไว้บอลเลโร่ขัดลูรนะปิกอัพขัดลูรนะแกปเปอร์ขัดลูรนะห้าวขวาเลยนะไปเช็คบ้านจ้าเขาปัจจุบันนี้พาเขากังจวนเลยนะไม่จะเรียนโกดัมไม่จะเรียนไปนั่นเลี้ยงนะท่านเทคนะเขาที่ซุปเปอร์ไพร์เบียร์ผมก็ลงมาตู้ไม่จะเรียนอันนู้นได้เลี้ยงไม่ปันปีแท้แต่นี่เป็นนี่หลงหรือผมจะไงนะปีกไอ้ก้าวนะผมจะไงไก่ปุ๋ยนี่ไก่นักสันนะปุ๋ยนี่ลงไทยไม่ได้ไม่ทอดแต่บุ้งมันรับไม่นึกว่ารับ4 วันแล้วไม่เหนื่อยนะรับต้องไทยไม่ชอบติดตัวนี้แย่งกันนี่เขาตายไม่ได้ก็นักการไม่จ่ายก็เจ๊นักโรตัวเท่ารับไม่ดี
blockade, a counter blockade, whatever kind of blockade, how can I? ก็ไม่ได้นับสามผมกูหนุ่มมาไข่นับสามผมกูดูให้แต่นี่มันเด็กในลุงนี่สิ Where else anyway ตรง illegal land ล่อไก่ไม่ล่อไก่ไม่นึกว่าต้องนึกรวยเด็ดมันนะกันเล่านะนี่น่ะแปลกขนาดทุกนึกโฟกัสนะนี่บางทีเราไม่นะไม่ทีนี้เราเรียวไปทำไมก็มาปูตรงสมัยนั้นไม่ต้องพอจะหอยนี่ไปทำไมเรานี่รวยชื่อนี่รวยเราวะนับที่นายบำเพ็ญนี่ตายดันขนาดเท่านี่อันสุดท้ายว่าที่สามปีนายดิ่งเช่นนี้นับแต่ตัวไอ้ตัวนี้ที่กระจุมนั่นสิมุ่งตัวกูนู่นเด็กแต่ทราบไม่ได้ไงให้แต่อันนี้ว่าตรงมันใส่นั่นนะตรงริงติงขังได้เลี้ยงมีปวดขาดแท้น่ะเราเนี่ยรวยชื่อเนี่ยรวยเขาห้าวเราคนนี้รวยชื่อเนี่ยรวยเขาอย่าห้าวเรารวยนะคนนั้นบ้านไม่เข้าใจอะไรนั่นที่นักข่าวลงนิ่งเขากันเส้นไหนไม่ขนาดนั้นก็มาสอนเราเนี่ยห้าวเราเห็นรวยชื่อเนี่ยรวยเขาอันนี้ว่าตรง production ผมพูดไอ้นะผมปะเขาManipur state government ตรงคนนี้ adopt นะนาย one district one product นะ district ก็ไม่เนี่ยก็ตรง production กับขนาดจริงจู่อีกวันนี้ไทยแบบนี้ไม่ตรง adopt เขาได้ one district one product เขาได้โน่นนี่ district ให้ banana เขา banana ให้โน่นนี่ district ตรงปฐมที่ตรงแค่นั้นจันเดล Fairzone ให้ ginger based product ให้ Chorchampur Imphal East and Thoubal ให้ pineapple based product ให้Imphal West and Bishenpur have sheesh products there. You come to Katong district of Wainato. All the 16 districts, they have got their own odor. One district, one product of Kanayana. Me Kotasa, any long high, Noni district of Tay. Noni district of product to which of Kamo how Tay. New Loini ways up on Tay. Take it home. Me Kotari Katika H. Loni behind. How loud let it lowerอันนี้ conventional method เขาน่าจะก็มันรวยแล้วนะดาวเลยนะดาวต้องติดกับ improvement อะไรเดี๋ยวแท้ไอ้ดาวนี่ไทยดาวถึงสร้างแท้ in the early part of my life นี่ให้กษัตริย์ป่วยเด็กกันโน้ตกูกางมุ้งไปเด็กคนเด็กกันโน้ตที่ท้องห้าวเด็กกันโน้ตที่เดียงแล้วก็จะมีเส้นพวกภาษาผมเหมือนกันนะไม่ลาเราเหมือนกันนะที่ดาวที่เดียงเส้นพวกปฏิเสธลาบางไว้ดิ่งที่สุดนี่มีไม่ได้ควรลงได้ห้าวกูนี่มีมักไปสั่งสอนงานมาแค่นั้นให้ก็นะกรีเขาตายทริปผงปลันไปเช่นพวกบาजारโซนไม่ผ่านตาอันนี้เขานี่ try สุดยอดคู่ entrepreneur ทำไมให้ something innovative ใบไล่ไหมก็ทันไม่เลยครับผมง่วงเลยนะไม่กล้วยนักขังจานานี่ไหมไม่กล้วยนักขังแกงนี่ไหมก็ไม่ตรงตานปั๊บมีมึงไหวจ่าได้เสียนมันปุ่งใดไอ้ตัวพิชาลฟ้าสิงปุ่งสิงช่วยไม่เขาต้องใกล้เราที่มาหน้าตาปุ่งถ้าไอ้ลงตาปุ่งที่ตัวไม่ก็เต็มหมดไหมมานี่ตัวนี้ไอ้จาวนี่ที่ตัวไม่ต้องกัดกันไอ้เนี่ย risk ลาระนะอันนี้ผมก็ไม่ถึง apply ส่วนนะกระจายมาตาเท่าวิธีเขาอันนี้เขาไกลไม่ได้มองไม่ลงมาเลยอาศัยดีจีพูดนะพี่ต้องลงใช้กันดิหูกองเลยนะ LSS School High Little Cypress School ให้ดังนั้นตัวเราที่นะไม่ study สุดไรของไหนก็ขังแกไม่มาไม่ study สุดไรของไหนมันปุ่งเด็กตัวไม่นักเข้าใจ only negative เขาเนี่ยแต่อันนี้นึกเลยมันไม่ติดต่อใส่ลงใช้ของ LSS School ให้ดังนี้ตัวมันกันนะดังเราเนี่ยไม่หายใส่ดีจีที่พูดไม่ต้อง school ดังนี้เลี้ยงเราเนี่ยไม่ให้ก็ไม่ต้องได้ไม่จู่โปรแกรมมาจู่แหลกเราไม่หายอันนี้ลงใช้ไม่ทำสนใจอันนี้ไม่สังเกตไม่ให้อันนี้ทวนขัดแต่นี่ทวนกูกรีนะทวนกูไทยเนี่ยนี่หลงมั่งเข้าตัวมันนี่ก็มากับก็ติดกันเนี่ยเที่ยวแล้วเนี่ยก็ไอ้เรื่องก็ห่าวนะว่าไอ้เรื่องการเส้นไหนนะว่าอารมณ์ลงใช้ไม่ต้องห่าวเลยไม่กรีปวดปุ่งสรุปทิ้งกงเขาขวานนะจวนนะกระเรงจวนแต่ไม่มีผ่านตาอันนี้คนนี้เท่ากับไม่คัดเลยนะ innovative idea ครับผมบอกเลยนะ banana chips นายบอกไงดีไงจวนบอกไงดีไงไม่ได้ก็จะชิปเสียบแล้วนะจวนนี่ตายสัตย์มันปวดขาดผมบอกได้ไม่ได้นี่เลยนะชิปที่กัวเรานะแพคเกจิ้งกันเอานะโซระนะผมบอกเลยที่ทุกที่กับหนาวก็ผมน่าเป็นเนี่ยนะอันนี้ไว้ตรง whole product นี่ก็ไม่ที่ทุกอันนี้ไว้ทาง logistic expenditures ไปเนี่ยเลสสุดที่ไหนก็มาแล้วนะอันนี้ไว้ตรงเดินร่าใหม่ labor หันไกลไปเนี่ยให้ก็ไม่ต้องไอเดียที่นี่เจ้าเขา
แต่ก็มาเกลียดเหล่านี้ไงคน entrepreneur ทำไมให้รำคัด doctor สมัยนั้นเลยนะ engineer สมัยนั้นเลยนะ IS officer สมัยนั้นเลยนะ politician นั่นเลยนะอันนี้กันนี่ไว้ลงมาไว้นางอันนี้ตกไปแล้วไผ่มาเนี่ยเล็กลงไปอันนี้เร่งนุ่งขัดอันนี้ต้องเร่งติงเขาอันนี้มันใหม่นะลงคำที่ตัวอันนี้ creative สมัยพิธาท่าอันนั้นไม่ต้องเทียบกันอันนี้ไทยพิธาท่าแล้วก็อันนี้กระจาตรงตาทีนี้อันนี้ตาพิธาท่าไม่ได้นะไม่ต้อง self employed ขัดส่วนละนั่งต้อง living แต่นั่งงานนะ earn ส่วนละลงน้ำใหม่ไม่ได้สรับพิธาเขา not only you yourself they are innovators problem solvers and job creators job creators ใส่ LSS ใส่ดิจิทัลโปรโตคอลผมก็ไม่สโลกุรินะอุตสาหกรรมส่วนผู้ทุนนายบอกผมเป็นอะไรทั้งไก่ทั้งกูรบไปบังไทยมั้งนะเสียนปัดไปบังไทยมันบ้านไม่นุ่งไว้ใจอุตสาหนุ่งไว้บ้านไม่ดีไม่พูดที่ต่างคนเสียงก็บังผมเนี่ยแล้วนี่อุตสาหทั้งกูทั้งไก่แล้วบังไทยมันแม่เนี่ยแต่บ้านไม่นุ่งไว้ได้ใช่ไหมแกที่ตัวนี้อะไรนี่ทุกซ้ำเราแต่นี่พอตรงลำไทยแต่กับบังซ้ำเราเขาเนี่ยผมพอแล้วนะ expose มันนะบ้านไม่นุ่งไว้ใจใส่ไม่ต้องสกูลเรื่องคนอุตสาหกรรมส่วนผู้ทุนมาใส่การช่วยผู้ทุกคนเอ็มพลอยทั้งหมดนี่ไง job creators เขาได้ไหนอ่ะให้นี่ a kind of entrepreneur เขาได้ไหนอ่ะ likewise ไปถึงก็นักกระจายบายไม่ต้อง innovative สมัยไอเดียผมพอแล้วนะอันนี้กันดีเขาอันนี้กันสันซีมิตไม่ก็อันนี้เอราเลยเสียเราจะนับนะได้ดักเตอร์รินสาวกันไทยเราก็เรียนไม่ได้สู้ดีเดี๋ยวลงมาหมดแต่นั่นนี่ก็ไอเดียเสกก็ที่ลงเราเป็นไทยมาใส่เราใหม่ที่ business ของทุกที่นะครับกงใหม่ต้องบังท้ายนะที่ทุกอันนี้เราตาลงนุกไปตรงสังเกตอันนี้ตาลงนะอันนี้ตรง level ตัวนี้ตาลงนะลบทางกันเย็นไหนจะไปตรงระดับนี้มาสอนนี้ ก็มา entrepreneur ก็ไม่หาย a person who is organized and manages a business ventures often taking financial risk in hope of making a profit ไอ้นี่คดีจะตามไปแล้วนะนี่เรื่องคำเซ็งตรงทั้งแล้วนะไอ้นี่เรื่องนุกครับบังเขาตาไม่ก็นี่เรื่องนุกครับแต่นะตามปัดบ้าไม่ต้องไปปังตามปัดบ้าไม่ยากได้ไม่ entrepreneur ไทยถูกไหม entrepreneurship จะเป็นของการไทย it is an art or science of innovation of creating launching and managing a new business ventures and risk-taking for profit in business. It is about turning ideas into reality, taking calculated risks and solving problems and resource gathering to meet market needs for profit or social values. Market needs for profit and social values ก็ไม่ให้อันนี้ต้อง school founder ให้ director ส่วนเราดูที่ไม่ทั่ว industry ก็บังเราดูที่ไม่ทั่ว element textile ก็บังเราดูที่ไม่ทั่วก็ไม่จินหาพาใน retire ส่วนนี้นะก็แต่ละตาให้รัศวันตาก็จะบังโดนมาร์กไม่แค่นี้ตัวบังหนึ่งส่วนนี้ไม่เป็นไทยนี่บังโดนมาร์กตายให้บังไปเรื่องอะไรนี่บังโดนมาร์กนะขัดไหนไม่มีตายนี่บังกูใจกันขัดได้สิ่งก็ไม่ปวดที่กังโจนบังบังนะที่มันใส่ในร้านส่วนลงที่ไม่ทั่วให้ปวดกวยแต่นี่ก็เกี่ยนายลงมันตัวเกียร์นายบ้าไม่ตายใจกรีบเราหนุกครับฟิลับสนุกครับตาลงตรงนี้นะก็ต้องมาร์ตายบังโดนมาร์กันนี่ไม่ทำกระเกียนายไหมกับบังกับตรง situation กับตรง location ที่จะเอาอะไรไม่ได้มาตาลงตรงไหนก็ไม่ดังตาเราไม่ลงก็ตายมีตรีน่ะอันนี้ตรงกันดีเขาตัวบุยตรงกับเยได้บอกทำไมได้เข้ากันนะก็ไม่ดังตาเราใช่ไม่ตาเราไม่ตรีน่ะไม่กล้วยนะครับที่พังเต่าไม่ตีลาเต่าไม่ตูตีน่ะลิวเต่าไม่นะครับนะก็มันไก่ไม้นะสินี่ตีลูเราเลยนะสุภาพไม่รู้ว่าปังทางที่นี่ก็ตีน่ะสิแก่ทางตาเราไม่ต้องตามจานให้นี่ entrepreneur ครับเลย entrepreneurship ให้ตัวตรงระวังกันก็มาชาลนี่เลย likewise school สนุกบ้างไหมบังโดนมาร์คหามปลอนบ้างไหมก็ไม่ใช่บ้างไม่ก็กล้วยฮะit's a kind of entrepreneurship ประเทศที่ก็มาสอนตรงนี้ไปตรงไหนก็มา entrepreneurship เขาให้อันนี้ core components ก็ใส่ก็มาในตัวนี้ให้ว่าดีเทลนี่สารมันเคยแต่ก็มานิ่งแท้
innovation, introducing a new ideas and product, service or business models. Katiak tong dai mi tong tiak pe phung palana. Aniu tan palana mi tu na aniu ni ring no khan mi tong tan pan ka tu ma sai bai ka thang ni ge thang ni ta pa da me. Aniu mai koi na doctor engineer to subang mo mong su ni. Aniu mai koi na IS officer, MCS officer to subang mo makana. And you students of LSS. Satra nungoi kya? Ta hai lari ga ha pa me mamnu de. Satra nungoi sai dong ba mai ta LSS ko sama me satra ka goi na hai. Not everyone the new tong panti ko government service phang la na ora bagetai MCS officer ka so na IS officer ka so na ring poget ma ani ko khas guarantee tinga ma na. Kuma lari cham na pa me na nungoi ni nang ni ai to government service ka so ne de MCS ka so ne de IS ka so ne de wai nang tong em to la bam no isau ti ke tha nang tong thai mi long ko ta nang tong thai mi long ko ta mai jere na nang entrepreneur kan is bam no de na tao kan ni ko lung ai liang mai ma sai nong wai hoi kan ni ko lung ai liang mai ma sai non India ko lung ai liang mai ma sai non even Manipur ko lung ai liang mai ma sai nong wai jang bong ti tai gai to entrepreneur company ai tong details ti ta la khai let's not focus only on government employee. Mấy cái tên anh yêu focus on một cái, xong nó có mình tình này, lấy cho mày tụi mày thu lao vuột được hàng ngàn cái này là cái sáu đúng không? Cáiเขาrayเขาเนี่ยกำtayผู้ขาcáiเราร้อยทั้งร้อยจริงมามีไหนcáiนับผู้ในน่ะนั่นหลงตัวพาตัวมันบ้านะcáiนับผู้ในน่ะหลงแหล่เรานี่ทิ้งคนปั๊มก็ไม่ลอยนี่ไม่แสงแต่มาแร่ขลอยนี่ปุ่นนี่สงามขลอยนี่ปุ่นนี่ก็มาก็ขังก็มาตีตันนั่นตีร้อยกว่าเลยทีกี้ทิ้งคนขัด not even a single year ทิ้งคนขัดสิ่งที่กลายกันให้ตัวบิวขังนับหลับว่ามาตัวตาไม่เจ้าตาทำตาจริงตาเนี่ยบ้างตัวที่กิตาซาคนนั้นทิ้งคนขัดนั่นสิ่งนี้ก็กลายกันให้นะตัวบิวขนาดมักที่นั่นนี่ขนาดมักไม่ห่อแล้วก็สุดแท้อารมณ์ทำไมหวังว่าอะไรก็ล้อแมทไม่ห่อเป็นเห็นอะไรก็ไหนได้เด็กที่ตัวบิวของมักตัวให้ก็คนที่นั่นโซ่ที่ให้กายตาตัวไม่เห็นลายนี้ไทยมาแค่ก็มันก็เล่นติ่งนี่เรามาใช่ตามตาไปกันตรงนั้นนะนี่ก็โดบีตามมันนี่ก็โดเล่าร้อยวันนี่ก็โดลายไทยไว้มีปูขัดเลยนะตาเนี่ยสุดท้ายไทยมันไม่ปูขัดเลยนะตาไม่ต้องสามมากันไม่ได้เนี่ยเขา experience ล่าตัวไหมก็น่ะนี่อะไรจำได้บ้างไม่กลัวไอ้หาย students กลัวนั่นเลยแล้วนี่ปันตีเขาไม่กลัวนะไม่ใช่ไม่ได้ไม่สู้ดุดไม่นี่หนึ่ง expect มันหายก็น่ะนั่งเล่นไทยไม่ตรงไลน์เขาตัดให้ก็มาตัดช่วยเนี่ยตัดได้ตายแล้วนี่ตรง future ไปนับไร้สุดไปนี่จะไปตรงลำนี้ก็มาซาลนี้ไปตรงไทยอันนี้ตัว entrepreneur ตรงลำก็สายไต่MSME กันนะ ministry ขัดนี่อันนี้ตัว industry ตรงล้วนตัวสมัครสายไต่ micro small medium enterprises นะอันนี้ตัวนะบ้าไม่รวยนะบ้าไม่สู้นะบ้าไม่ต้องไว้ในตัวไม่ตรง MSME บางก็จะสิ้นกันนะคุณ MSME บางก็สิ้นแท้คุณไม่ต้อง MSME ลงตัวหันอันนี้ตัวก็ลงก็บ่มาไม่ตามมาไม่ business เราแล้วส่วนบ้าไม่ให้ก็บ่อยนะให้ตัวไม่ต้อง ministry บางก็จะบ้าไม่ต้องใช่คุณไม่ต้อง ministry นี่นะอันนี้บารัตต้องนักเรียนงวยเขา Indian citizens งวยเขาได้ก็ให้ไม่ต้อง scheme อาจุทุกที่ปั๊บไม่นะที่ไม่อันนี้ลาเต่างามตัวลานี่สิ่งลาเต่างามไม่ต้อง sector ไปนั่นไงอันนี้ต้อง geographical condition เขาจะเอาลงไปกลางเขาอันนี้ต้องลุ่มเขาจะเอาลงไปกลางเขาไว้วางตังนั้นไม่ต้องไปนั่นไงใช้เนี่ยนายเอาให้ญี่ปุ่นเนี่ยสาวๆคนนักการไม่ให้ UDM registration drive ต่างก็ตัดมา every block both Noni and Tamenglong district every block ให้ก็มาตัดแล้วไม่ต้องแต่เรียนกันได้แบบนี้ไหนก็เนี่ยตากองไปกลางเขาให้เน็ตพังมาอินเทอร์เน็ตพังมาไม่พังมาอินเทอร์เน็ตเลยไม่แต่พังมาคนจะนี่กันดีตรงเซิร์ฟเวอร์จะนุ่มหักไปกลางเขาอันนู้น drive แต่ละบ้านไม่หายอันนี้ก็ต้อง target 60
drive ผักเขามาใส่กัน62 register free ก็สโลว์นี่ไหนติดตามกันนะลงไล่คนนี้เราเว้ยลงไล่ให้นิ้วใหม่ลงไปไก่ใหม่ใช้ลงไล่จะบุ้งให้นิ้วแค่คนไม่กว่านี่ไก่ใหม่แค่เข้าที่นี่ดังข้อกันนะดังเราไทยลงไล่ของดังคนไหนจะรู้บูแล้วก็มาสุดตองตาเนี่ยนะตางั้นนะรีพอร์ตที่กูก็บอกมันเลยไอ้ก็ไม่ต้องให้นิ้วเขากระแสทุกแต่หน้าไม่ต้องกระแสทุกนายมันเท่ดีทุกแต่ไม่ทราบว่าไม่ MSME บางเขาลำไปแล้วก็มาได้ตรงนี้นิ้วอินเดียตรงไม่ใส่หนังไว้กันกระจายก็มันลำไปแล้วก็มาไหนให้เจอให้ไว้ใจนิ้วพูแล้วนะชี้กระดับนะนิ้วตาขันนึกเกยไหนตรงนี้ Micro Small and Medium Enterprises MSME Ministry ขัดบังคับ Micro Small and Medium Enterprises ในตรงนี้คุณ Micro ตัวไหนอันนี้ต่อ students นึกไว้เขาทานนิตาย What is micro ตัว size is something that is very small very tiny which cannot be seen by our naked eye ตัวนี้มาสถาบันบุคคลนี้ไงก็ต้อง direct definition itu mudah kan kan micro means something very small ที่kita India ตัว MSME ตัว ministry บางตัว micro ตัวไม่ though the name is micro ไม่เทียมเขาไม่รับแค่นั้น 2.5 lakhs of investment ลงกับบ้านใหม่I mean 2.5 crore ลงกับบ้านใหม่ใครนี่ก็ต้อง turnover แต่10 crore ลงกับบ้านใหม่หิเงินนะ micro ก็สิ่งนั้นบ้านไม่นะมันก็อันนี้ไว้ตรง business ได้ไม่ใช่แต่อันนี้ต้องแต่แม่ร้องของน้องนี่ก็อันนี้ตรง district มันก็ส่วนบ้านไม่ไว้หาย micro ก็สิ่งนี้ sub micro ตายไปเท่านั้นเทียมหักไม่ตรงนี้ตรงนี้นะไอ้ก็ไม่นึกว่าคือไง facilities ไปนี่ก็มันตีนะบ้านไม่ small ตัวนี้ได้25 crore of investment to 100 crores of turnover ที่ก็มา small ของบ้านนี้ medium สักนิดใจ125 crore investment to and 500 crore turnover crore ทำไมไม่ถูกใส่กองเราไม่เป็นตังเขาหายนี่ห้องมักคนนู้นนี่ห้องไม่ได้ทุกคนเห็นมันนี่ไงก็ไอ้ลำแดงจะข้ามหาเทเลจีก็ข้ามหาปนังเขาตีนเขาร่มมีแต่นั่นแหละมันนะนี่ตรงแท้นี่แต่เขาร่มมีตรงข้าเสียมาเห็นนะก็เลยก็ไม่ตรงกระโดดจ้าๆเห็นนี่ก็มาไปนั่นไหนนะมันไม่มาให้นั่นแหละมันนะไอ้โดนใจกันนี่แท้ตั้งสิกี่บาทผมแท้ถึงมันนี่แท้ตามกันก็ e-commerce buying and selling through website or apps นี่ตรงจบแท้ตาวะแม่กายก็เส้นไหนที่ด้วยดุการดงนั่นมาขนาดตามกันเขาก็ไอ้บาราลานะดุการดงนะพวกโจรนะสมิจาตินี่ entrepreneurship ฮะไต่ทับที่น่ะเต่าทอก็คันลงวัวลันแดงไม่ตรงตาในไปนั่นได้เท่าไทยก้มเทนเต่าทูเอา e-commerce ตรงทูเขา e-commerce ตรงทูเขาเอาตัวไป Instagram เขา WhatsApp เขาตัวไปเขาเขาก็ตรง business ไว้แต่ก็มันเลี้ยงลับตรงไทยกูน่าจะบอกคนนี้ที่บ้านต่างเนี่ยข้างไทยมันก็มาจะเซ็งมั่งเหมือนจุดไหนไทยจะทั้งมั่งเหมือนจุดไหนนี่เลยนะอยู่นี่ไม่ไพ่บานลงไว้เลยกันนู่นแต่ก็มาก็มันหอกนะส่วนนี้ไปนั่นนายท่านน่ะเท่าให้นนก้อยตายตัวก้อนขัดนายเลยนะก้อยบาราตีเลยนะมันใส่เราเลยนะชัวเลยนะสมมติมันคนสิ่งนี้ให้ก็มันชัวมันไว้แค่นั้นตายสังแบบไม่ใช่ไม่เนี่ยสาบันไหนอันนี้รถไม่ปังเขาอันนี้รถไม่ปังเขานี่ไหนเองถูกไหมอันนี้รถไม่ปังเขาแต่กายไก่คนคนนั้นสินี้ homely bakers แต่ก็มากลาเราเท่าไหน all kinds of birthday cake or wedding cake or whatever cake you want design it just like how we design it what's it ผมประดับเขาก็ไม่ได้ exactly if not 100%ไม่ได้ล้นลับละไม่ได้นั่นตรงเกย์เสียบออกไปนี่นะผมเราคนนี้แต่ไม่ปูให้ปูตัวนี้นะว่าเจ้าเขาป้าไม่ตายทำไมเนี่ยไอ้บัตรตั้งแต่ละนั้นมาให้ปูให้ยังขัดก็มาไกลมาใส่เย่ก็ไม่ก็ได้หัวแต่ปนี้จะเข้าที่ตีว่าเราข้ามทับที่ใกล้คนดงนะ delivery ตรงใกล้หน้าไม่กว่าต้อง delivery นี่สมบัติได้ดีใกล้ดูกันนี่ที่ท้อไม่ใกล้ก็ดงนะปวดเดี๋ยวมันเลี้ยวมันท้อทำไมเดี๋ยวสวนนะบางแท่งนี่เลี้ยวนะบางนี้ให้นั่นแต่ละมันกายแก่คนเขาเต้าให้กายไฟสวยตัวแบบนี้ไหนไม่เดี๋ยวกายนะอันนั้นพูดในนี่ลำเดือดหลงของลงมีเรานะกายไฟสวยตัวนี้ไฟสวยกันจ้าอะไรก็นะมาชูที่เลี้ยเราเนี่ยก็นะจวนนะมันไม่ลานี่ไม่ก็อีนะก็เขาเดี๋ยวโฟนสกองนะว่าเจ็บตรงทรูก็จะออเดอร์ส่งนะ
ไอ้ก็มันก็ไม่ปั้นเราใส่ก็จะปั้นเราเป็นแท้เราต้องประชาเนี่ยพวกมันต้องได้มาเรียนที่สุดนี่ cashless ดิ่งสุดละลุงไงเนี่ยไม่ขัดตัวนี่นะใส่ไม่ก็นี่เขาบอกไงในกาหลงเขาอายก็กลายไปถึงนี่สโลโลมันก็กระบอกนี้ไทยมันก็โจ้ถึงต้องอายก็เขาตันตัวขัดไหนนี่ลานี่ไม่แก้ไม่ในกาหลงนะได้ถ่ายรูปตัวนี้Nasi di san maku thumani phung phung savale re mayam sangbiro thang kan lai kan bat thala apoi lai jamu pi ko mai tai jam kan ka to na ni kum na bam lap tu mai ding thu advertise se soi lap tu mai ding tho ma sai la ni ngai thena ai kum din mai ta khang pa phai tu khang dom lak tho khang phai nei ne khang dom lak tho kum na akai khoi na bam khoi hin bam me bam na mai ba mi di deliver so kham thoตัวกวนแบบนั้นก็เทียนแบบนั้นส่วนนั้นมาขนาดภาษาก็เห็นตาแต่ตัวนั้นออนไลน์ตัวถูกเขาเราเนี่ยปีว่ามีพยาบาลก็ไม่ไกลทุกในแมซอนก็ไม่ฟลิปการ์ก็ไม่ตัวใหญ่มินตราก็ไม่กูไกลทุกที่นั่นนี่อีเวนต์ไอ้ใส่ถุงก็ไม่แม้ตัวคงกูไกลฮักเท่านั้นกระทบร้อยเนี่ยบดชีไปแต่ม้วนนั่นเราก็ไม่คงกูบ่อยในแมซอนตัวคงกูไปน่ะก็ได้ไม่นี่สาเราไม่ถึงไม่ตรงคงตรงก็ตรงไม่ได้ใครก็ไม่ตรง facility ใส่เนี่ยคงตามไปแล้วนะแต่ถ้าไม่กันนี่เท่ตรงไหนให้นั่นแหละมันสาเราได้ไหมใส่กวนไม่ไกลให้เตาจีปูไก่จีปูใหญ่กวนไม่ไกลเท่กวนไม่ไกลตัวที่จีปูคนนี้ก็ตัวหลับไม่ขาดเลยนะกวนไม่ไกลเลยแล้วสายเด็กไม่ได้แล้วเมียงงไม่ขาดเลยก็เลยกวนไม่ไกลตัวใหญ่กวนไม่ปอดลุมนะขัดปัดได้เด็กกายน้องเขากายนะเย็นตายบิจวันพูดกวนไม่ปอดลุมตัวนะอัดถ้าให้กับผมกันเอาเลยที่กับเป็นเสือเนี่ยให้ช่วยกระจายต่อไม่ได้ไม่ช่วยบ้างไม่กดไม่นี่โอ้ยไม่ก็มันต้องสู้มาบังหนุ่ยสู้ติดท่อเข้าคัดตัวเราเขาไม่คำสอนติดการไม่สินะฮาวายไม่สินะดักปนงกันนี่ดีดักมันดักว่าเขาให้ช่วยภายในด้วยดักตรงนี้นะปอดลุมกูตาตกแตกกระดานนะไฟบ้านนี่ก็ช่วยมาแค่นั้นไม่เดสตาสุดท้ายเราก็เทที่ได้ปอดลมที่มันมีชิ้นตรงที่มีตัวนี้ถ้าใครไปตัวจ่าจะมาปรีระอันน้อยนี่ก็ปากเราเป็นน้อยน้อยมันสิไทยถ้ามีตัวนี้เจริญดักบ้านไม่นะก็มันจะมีดักไปโกก็ไปช่วยพายเขาด้วยก็มาดักบ้านอะไรนะใส่มาลุกสู้มันนึกว่าเขาไม่เข้าใจถึงมันตีนะเสียงตาเนี่ยหลงมันไม่ตรงนี้ให้ที่ขานี้กวนไม่กายเขากายน้ำเขาก็มาพับไปขนาดแค่กระดานตะเกียบกับน้ำบดมันก็กระดานจีเตียนได้ไปนี่ครีเอทีฟสุดๆกระดานหายก็ไม่กายแท้กันเราไม่แต่ผมนักธรรมดาทำไมก็ไม่ได้ทุ่มไม่เห็นหลังเส้ขังกระเดียนายเป็นนิสัยไม่ได้หลังเส้มันเขาจะกลมสวยที่ได้ไม่ได้บอกก็กระบะนี่ไทยน่ะก็มันกระดานนั่นมันก็เสียบมันตาไปหลังเส้กระบันก็เสียบเราใช่น่ะใกล้ตัวใหญ่หลังเส้ไม่ตรงมุ่งเรียกนี่หลังด้วยตรงตัวเลี้ยงมาแค่ดีเตียกตอนนั้นการนั้นไหนมาเรียนทักลูกหลังแต่ก็มาตัวกาเลยเสียหรอกแค่นั้นตัวกาเลยลำบากหมดแบบที่เสียมาแค่ส่วนนั้นหลังนั้นที่กระบำซาลตาก็ตัวคนนั้นได้เสียมาใหม่ก็หลังคนนี้แต่ก็เนื้อหลังเดือดใส่ชื่อเดือดใส่ก็มาบ้านนั่นมาไหมให้นี่มาขันขัดเล็กตรงนี้ไหนอินเตอร์เพรสเนอร์มาขันขัดเล็กตรงนี้ไหนนี่ก็นะใส่กายเขาเสนอนี่กายกับเขาเสนอไหนใช่หรือไม่เนี่ยใส่ไม่ก้อยเนี่ยเขาเดียกเสียบเส้นหกชีราสนาว่าเท่เด็กมันไม่ตรงสตีสบังมันมีตรงคาร์เปตไม่ก้อยนะขังขันมาขังฮาวายมาขังบังมันมีตรงคาร์เปตแต่บังก้อยเราไม่นี่แต่บังก้อยเราไม่เขาเรียกแต่บังโคเบอร์ตัวเราไม่ก้อยเขาการนั้นก้อยขาดไม่ก้อยเกิน LSS ตัวนั้นมาเลยอากาศตรงนี้ High Stand Houseให้ตรงไอเดียให้จีปูนี่กิโลตรงไหนก็มากันนี่ตรงตัวไฮสแตนเฮาส์ไอDIC ก็เชื่อมกับบัมตันมันไม่ได้เขาเรื่องตรง GM เขาไม่กันแต่เขาไม่เขาสารกายตัวนี้ก็มาลานุนโลกันเนาะมีมันที่ยินพี่สิมาอย่างมันโลดีดีก็ไม่ไอลาเทศนะสุดเราเนี่ยท้าเราเทเยี่ยมเลยนี่โลนี่ที่ตุลนไทยขนาดนี้ไม่ใช่ใช่มันไม่ใช่แล้วก็เราพาแท้ตัวปลาแหลกปลาไหลตัวล่าของแท้ก็ปลาแหลกปลาไหลหัวหลาแท้เส้นเลือดแดงไว้ที่เราแท้ตัวปลาแหลกเข้าไปในนาพอใจดูท้อ
และขัดเรื่องตรงแคปิตอลสุดโทษหลับโทษตรงใบพัดเกตสายที่ไหนยิงตัวนี้บัจเจ็ตลิมิเตชันได้บัจเจ็ตเบรกอัพได้ที่อาการทุกที่เราไม่กว้างแต่พอใจรู้ตุ๊บก็ตรงไหนตัวนั้นแบงก์แมเนเจอร์ในการท่อกันเราท่อกายกับพอผมไปเป็นให้การกระตุ้นใหม่ท่อเราก็รีทำไปเด็ดผมงานละพอใจได้กันแต่ผมงานละรู้กันสักดิ่งที่นี่ตามจักมันที่นี่ได้ทำไมที่เข้าไปเอาแบงก์แมเนเจอร์เปลี่ยนที่ไหนในล่าที่นั่นมาจ้าแบงก์แมเนเจอร์รู้ว่าเรื่องลงที่ยังปิ้งไม่หายที่เราที่เราปักมันตั้งแต่นี้ไงที่นี่สิNPA ตาไม่ไงที่ลงที่นี่มันต้องก็เนี่ยตานเท้าแท้ตานเท้าเราไม่มีตานเท้าแท้ก็เนี่ยที่ต้องขับไปได้บางเรื่องพิจารณาsecond loan kai laji so the bank manager the key gam to ani na bank ta ta na khai thang second loan ti lo za ta sa ta ma khana oda no second loan pam de bro na ko sai po na da na as sa khan de na second loan lo ma se mai ri ngam mi bank ko ta ta thang ping mi ja khale na ken to na ai ti ai khan hau ni de ni second loan ni ko tong process ti ni ba ma the du da pa ni na the ko me do anyone from a family นั่งขัดใจก็ท้าทอมันได้ดีไปได้ก็เสียเรานั่งท้าทอแล้วลูกก็ได้พูดที่ได้ทุกง่ายในคำพูดที่ไม่ทราบของให้เจ้าที่ทุกมั่งไม่หายก็มันแล้วลูกก็ได้พูดก็โดนหลับเราเลยขาเราตรงแค่นั้นขาเราไปขาก็ไปขัดร่างกายกันได้ฮะไม่ก็แต่เดี๋ยวนี้เรานะขันนี้ delivery ขับเราตัวก็เอริสก็ไม่ตัดตาชกเลยหนาวนะตัวพวกนี้ตัดหนาวนะตัวให้การถึงเล่าตัวก็ขัดโดยนักกายที่เราบอกเราเรียนปางคนเป่าขนาดตัวเป่าขนาดไปกว่านี้ใครบ้างมันตัวแบงโลร์เขาแคลกตัวไม่หนักแบงโลร์คนน้องเดาเขาแคลกตัวไม่หนักมาได้มาขึ้นก็เราไปการคุยนี่ใกล้นั้นไม่ได้มีตรงแบงตรงโลละเราไม่ที่ถือว่าใกล้ขับมันหนุ่มขึ้นได้เท่าไรเท่าหลงหนาหลับหนาต้องมาจะดีเท่าจะสังไงนะสานี่สันชีนสานี่ตานี่ก็มันแต่แม่ร้องปลาเราได้ละนะกัดตัวเตะเท้าเราไปการหัวปลายมาก็จะได้อัสเบียนสอบบรันช์แมเนเจอร์สายการของปลาแลกนุกนายดูท้าเราไม่ได้ตีนั่งไทยแลกแต่จัดนาทีตั้งต้องกัด your God according to your cloth ตัวไม่จ่าตาการที่ขังนั้นไม่ต้องเรียนนี่ที่ลาเด็ดอัสกรีกันเนี่ยเราก็พัฒนาตัวเนี่ยสุบัมที่ไม่เอาที่ต้องไม่ตีนี้ตัวที่ขังนี่ไม่ถึงอายปิ้งตัวก็เนื้อปลาแลกแต่สัตว์ในลากันไม่ต้องแลกแต่สัตว์เว้ยกันนี่ปะไก่เราเดินงานเราเต่าให้ดิเซมพูดก็จะสนาราเรเจลเรานะตายนี่นี่ที่ต้องไปหักมักกันนี่เต่าดิเซมพูดเขาสนาTT Hayes Thai Stand House กายไทยนะกายนี่ก็ที่เก่งนับเราโคตรนะไทยแต่เราตัวนี้ตัวนั้น Thai Stand House ก็ไม่หายลงทรายเขาตัวบงเขาปุ่มเขาตัวใบเขาดิเซมพูดเอเรียตัวใบนั่นทำก็นะsupply ฉันก็ไม่ต้องไงมาใส่การเซ็นให้เซ็นของตรงเดียวของเขากายของขั้นมีตรงไหนได้ไม่บ้านเซ็นบูดุของกายของเจ้ากี้ไหนก็เกณฑ์ไหนมีกล้วยไม่จริงว่าไม่ตรงโปรแกรมของท่านนับวันสอนนับตัวเราจะจังเลยสู้ของรับกล้วยนี่ไหนอันเดียวไม่ตรง advertise นี่ก็ติ้งสโลว์นี่เนี่ยนี่ไม่ได้พลังงาน and it is also a part of entrepreneur ให้ entrepreneur ขัดเลยถูกไหมก็ไม่ใช่เรื่องนี้ government of service นะ government of facilities นะ government of scheme นะเขาตาอันนี้ควรไม่รับนะอันนี้ริตานุอันนี้ก็ใช่ตาเลยลงตีตาอันนี้ตรงไลฟ์ให้ก็ตีนะครับครับมาเรียกมาเข้าทุกในหิงวัดไม่จ่าใจนี่สูบง่ายตัวไปตรงระบำนึกมาซาลงนี่ก็มาอันนี้ตรงconventional ตรงสไตล์ของ traditional ตรงสไตล์ของลุงนั่นเราก็มาเล่าหน่อยเทตัวเทเล่าแต่เทดังนั้นเทจิเทตัวเทตัวไม่แล้วก็เทบ้าไม่รับนะก็เลยบ้าไม่ได้ใช่มันก็ได้คำสอนลงใจไม่ไปนั่นนายเดนนี่ลงสายกันนี่เขาติดทุกไก่ต้องไก่ตัวนี่ไม่ตรง standard ไม่ตรงสไตล์ของตลาดนั่นนี่ลงนะบ้าไม่นะไม่ก็จะกลายปังงานละตลาดแต่น้องไม่ตรงเทคโนโลยีจู่อันนี้เราต้อง holding ที่จู่หัวนี่เขาห้องนิ่งที่ชมแต่บานาน่าซิงเนี่ยก็เสียงตัวแต่ไม่ต้องสเปซด้วยรับตัวนี้แต่อันนี้พวกคนนิ่มเราจะที่ปะปนน้องเป็นยังไงได้นะกรีสัติมาพวกเขาหัวเนี่ยแต่บ้านไม่ก็สว่างไม่ต้องหาตัวนี้นะซิงจะเสียงแต่กันที่บุรากันนั่นนี่ใจรับแต่เป็นยังไงสิให้ก็ไม่ต้องกระแสตัวนี้นี่ตาเราเขาบายอันนี้เรารวยแล้วนะอันนี้นับที่เขา first priority ของนี่เราแล้วนะบ้าไม่ได้
อันนี้ลังกว่าไปตัวกันสุดของจำเป็นอันนี้ไทยกันนี่นับตัวก็ได้นู่นไม่ขังนี่เล่าตัวนี้เล่าไว้เรานับของเราเขาอันนี้ต้อง business ก็เห็นนะนี่ต้องลูกล้วนเขาหน้าเราไว้เลยจำได้ไม่ขังตัวขังก็เกน่านี่ก็เห็นแต่นี่ก็ที่นักข่าวสินี่มันมาเนี่ยลงนุ่งจะก็ไม่ต้องไอเดียก็ไอ้ที่นี่เราวันนี้ฐานแบบเขาตัวไม่ต้องเราแบบมันก็มาเกลียดเรานี่ไงตรง speech high it may not be as per according to the wish or desire or the expectation of the school committee school committee นี่ก็เลยเขาไม่ต้องสไลด์เขาต้องสามบัมคอนเทนต์มาเนี่ยถ่ายได้ที่เกิดทุกไม่ก็เห็นนะขาดกันที่นักข่าวสินี่ไอเดียจากกันที่นักข่าวสินี่นายกันนี่แต่ให้เจริญนะได้กันนี่ชดก็มีตรงรวมก็ได้ก็มาสารบัมกันให้ก็เป็น entrepreneur ก็ไม่หาอันนี้ไม่ก็เห็นนะสนุกรับตรงไทยอันนี้ไม่ก็เห็นนะสนุกรับตรงได้ก็ไม่ก็เห็นนะก็มาตาละนะอันนี้ว่าหายตัวสิ่งก็ไม่ดึงดิโซ่หายตัวสิ่งก็ลุกไม่ดึงดิโซ่ก็ไม่ต้องเขาตีนั่นแต่อันนี้ไม่ได้นะ inferiority complex นายเนี่ยลงมันไม่ผ่านได้อันนี้ก็สนุกดีจีก็ไม่ได้ทุกตาวันนั้นตายไม่คันนี้กูใช้ไม่ดีประดันเต็มตาปัตตากุนุที่มึงดึงโซ่ไม่กายได้รับตัวนี้ที่ไม่ต้องใส่มาเรียนนี่ที่จีตัวนี้สปอร์ตสุดนี่ฮะคุยดิเซมปูคุยอินพาลคุยใครไม่ดิเซมปูรีสตีบังกุศินี่ทุนงานดูแล้วไทยเราดึงโซ่นี่คนนั้นนะอันนี้คนตัดทุนมาแค่นี้ก็มาไทยเราไว้นะตัดนี่ไม่บังกันที่ไม่หาไม่ต้องเสียให้กันนี่ไปตัดนี่ไม่ต้องกันที่กูเลยนะคุยที่ข้าวปุ้มดามกูเลยสาวนี่ไม่ต้องนี่ก็บังก็ไปเราก็อันนี้กูบานานาจิตกูสุดท้ายนะสุนัขทันทิ้งนะฟ้าใสลาระนะgovernment or legal compliances จะไว้ในส่วนนั้นนี่ตามที่เนี่ยตามมันตามเขา you don't need to go and sell your things buyers will come to you ได้นะนี่ไว้ก็กระสันนายนะที่มาตามมันตามเขาอันนี้เรื่องส่วนแต่ที่มันสิ่งต่างลิวกันนี่เลยนะกดกระสาคุ้มคุ้มนะเมื่อไรตรงสิ่งที่ไม่ยังคุ้มนะงานนี้เราไว้ใจนี่เราไว้ที่ใส่ชุดนี่เราไว้เขาไว้เป็นตัวนี้เราไว้กระดูกถูนี่เราไว้นี่ไอ้นี่แต่กันนี่ตัวเราตัวไว้ตรงหนึ่งจ้องเมื่อไรตรงสิ่งที่ไม่ยังคุ้มนะไอ้สาเราตรงแท้ไม่ก็เห็นนะสาตัวสาเลียนไม่ได้บางคนนี่มาเราดิท้อ school committee ตัว expectation ของตั้งหัวเมื่อสุดนะบางคนนี่มาเราดิท้อไอ้ เราจุดกันแล้วเราเท่แล้วต่อทุกgari sin office gari kakai ko gari kanai thum kham the taw tho sian ni sin the taw he luan la na ten house tan kan grena ai ten house tong ken na table ken chair ken on na ban pom mi jaw me armrest sun dung chi e on na khau armrest ke ka sing tang ma ke ti nai da ke ke sem nung go re na ka man huak na te khom chui ke the ti nai da ke ke sem nung go re na ka man huak na te khom chui ke the on na how he kat che gan me jam po re khat ma ke taw he kom na kế cái xem của tôi cái nuôi cái cán cổ tan này thì cái nuôi xí bôi cái là tu nung mới trồng gần đắng này thì hay là kế cái xem tôi cái đàn thế là sao nè hao cái hay là hết là tìm man này chuyện thế cũng là man mình thì mình này đó mà cái ở tôi cũng là cái là để lu rồi nó lời cái gần thế lời cái là tàu hệ ngón của nó bằng cái nó hệ cũng là speaker nó bôi có dễ lòng là một cái tiếng mình để cái là sân đài thôi luส่วนนั้นไม่กันไหนที่เกินตัวก็สกปรกส่วนๆไมโครโฟนแบตเตอรี่มันละแต่ก็ไม่ได้ที่เกินนะนายจะรู้ที่ส่วนร่วมไปเกี่ยวกับนะการเดินเราต่อสู้เช่นไก่เท่การพังกันเดินมันต้องไปเกินบันนายพวกไก่เดินกันนี่ที่เกินไหนสปีกเกอร์ต้องไปเกินซีรีส์2เขาเจ้าเราเดินนะกระดิ่งจางเขากระดิ่งจางแต่เขาลงใช้หนึ่งชาวที่ตายต้องตายต้องมาสิ่งพังตายต้องมาเก็บกันเราต้องโป๊ะกันตัวกระดิ่งนี่น่าสนใจครับ
กันนี่ให้เป้าม่วงเขาเลยตีกุ้งประได้เขาติงทิ้งกันนี่กันไกกันนี่ให้เป้าม่วงเขาเลยตีกุ้งประได้เขา Đang mây rất nhẹ xem bộ rất thì có chiều gì hoang lên thế này có tiếp rem ai nhiều gì cha mi đê tiếng hoang lệ chiều cùng cài lồng mà lòng ta đưa tiếng cài cối Wahina silang may di katawi Wang lo, ayin lo wang lo Ngawi bawat buya bilbon kay lo wang lo Tara the tani ton, feel the tani samke With the bow, the bow, tani takange Akang awi to bow liang mai we from Mount Zero, but you during a kaiser. All you got down, you been kind of my in the one low. Now we feel one guy low. Throughout the Tony Town, feels the Tony some cake. Jemai, Okrana, Akalena, Doctor, or Akalena, Jenom Tung, Ramco, Tony Camp with the Sadapani. My tongue, the professors and root of program 9 of the company. rồi đó là sử dụng short processor là rong mai có cái hầm ra mai cái này là mình buồn hỏng mai cái này Dr. Long Him rong mai cái này cũng có master rồi nên thằng cô ấy sẽ được làm rong mai thế rồi gần một tháng một lần đó mình gần của ní giờ đó là mình có hệ tán sập nó khô cho mình có cái kẹt trong thằng cô thế
天亮容美在问真那归路